สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่12ตุลานะครับที่อเมริกาตอนนี้9โมงครึ่งแล้วเมื่อคืนผมนอนค่อนข้างที่จะดึกนะครับวันนี้ก็เลยมาสายนิดหนึ่งนะครับอ่าเป็นไงกันบ้างเมื่อวานคำถามก็ค่อนข้างเยอะนะวันนี้เดี๋ยวรอดูก่อนว่ายังไงแล้วก็ที่ไทยตอนนี้ก็ยาวใช่ไหมครับน่าจะไปเที่ยวกันเยอะหรือไม่ก็ทำอะไรสักอย่างนะ ที่นี่ก็มีเฮอริเคนใช่ไหมที่เข้าที่ที่ฟลอริดาแต่ว่าที่บ้านโรซี่นี่ไม่โดนนะครับเขาก็สบายผ่านพ้นไปได้คือไปถึงรู้สึกว่ามีฝนนิดเดียวเองมั้งแล้วก็ไม่เยอะอะไรแต่ว่าถ้าตรงที่โดนเยอะๆเนี่ยตรง Tampa ตรงนั้นน่ะก็คือคิดว่าหลายคนคงจะเห็นคลิปวิดีโอแล้วแหละคือมันแย่ขนาดนั้นเลยบ้านบางหลังก็เละเทะไปหมดเลยนะครับบางส่วนก็อพยพคนออกไปหมดเลยนะถ้าไม่อพยพก็คงแย่แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวสนามกีฬาเนี่ยไอ้ตัว หลังคาหายไปทั้งอันเลยนะฮะทางนั้นก็จะลำบากนะครับอืมแล้วก็จริงๆคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าของผมเนี่ยทุกๆปีไทยวันที่13ตุลาเนี่ยเราก็จะเนาะร9สวรรคตแล้วก็ผมก็จะไหว้พระสักช่วงหนึ่งในตอนนั้นนะครับแล้วก็เป็นวันที่เราผมเคยวาดรูปร9ไว้ตอนที่ท่านสวรรคตวันนั้นเลยนะว่าเราก็วาดไว้เป็นที่ระลึกเดี๋ยวก็อาจจะเอามาให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับจะแปะไว้วันพรุ่งนี้นะครับแต่ตอนนี้คงยังนะครับ คุณแอมฟี่ได้กี่สิบล้านนั่นน่ะหลายหมื่นล้านนะฮะจากย่างกุ้งก็สวัสดีจากที่อเมริกาด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าดีอากาศวันนี้เริ่มเย็นขึ้นแล้วนะครับที่แอตแลนตาตอนนี้ก็ประมาณ13องศา13-14องศากำลังสบายเลยนะเดินเล่นได้ดีนะครับเฮอริเคนน่ากลัวมากก็นั่นสินะมีมีแบบเละเทะไปหมดเลยตอนนี้นะครับเฮอริเคนคือ มันก็เหมือนน้ำท่วมเมืองไทยอย่างหนึ่งนะที่ว่าหลังจากที่หายแล้วเนี่ยมันก็จะมีบริเวณที่โดนน้ำโดนโคลนโดนเศษอะไรสักอย่างแล้วก็ต้องมานั่งทำความสะอาดพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าห่วงอย่างหนึ่งนะเพราะว่ามันเละอะนะแล้วก็มีเชื้อราอยู่ข้างในได้ง่ายๆเลยนะถ้าไม่ได้ปล่อยให้มันแห้งจริงๆแล้วก็บางบริเวณมันไม่แห้งด้วยมันเป็นไม้อย่างเงี้ยนะครับก็จะลำบากอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีภาพ Rosie ครับผมถ่ายมานิดเดียวนะคือเขาไปเล่นแล้วก็เอ่อสนุกดีนะครับเจอเพื่อนอีก2ตัวเจอเพื่อนที่คุ้นเคย Lucky กับ Manly ก็เล่นแหลกลานนะครับวิ่งวิ่งเต็มไปหมดเลยน่าสนุกดีนะครับอุ๊ยคิดว่าการปฏิบัติธรรมสมาธิจะมีผลต่อการรักษาโรคร้ายไหมมันก็มีบ้างนะครับอย่างน้อยก็ในด้านจิตใจมันทำให้สบายใจขึ้นแต่ถ้าทำให้โรคมันหายไปเลยเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับ บางคนบอกว่าถ้าเรานั่งสมาธิจิตใจดีมะเร็งมันจะหายไปหรือเปล่ามันไม่หายครับหรือเราเป็นโรคหัวใจมันก็ไม่หายเหมือนกันนะครับแต่อย่างน้อยมันก็จะทำให้เราจิตใจสงบสุขนะครับจิตใจที่ดีมันก็จะมีผลต่อการรักษาในทางที่ดีนะครับอเมริกามีแชร์ลูกโซ่ไหมมีครับมีแต่ว่ามันก็ไม่มาถึงเราสักทีเนาะคือผมตัดโซ่ทิ้งเสียก่อนมีเวลาแป๊บเดียวไม่เป็นไรครับเราก็มาแป๊บเดียวก็ได้นะ มีข่าวเด็กเล่น Tetris ถึง level 255ทะลุ level เกมมา reset level 100ใหม่เอ่อ Tetris นี่มันมีคนชนะไปแล้วนะครับมีคนชนะไปแล้วจนจอค้างไปแล้วมันไม่ใช่เพิ่งมามีอะตอนนี้นะมันออกมาตั้งนานแล้วที่สามารถเล่นเกม Tetris จนถึง level สุดท้ายของมันได้แล้วก็ค้างพังไปเลยนะครับถ้านี่ออกมามีใหม่ก็คงจะแบบคนนี้อายุน้อยสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ Tetris ทำไมเลือกแปลงน้ำแปลงฝันฮะคุณ Celestial Star แปลว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะแปลงน้ำแปลงฝันแห่งมีตุดไหนที่ไม่ดีหรือดีต่างกันบ้างผมยังไม่รู้เลยคุณเขียนว่าอะไรนะครับดังนั้นก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะไม่สามารถตอบคุณได้อเมริกามีเงินเยียวยาผู้ประสบภัยเฮอริเคนไหม
อ่าเป็นประกันนะครับจะเป็นประกันอย่างเดียวเลยจะไม่มีการแบบอยู่ๆรวบรวมเงินแล้วไปจ่ายให้เขาเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไรนะครับแตกต่างจากไทยนะครับคุณน้ำพี่บอกว่า1มาก่อน0อ้อ0มาก่อน1อ๋อก็ดีเหมือนกันเนาะ MK67 คุ้มกับเงินที่เสียไปหรือเปล่าคุณก็ต้องลองคิดดูเองนะว่าคุณจะคุ้มหรือเปล่าคุ้มหรือไม่คุ้มมันอยู่ที่ตัวคุณเพราะว่าไอ้ของแบบนี้เนี่ยไม่มีใครแนะนำให้คุณกินนะหมอก็ไม่แนะนำให้คุณกินแต่ถ้าเกิดคุณจะกินก็แปลว่าคุณต้องไปดูว่าผลข้างเคียงกับผลที่ได้มันจะคุ้มค่ากันแค่ไหนนะครับบางคนกินก็บอกไม่คุ้มเงินที่เสียไปบางคนกินก็บอกโอ้คุ้มจังเลยดังนั้นมันมีแต่คุณเท่านั้นแหละที่จะสามารถตอบคำถามข้อนี้ได้นะครับ ผมเคยทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วคุณก็ลองไปฟังดูแล้วกันว่าอยากจะลองหรือไม่อยากจะลองนะฮะทานเซอร์ทาดีนแล้วรู้สึกเชื่องช้าเป็นผลกระทบของยาหรือเปล่าใช่ครับนะบางคนก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะแต่ถ้าเกิดว่าใช้ไปนานๆมันก็จะชินไปเองหรือว่าถ้าเกิดว่ายามันเยอะเกินเราก็ต้องลองไปปรึกษาหมอว่าอาจจะต้องขอลดยาลงมาก่อนแต่การหยุดยาไปเลยเนี่ยไม่ควรนะครับเพราะว่ามันจะยิ่งมีปัญหาต่างๆตามมาอีกเยอะแยะเลยนะครับ แล้วช่วงนี้จริงๆผมก็ยังมีอันหนึ่งอยากจะประชาสัมพันธ์เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยววันที่29ตุลามันจะมีงานอันหนึ่งชื่อว่างาน Hackathon ซึ่งเป็นเจ้าภาพปีนี้เนี่ยเป็น MIT ที่อเมริกาจัดร่วมกับที่ศิริราชมหิดลนะครับเป็นงานที่เขารวบรวมคนเก่งๆทุกสาขาเลยนะไม่ว่าจะเป็นแพทย์วิศวะนักธุรกิจหรือพวกคนที่เขาออกนโยบายต่างๆหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะฮะ มารวมตัวกันเพื่อแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งธีมของปีนี้เป็นธีมเรื่องของผู้สูงอายุซึ่งผมว่ามันเจ๋งอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเรารู้อยู่แล้วตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุไม่เร็วก็ช้าเนี่ยน่าจะไม่นานนี้แหละเพราะว่าประเทศไทยตอนนี้เนี่ยคือมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนอายุยืนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วเราก็มีปัญหาเกี่ยวกับผู้สูงอายุเยอะแยะนะไม่ว่าจะเป็นโรค NCD ต่างๆนะ เบาหวานความดันไขมันโรคมะเร็งโรคอัลไซเมอร์โรคติดเตียงต่างๆก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยคนวัยทำงานก็ลดลงเพราะว่าเราไม่ค่อยมีลูกกันรวมทั้งผมก็ไม่มีลูกเหมือนกันนะมีแต่ Rosie มันก็ดูแลพวกคุณไม่ได้นะดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการสร้างชุดแก้ปัญหาแล้วว่าเราจะแก้ยังไงนะไม่ว่าจะเป็นแก้ที่ตัวคนไข้ตั้งแต่ก่อนที่จะไปหาหมอแล้วทำยังไงให้สุขภาพเขาดีขึ้นมาได้ กับอีกแบบหนึ่งคือแก้ตอนที่มันเกิดเรื่องไปแล้วนะจะแก้ยังไงเราต้องแบ่งเป็น2พาร์ตนะและในงานประชุม Hackathon เนี่ยก็จะมีคนที่เขามาให้ไอเดียมาให้ความรู้พวกเนี้ยเยอะแยะไปหมดนะครับผมก็เดี๋ยวไว้จะทำคลิปมาประชาสัมพันธ์แล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยแล้วกันว่าใครอยากจะสมัครไปงานนี้ก็ไปได้นะครับจะได้ไปดูว่าตกลงแล้วคนที่เก่งระดับสุดยอดเนี่ยเขาคิดกันยังไงนะครับที่สำคัญคือหลังจากงานเนี่ยมันจะมีงานที่แบบแข่งขันเขาจะแบ่งเป็นทีม ที่หลายๆทีมนะและแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีความสนใจในด้านใดด้านหนึ่งเกี่ยวข้องกับวิธีในการแก้ไขปัญหาผู้สูงอายุของคนไทยแล้วก็มีนักธุรกิจแบบใหญ่ๆมาลงทุนเลยนะคนที่เขาชนะเนี่ยจะได้บินมา MIT ด้วยฟรีมี3ที่นั่งมั้งทั้งทีมเลยนะครับที่จะมาได้นะอืมนานๆก็จะเจอแบบนี้สักทีนะครับ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งซึ่งผมเพิ่งคิดได้ที่ผมไปประชุมที่ Chess มานะฮะอ่าวันที่เปิดงานเนี่ยเขามีการแจกรางวัลให้กับคนที่ทำคุณูปการแก่โลกใบนี้ไว้แล้วมันมีคนคนหนึ่งซึ่งผมอยากจะเอาเรื่องของเขามาเล่ามากเลยเพราะว่าผมเห็นเราภาษาอังกฤษจะเรียกว่าคนนี้เป็น unsung hero นะครับคือเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้ถูกขนานนามคือเหมือนปิดทองหลังพระนะแต่ว่าถ้าไม่มีเขาเนี่ย มันก็จะไม่มีการรักษาวัณโรคในทุกวันนี้ สมัยก่อนคุณรู้เปล่าว่าวัณโรคเนี่ยรักษาไม่ได้นะตายลูกเดียวเลยเราปล่อยตายด้วยซ้ำไปคือก็เขาจะสมัยก่อนมีการสร้างสถานกักกันเรียกว่า Sanatorium นะฮะไว้เต็มอเมริกาเลยเพราะว่าวัณโรคเนี่ยมันเป็นโรคที่แพร่เร็วมากนะครับแพร่ได้ติดต่อง่ายนะครับแล้วก็ไม่มีทางรักษาเขาก็เลยคิดว่าอย่างนี้ต้องเอาธรรมชาติมาบำบัดแล้วก็น่าจะเป็นแบบต้องอยู่ตรงนั้นนานๆก็เลยสร้างเป็น Sanatorium เอาไอ้คนพวกเนี้ยไปอยู่แล้ว Sanatorium พวกนี้อยู่ไกลๆ อยู่ไกลจากตัวเมืองเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็เอาคนที่เป็นวัณโรคไปกองรวมกันนะโดยหวังว่าอากาศที่ดีอาหารที่ดีแสงแดดหรือว่าการรักษาแบบโฮมิโอพาธีหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับจะช่วยคนไข้ดีขึ้นได้แต่มันก็ไม่ดีขึ้นครับเพราะคนส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตแล้วสมัยก่อนเนี่ยนะฮะช่วงวัณโรคมันมาใหม่ๆเนี่ย
ใน3คนที่ตายอะ1ในนั้นจะต้องมีคนตายเพราะวัณโรคไม่เหมือนสมัยนี้เนาะสมัยนี้ก็โรคหัวใจโรคมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ทำให้คนตายใช่ไหมสมัยก่อนไม่ใช่ครับสมัยก่อนโรคอันดับแรกเลยวัณโรคนะไม่มีวิธีรักษาด้วยต่อมาก็ตามมาด้วยวิธีผ่าตัดซึ่งก็ไม่ค่อยได้ผลอะไรแล้วก็ถึงมียาพวกนี้ออกมาแล้วยาตัวเดียวก็เอาไม่อยู่นะครับจนกระทั่งเนี่ยมีการทดลองแล้วก็มีคนที่ได้รางวัลคนเนี้ย เขาเป็นพยาบาลนะแล้วเขาอยู่ในทีมที่เราเรียกกันว่าเป็น Black Angels นะเป็นนางฟ้าผิวสีที่คอยดูแลคนไข้ที่ไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้เลยนะเพราะคนไข้พวกนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราเข้าไปใกล้โอกาสติดแบบแทบจะ100%เลยนะแล้วก็สมัยนั้นไม่มียารักษาด้วยตายคือตายเลยนะฮะตายทรมานด้วยนะคือไอออกเลือดตัวผอมแล้วก็สุดท้ายก็ไม่รอดนะอืมตายแบบนั้น แต่เขาก็ยังเป็นคนไปดูแลรักษาแล้วก็พอมียาตัวใหม่เนี่ยยาผลิตออกมาจะเอาไปถึงคนไข้ได้ไงมันก็ต้องมีคนเอาไปให้กินใช่ไหมแล้วก็ต้องมีคนดูแลคนไข้พวกนี้ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็ทดลองยาไปยามันไม่ได้กินวันเดียวหายมันต้องกินโน่น2 ปีอะสมัยก่อนนะใช้ยา2 ปีกว่าจะหายนะครับไม่เหมือนเดี๋ยวนี้6 เดือนก็หายแล้วใช่ไหมสมัยก่อนนานขนาดนั้นก็เนี่ย พยาบาลคนนี้เขาชื่อ Virginia Allen นะอายุตอนนี้92 ปีแล้วเขาเป็นคนแรกๆเลยที่ไปอยู่ตรงอ่าที่เขาดูแลผู้ป่วยนะครับตรงนั้นเขาอยู่โรงพยาบาลหนึ่งชื่อ Seaview นะฮะอยู่ที่นิวยอร์กเขาเป็นคนที่แบบไปอาสาแล้วไปทำงานที่นี่นะเพราะว่าสมัยนั้นน่ะ Seaview Hospital เนี่ยมันเป็น Sanatorium ที่หนึ่งเอาไว้เก็บคนไข้วัณโรคแล้วก็อ่า ไม่มีใครอยากจะทำงานพยาบาลที่เป็นผิวขาวเนี่ยลาออกหมดเลยกลัวติดกลัวว่าจะตัวเองจะตายก็เลยเหลือแต่พยาบาลคนดำที่ต่อสู้นะเขาจะออกก็ได้นะแต่เขาก็ไม่ออกเขาก็ต่อสู้เพื่อคนไข้ที่อยู่ที่นั่นเสมอมานะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกทีแล้วกันเล่าตอนนี้ไปเดี๋ยวมันจะเพลินจะยาวจะไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่นะไว้คราวหน้าเราเล่าให้ฟังยาวๆเลยแล้วกันนะฮะ ก็ขอบคุณคุณลูกช้างนะครับที่สร้างบังเกอร์ให้เฮอริเคนให้เอาลูกโป่งไปแทนนะครับเผื่อหลบเฮอริเคนไปในอากาศได้คุณสโรชาถามว่าอะไรนี่น้ำมันกระเด้งไปแล้วคำว่าเทคนิคการแพทย์กับแพทย์ต่างกันอย่างไรพอดีได้ยินจากบอสหมอเอกเรื่องนี้ก็ดราม่ากันใหญ่เลยใช่ไหมฮะเทคนิคการแพทย์เนี่ยเอาตรงๆก็เรียนเรื่องการทำ lab เป็นหลักนะเช่นบางคนเจาะเลือดเป็นนะครับ แล้วก็ไปตรวจเลือดเช่นเวลาที่เราไปตรวจเนี่ยตรวจผลเลือด CBC อิเล็กโทรไลต์ตรวจค่าตับค่าไตค่าวันค่าตรวจเรื่องวัณโรคตรวจการติดเชื้อเพาะเชื้ออะไรเงี้ยเขาก็จะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับตรงนั้นเป็นหลักนะครับขอบคุณชนที่สนับสนุนมานะครับนั่นแหละแล้วคุณพริมคุณศิริอาราดาที่สนับสนุนมาขอบคุณด้วยนะครับคุณจุ๋มด้วยนะฮะ ก็เทคนิคการแพทย์ก็จะทำหน้าที่พวกนี้นะถ้าเกิดว่าเขาหัวการค้าหน่อยเขาก็จะไปเปิด lab เป็นของตัวเองนะเปิด lab เป็นของตัวเองเพื่อให้ใครมาตรวจอะไรเงี้ยก็จะได้ได้เงินได้ตรงนี้นะครับเขาจะให้คำปรึกษาเรื่องพวก lab พวกนี้แต่ว่าเขาไม่สามารถรักษาอะไรได้เลยนะฮะแล้วพวกนี้ก็จะไม่สามารถที่จะเป็นหมอเพราะว่ารักษาไม่ได้จ่ายยาไม่ได้นะฮะนี่ก็จะเป็นกลุ่มเทคนิคการแพทย์นะฮะ แล้วก็เนี่ยบอสหมอเอกเรียกตัวเองว่าหมอไปดูเนี่ยนั้นก็รู้สึกว่ามันก็ไม่น่าใช่เนาะมันคืออ่านที่โพสต์แต่ละอย่างอะจงใจทำให้คนเข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นหมอซึ่งอันเนี้ยไม่ถูกต้องนะแต่บอกไว้ก่อนว่าแพทยสภาทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเขาไม่ใช่หมอแพทยสภาไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งสิ้นในตัวคนคนนั้นเพราะสิ่งที่แพทยสภาจะทำได้คืออะไรอย่างร้ายแรงที่สุดก็คือถอดใบประกอบวิชาชีพแต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นหมออยู่แล้วมันก็ไม่มีใบประกอบวิชาชีพให้ถอดอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะ แล้วก็แพทยสภาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องเป็นหน่วยงานอื่นสักเป็นหลักในการไปทำอะไรสักอย่างนะครับเห็นโพสต์มีอันหนึ่งฮามากโพสต์ว่าอะไรนะที่บอกว่าหมอเป็นอาชีพที่โรแมนติกเพราะว่าได้ฟังเสียงหัวใจทุกวันมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยเอาสเต็มาฟังเสียงหัวใจทุกวันคือฟังกันเป็นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะอืม บางคนสเตตแบบฟังแล้วคือมีบางคนตลกมากเลยที่ไม่ใช่หมอใช่ไหมฟังเอาคิดว่าจะเอามาพาดตรงคอคือมันยังไม่ได้เข้าไปในหูเลยจะไปได้ยินอะไรได้ยังไงใช่ไหมเออส่วนบางคนทำใส่หูกลับด้านอีกใส่กลับด้านนี่ก็รู้เลยว่าไม่ใช่หมอแน่นอนนะครับ
รือใครเอาสเตตมาแขวนคอถ่ายรูปก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่หมอทั้งนั้นแหละนะต้องบอกว่าอย่างงี้หมอส่วนใหญ่ชอบทำสเตตหายทำหายแล้วไปเอาของใครมาใช้ล่ะไปยืมที่ตึกมาใช้โน่นยืมที่ตึกที่วอร์ดมาใช้ของผมเนี่ยสเตตหายนะไม่ใช่ผมทำหายมันมีคนขโมยของผมไปคือของผมสเตตดีเสียด้วยตอนสมัยเรียนอะแล้วมันสีดำสวยงามผมวางไว้ตรงเคาน์เตอร์ตอนที่ผมต้องเข้าไปตรวจคนไข้ข้างในห้องในไอซียูแล้วออกมามันหายไปแล้วแล้วก็อ้าวอะไรวะเนี่ยอืมเราก็เลยจิ๊กต่ออีกท่อหนึ่งใครวางไว้ตรงนั้นกลายเป็นของเราไปแล้วนะอืมมาแล้วเสียงหวอมาอีกแล้วนะดังนั้นก็อย่างงี้คงไม่สามารถเรียกตัวเองว่าเป็นแพทย์ได้เนาะถ้าเรียกว่าเป็นแพทย์ก็คงจะแย่นะครับแบบนั้นอืมอันนี้อะไรอากาศเย็นน่านอนก็อาจจะเป็นอย่างงั้นก็ได้นะเด็ก13จอค้างแต้มทะลุ level สูงสุดถึง level แล้วกลับมา100ใหม่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่ายังไง แต่แต้มยังเดินต่อแสดงว่ามันเจ๊งได้2แบบเหรออันนี้ไม่รู้เหมือนกันเหมือนคนที่เล่น Pac-Man อะมันมีคนที่เล่น Pac-Man จนมัน hang ไปเลยเหมือนกันนะจอมันครึ่งหนึ่งกลายไปเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับเล่นต่อไม่ได้แล้วขอบคุณคุณนิโคตินนะครับที่สนับสนุนมานะครับเป็นไปได้ก็เลิกนิโคตินเสียนะครับใช้ไปมันไม่ดีหรอกนั่งสมาธิทำให้เนื้องอกในปอดเล็กลงได้หรือเปล่าไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับสมาธิเนี่ยมันก็ดีต่อสภาพจิตใจแต่มันไม่สามารถทำให้เนื้องอกหรือมะเร็งอะไรมันหายไปไหนได้นะครับแล้วมันก็ไม่ทำให้มันเล็กลงด้วยนะครับ แปรงฟันแห้งดีเสียอย่างไรบ้างก็คุณเพียวได้เคยมาตอบไปแล้วนะว่าการแปรงฟันแห้งเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เรามีพวกฟลูออไรด์ที่อยู่ในตัวยาสีฟันเนี่ยเคลือบติดที่ฟันได้มันก็จะทำให้ฟันมันผุยากขึ้นหน่อยบางคนเขาก็แปรงฟันแห้งแต่สำหรับผมเนี่ยผมแปรงฟันแห้งแบบนั้นแล้วเนี่ยมันมันมีสักอย่างในยาสีฟันน่ะมันทำให้เหงือกผมมันระคายเคืองแล้วมันก็รำคาญผมก็เลยไม่แปรงฟันแห้งก็แปรงฟันปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดคุณทำแล้วคุณไม่มีปัญหาคุณจะแปรงฟันแห้งก็ได้นะก็คือแปรงด้วยยาสีฟันธรรมดานี่แหละเสร็จแล้วก็ไม่ต้องบ้วนน้ำนะครับถ้าบ้วนถุยเอาเฉพาะตัวยาสีฟันแล้วก็ตัวสิ่งที่มันอยู่ข้างในออกเฉยๆนะครับบางครั้งมีอาการเสียดแปลบที่หัวใจนานๆเป็นสาเหตุจากอะไรอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคือจริงๆมันไม่เกี่ยวอะไรกับหัวใจบอกได้เลยนะครับถ้ามันเป็นจากหัวใจจริงๆเนี่ยมันจะไม่เสียดแปลบแบบนั้นหรอกมันจะเหมือนหนักๆเหมือนมีช้างมาเหยียบอยู่บนหน้าอกอันนั้นน่ะจะเป็นจากหัวใจได้นะครับแต่ถ้าเป็นแปลบๆจี๊ดๆอย่างเงี้ยนะครับไม่มีเกี่ยวกับหัวใจเลยสักอย่างนะครับส่วนมากแล้วมันก็อาจจะเป็นจากบางคนเครียดมากกรดไหลย้อนก็เป็นบางคนไอ้ตัวหูรูดกระเพาะเนี่ยมันเกิดการหดเกร็งฉับพลันก็จะเป็นแบบนั้นได้ นะครับหรือบางคนกล้ามเนื้อตรงหน้าอกเนี่ยมันมีการหดเกร็งก็เป็นแบบนั้นบางคนเยื่อหุ้มปอดเนี่ยมันเกิดการอักเสบชั่วคราวก็เป็นแบบนั้นได้นะมีตุ่มใสที่คอไอแต่ไม่เป็นหวัดเวลาไอตอนนอนแล้วระคางระเมอเป็นอาการอะไรมันไม่ใช่อาการอะไรสักอย่างเลยนะครับเป็นคนละอาการถ้าเกิดว่าไอตอนนอนแล้วมีคางระเมออันนั้นก็คือเป็นอาการระเมอนะไม่เกี่ยวข้องกับตุ่มใสที่คอนะครับ ถ้าตุ่มใสที่คอไม่เป็นหวัดมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำไปนะครับไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันแต่ถ้าเรากังวลว่าไอ้ตุ่มใสนั้นมันคืออะไรกันแน่ลองไปหาหมอหูคอจมูกให้เขาตรวจในช่องปากดูนะครับว่าไอ้ตุ่มนั้นมันเกิดจากอะไรนะครับเพิ่งรู้ว่าหนังเรื่องที่หยดมีภาค2ผมรู้มานานแล้วครับว่าเขาจะทำภาค2นะครับแล้วก็เห็นคนที่แสดงเป็นผีนะที่มาออกรายการของคุณสรยุทธนะแล้วก็คุณไบรท์นี่ก็วิ่งหนีผีด้วยนะสนุกดีโรซี่ได้เจอเพื่อนใช่แล้วครับ มีโอกาสกลับมาทำงานที่ไทยไหมน่าจะยังไม่มีนะครับเล่นกล้ามธรรมชาติดีไหมครับผมว่ามันก็ดีนะเพราะว่าถ้าเราไปเล่นแบบใช้ยาใช้อะไรมันคือเราเล่นเพื่ออะไรเราเล่นเพื่อสุขภาพถ้าเล่นเพื่อสุขภาพก็ไม่ต้องไปใช้ยาหรือสเตียรอยด์หรืออะไรพวกนี้หรอกนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเล่นไปแข่งอย่างเงี้ยแล้วคุณอยากแข่ง Mr. Olympia ยังไงมันก็ต้องใช้สเตียรอยด์ไม่งั้นชาติหน้าคุณก็ไม่มีทางไปสู้กับเขาได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของการเล่นกล้ามของคุณคุณจะเล่นไปทำอะไรเท่านั้นเองนะครับ ออกกำลังกายเพิ่มบ o ดโฟทำให้เพิ่มโอกาสในการ Metastasis ของมะเร็งไหมครับไม่เลยครับตรงกันข้ามด้วยซ้ำไป
เรามีงานวิจัยชัดเจนแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าออกกำลังกายแบบที่เพิ่ม blood flow เนี่ยลดโอกาสการเกิด metastasis ของมะเร็งครับเพราะว่ามะเร็งเนี่ยมันไม่ชอบ shear stress การที่มี shear stress จากการที่เพิ่ม blood flow เนี่ยมันจะสามารถลดโอกาสการกระจายของมะเร็งมันตายได้ง่ายนะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณออกกำลังกายแล้วมะเร็งจะไม่แพร่กระจายนะไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นนะมันแค่ลดโอกาสนะครับลดโอกาสหมายความว่ามันก็ยังมีบางคนเป็นบางคนไม่เป็นอยู่ดีนั่นแหละนะฮะ ตุ่มใสที่นิ้วขึ้นเม็ดหนึ่งรู้สึกคันไปไม่นานก็หายไปเกิดจากอะไรแพ้อะไรสักอย่างนะพวกนี้มันเป็นตุ่มที่ต่อมเหงื่อเรียกว่า dyshydrosis นะครับหิวหนาวมากหลังกินข้าวเสร็จมันเพราะอะไรอันตรายไหมไม่ได้อันตรายอะไรเพราะว่าอากาศมันเย็นนี่แหละนะครับคุณลองถ้าอยากจะไม่หนาวเนี่ยลองทำอย่างนี้ดูอ่าคุณไปอยู่ในห้องเปิดอากาศให้มันร้อนๆนะแอร์ไม่ต้องเปิดปิดมันเลยแล้วก็ลองกินอาหารร้อนๆเข้าไปกินแล้วร้อนแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวแล้วดูซิว่ามันยังหนาวอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดกินเสร็จแล้วหรือคุณจะเอางี้ก็ได้เฮ้ยห้องร้อนๆหายากว่ะไปอยู่ทิศกลางแดดเอาบะหมี่ร้อนๆไปกินที่กลางแดดก็ได้คืออยู่ที่กลางแดดสักพักหนึ่งให้เหงื่อออกแล้วก็ลองกินบะหมี่ร้อนๆเข้าไป แล้วดูซิว่ามันหนาวขึ้นมาหรือเปล่าถ้าหนาวขึ้นมาเนี่ยน่าจะแปลกแล้วต้องไปหาดูซิว่ามีอะไรในร่างกายที่ผิดปกติไหมแต่ถ้าเกิดว่าเหงื่อแตกเลยร้อนเลยกินบะหมี่กลางแจ้งแล้วยังร้อนอยู่มันก็ปกติดีนะครับสาธารณสุขเตรียมคลินิกของผู้สูงอายุเยอะเลยก็แน่นอนมันก็ต้องเตรียมอยู่แล้วละครับ แต่จริงๆมันควรจะเตรียมตั้งแต่ก่อนป่วยนะเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ป่วยมันก็จะเป็นภาระที่หนักมากเพราะว่าถ้าสังคมเป็นสังคมผู้สูงอายุแต่คนดูแลเนี่ยมันมีจำนวนน้อยกว่ามันเด็กกว่าเนี่ยมันก็จะไม่สามารถดูได้เยอะนะคุณลองคิดดูถ้าเกิดว่าบ้านคนไหนที่มีผู้สูงอายุอยู่ในนั้นเนี่ยถ้ามีแค่คนเดียวอาจจะพอทำอะไรได้ถ้าเกิดมันมีสัก5 คนอย่างเงี้ย ใช่ไหมมีสัก5 คนแล้วคุณเป็นคนดูแลคนเดียวก็ตายพอดีดูแลลำบากนะครับแล้วคนพวกนั้นบางทีเขาไม่ได้ดูแลตัวเองมาตั้งแต่ต้นมันก็จะแย่หน่อยนะครับงั้นเราก็ต้องแก้ไขตั้งแต่แรกนะขอบคุณคุณสิริอาราดานะครับส่งไอศกรีมโคนมาอีกแล้วนะครับเป็นตาปลาแต่ไม่เคยยืนนานๆใส่รองเท้าครับปกตินอนอยู่แต่ในห้องเป็นปัจจัยอื่นที่ทำให้เป็นไหมมันต้องมีอะไรมากดโดนมันครับถึงจะสามารถเป็นตาปลาได้ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะต้องสังเกตตัวเองดูดีๆแต่ถ้ามันไปขึ้นตรงที่มันไม่ได้โดนอะไรกดนั่นไม่ใช่ตาปลามันอาจจะเป็นหูดก็ได้นะครับอืมคุณสิริอาราดาก็ส่งคลิปโปมาก็ขอบคุณด้วยนะครับ ลมพิษขึ้นมา12วันแล้วไม่หายสักทีฉีดยาไป2วันหมดฤทธิ์ก็เป็นอีกทำยังไงดีกลับไปหาหมอเขาใหม่อีกรอบหนึ่งหาหมอโรคภูมิแพ้แล้วถามดูซิว่าเป็นอะไรถ้ามันขึ้นอยู่บ่อยๆเนี่ยแสดงว่าคุณต้องไปเจออะไรที่ทำให้คุณลมพิษขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับบางอย่างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณเจอโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะแต่บางทีถ้ามันเป็นเรื้อรังแล้วเนี่ยมันต้องมีโรคอะไรซ่อนอยู่ในร่างกายสักอย่างหนึ่งนี่แหละซึ่งอันเนี้ยจะต้องไปถามหมอทางด้านโรคภูมิแพ้แล้วแหละเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างแต่อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า กลับไปหาหมอเขาใหม่แล้วถามให้ละเอียดต้องเป็นหมอเฉพาะทางไม่ใช่หมอทั่วไปแล้วในกรณีนี้นะครับไปหาหมอโรคภูมิแพ้โดยตรงนะหรือหมอโรคระบบภูมิคุ้มกันโดยตรงนะครับขอบคุณซิลวี่นะครับส่งของมาให้ด้วยนะฮะพยาบาลก็ฟังเสียงสเตนได้ใช่ไหมครับทุกคนฟังได้หมดถ้าฟังเป็นก็เอาใส่เข้าไปในหูหันด้านให้ถูกต้องแล้วก็ไปฟังแค่นั้นเองง่ายๆนะส่วนฟังแล้วได้ยินเป็นอะไรนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับตรงนั้นก็ต้องมาหัดกันแล้วนะฮะอืม โรคมะเร็งเบาหวาน HIV โรคภูมิแพ้ที่ว่าโรคไหนน่ากลัวเรียงมากสุดไปน้อยสำหรับผมเหรอถ้าสำหรับผมเนี่ยมะเร็งเนี่ยมันน่ากลัวสุดเพราะว่าถ้าคุณเจอระยะหลังตายแน่นอนยังไงก็100%ไม่มีโอกาสรอดนะครับถ้าระยะแรกๆมันยังพอรอดได้รองลงมาก็เบาหวานเพราะว่าเบาหวานเนี่ยผลข้างเคียงมันเยอะถ้าเกิดมันคุมลำบากนะครับแต่ไม่ใช่ว่าคุมไม่ได้ไม่แต่ว่ามันจะมีโรคตามมาเยอะโรคไตโรคตาโรคหัวใจนะฮะ โรคหลอดเลือดเยอะแยะไปหมด HIV เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่น่ากลัวแล้วเพราะว่ามียาที่แบบคุณกินแค่วันละเม็ดแล้วกินตลอดชีวิตมันก็เหมือนคุณกินวิตามินสักอย่างหนึ่งตลอดชีวิตก็ไม่เกิดอะไรขึ้นร่างกายทุกอย่างก็เหมือนคนปกติอายุยืนเท่าปกติโรคแทรกซ้อนเหมือนคนปกติทุกอย่างเหมือนคนปกติแล้วถ้าเกิดว่าตรวจไม่เจอเชื้อในร่างกายแล้วเนี่ยครับ
ก็สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้โดยที่คุณไม่ต้องป้องกันกับภรรยาตัวเองเท่านั้นนะไม่ใช่ไปกับคนอื่นนะก็สามารถตั้งครรภ์ได้ภรรยาก็ไม่ติดลูกก็ไม่ติดเออมันง่ายขนาดนั้นแล้วอะนะแต่ถ้าเกิดคุณไปมีเพศสัมพันธ์กับคนหลายคนอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะอันนั้นก็ไม่แนะนำเพราะว่ามันจะมีโรคอย่างอื่นตามมาได้ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีพวก Doxy PrEP หรืออะไรอย่างอื่นก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ติดโรคมานะครับภูมิแพ้เนี่ยอ่าภูมิแพ้กับ HIV ผมว่ามันคล้ายๆกันนะภูมิแพ้มันก็มียาที่สามารถใช้ได้ตลอดชีวิตเหมือนกันนะครับแต่ว่าบางทีแพ้มันก็ลำบากมันก็ไม่สามารถคุมมันได้นะคุณซิลวี่เนี่ยส่งกุหลาบมาให้ผมปลูกไว้ทั้งสวนใช่ไหมเราอาจจะแบบเจ๋งเท่ก็ได้นะเอาไปสะสมนะครับ ความดันสูงที่เกิดจาก panic กำเริบต้องทานยาไหมต้องครับมันขึ้นอยู่ว่ามันสูงแค่ไหนถ้าเกิดมันสูงแค่แบบ140-90ตอนที่คุณ panic กำเริบอันนี้ไม่ต้องแต่ถ้าแบบมาถึงแบบ180 100ไอ้อย่างงี้ไม่ใช่แล้วนี่โรคความดันสูงมันต้องกินยาแล้วล่ะครับแมวมากดก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณ Bonanza แล้วก็คุณซิลวีที่กดมาด้วยนะคุณปกปองจากชลบุรีสวัสดีครับ อยากเพิ่ม Stamina วิธีที่ดีที่สุดคืออะไรคือความสม่ำเสมอครับคุณต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอนั่นแหละถึงจะเพิ่ม Stamina ได้นะเป็นการคาร์ดิโอแล้วก็สลับด้วยการทำ HIIT นะการคาร์ดิโอบางคนทำไปนานๆแล้วมันตันนะตันมันก็คือฝึกซ้อมทุกวันแต่มันไม่เห็นจะดีขึ้นเลยนะพวกนี้ก็ต้องทำ HIIT เป็นช่วงๆหรือถ้า Stamina ของคุณหมายถึงการยกเวทให้มันได้นานๆ มันก็ต้องมีการยกเวทสลับวิธีเหมือนกันคือแบบอาจจะแบบปกติก็10ทีต่อเซตคุณก็อาจจะต้องสลับไปเพิ่มเป็นแบบนี่ยกหนักสุด4ครั้งแล้วก็จบเลยอย่างงี้ก็มีแบบนั้นบ้างนะครับโรซี่ตอมใจโอ้ไม่มีอะไปถึงปุ๊บโรซี่กินแหลกเลยเขาทำอาหารกินโรซี่กินไปแย่งหมาตัวอื่นกินอีกต่างหากนะครับไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับเคยอ่านประวัติศาสตร์มีผู้พักวัณโรคไม่มีวิธีรักษานะสมัยก่อนก็รักษาแบบ คือต่างคนก็ต่างคิดวิธีรักษาของตัวเองขึ้นมาเนาะคือจะไปทดลองอะไรอย่างสมัยก่อนน่ะมีคนไปล้อเลยด้วยซ้ำไปล้อว่าแบบไอ้หมอพวกเนี้ยเอาคนไข้ไปรักษาเอาไปทดลองอะไรหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมคนไข้มันถึงตายกันระนาวอย่างงี้หรือแบบสร้างวิธีรักษามั่วๆขึ้นมาคือตอนนั้นน่ะหมอโดนว่าแบบประจำอะเพราะว่ามันไม่มีวิธีรักษาจริงๆชาวบ้านก็จะไปค้นวิธีรักษามาเอาสมุนไพรตัวนั้น Homeopathy ตัวนี้ไปให้มีกระทั่งแม้แบบไปขอพรจากกษัตริย์อย่างเงี้ย เพื่อให้กษัตริย์ให้อะไรเงี้ยมาแปะตัวเผื่อว่าจะสร้างความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็วัณโรคหายอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่หายนะอืมนั่นแหละดังนั้นเขาก็อาจจะมีเรื่องพวกนี้ในสมัยก่อนเยอะๆนะแต่สมัยเนี้ยยามันมีของดีเราทดลองมาดีแล้วดังนั้นไม่มีความจำเป็นจะต้องไปใช้อะไรแปลกๆนะครับคือถ้าผมเล่าประวัติเนี้ยเขาเจอวัณโรคเนี่ยครั้งแรกน่าที่คนตรวจเจอนะคือโรเบิร์ตคอกนะในปี1882ตอนนั้นเนี่ยเขาเจอว่าเฮ้ยทำไมมีคนป่วยด้วยโรคคล้ายๆกันเต็มไปหมดเลยมีไข้เรื้อรังตัวผอมๆนะไอออกมาเป็นเลือดอย่างเงี้ยแล้วก็หาเหตุผลไม่เจอแล้วไม่รู้คืออะไรจนกระทั่งเขาไปตรวจเสมหะเจอว่ามีไอ้เชื้อ Mycobacterium tuberculosis อยู่ในนั้นน่ะเจอเจอเสร็จปุ๊บ เขาก็พิสูจน์เลยว่าไอ้ที่มันเป็นเนี่ยมันเป็นเพราะไอ้ตัวนี้นี่แหละติดต่อกันไปกันมานะแล้วหลังจากนั้นกว่าคุณจะสามารถรักษาวัณโรคได้แบบจริงจังจนถึงเหมือนยาตอนเนี้ยก็กินเวลาประมาณ90ปีอะ90ปีกว่าจะทำวิจัยทั้งหมดครบนะเออคิดดูดิมันนานขนาดไหนอะนะแล้วก็มีทุกอย่างมียาวิเคราะห์ทุกอย่างมาอย่างดีแล้วดังนั้นระยะเวลา90ปีเนี่ยมันเป็นสุดยอดของการวิจัยแล้วอะมันแปลว่าตอนเนี้ยคุณอย่าไปทำวิธีอื่น ถ้าเกิดมีคนบอกว่าคุณกินคลอรีนไดออกไซด์สิวัณโรคจะได้หายอันนี้ก็ไปตบหัวมันได้เลยนะครับไม่ใช่นะมีการทดลองอะไรมานานขนาดนี้นะนี่เสียชีวิตมนุษย์ไปตั้งกี่คนเพื่อที่จะได้ผลการทดลองที่ดีขนาดช่วยแบบได้ขนาดนี้นะครับอาการเดจาวูเกิดจากความทรงจำสมองหรือเราคิดไปเองเกิดจากความทรงจำในสมองเป็นหลักเลยครับอืมขอบคุณคุณใหม่นะครับที่สนับสนุนมานะให้ลูกโป่งไปเอาไปให้เสือเล่นแล้วกันนะครับ แม่เป็นลมพิษวันเว้นวันกินยาแพ้
วันเว้นวันมีวิธีหายขาดไหมต้องไปตรวจเหมือนกันนะครับต้องไปตรวจว่าทำไมมันถึงเป็นลมพิษแบบวันเว้นวันนะครับนอนดึกตื่นมาปวดหัวท้ายทอยแต่พอนวดก็หายถ้านวดก็หายแสดงว่ามันเป็นจากการตึงตัวของกล้ามเนื้อที่หลังคอนะครับตัวร้อนแต่ไม่มีไข้เป็นผลข้างเคียงของยา Amoxicillin หรือเปล่าไม่ใช่ครับ เป็นซีสต์บนเล็บแบบไหนอ๋อเป็นขีดบนเล็บแบบไหนมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งผิวหนังตอนนี้ไปตรวจแล้วหมอแจ้งว่าไฝเล็บธรรมดาแต่ต้อง follow up ทุกปีไม่แน่ว่ามีโอกาสจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าไม่มีโอกาสเป็นมะเร็งครับถ้าเกิดว่ามันเป็นไฝจริงๆแต่ถ้ามันไม่ใช่ไฝเนี่ยถึงจะมีปัญหาโดยทั่วไปเนี่ยขีดที่เล็บถ้ามันเป็นขีดชัดสีเข้มมีอันเดียวอันเนี้ยเป็นไฝนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขีดมันขอบไม่ชัดเบลอๆหรือขอบมีหลายสีมีหลายขีดนะครับอันเนี้ยเป็นมะเร็งนะแต่มันก็จะมีพวกที่อยู่ตรงกลางก้ำกึ่งก้ำกึ่งหมอเขาจะต้องดูติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณคุณโฮชินะครับที่สนับสนุนมานะฮะเอาลูกโป่งไปให้โฮชิถือนะฮะคุณนางฟ้าคุณซิลวีนะส่งของมาเต็มเลยเดี๋ยวจะไปอยากให้มีสวนกุหลาบไว้สกัดทำน้ำหอมเดี๋ยวลองทำดูนะฮะเอาโดนัทมาให้ด้วยดี คนที่เรียนเวชศาสตร์ชะลอวัยคณะวิทยาศาสตร์บอกว่ากำลังเรียนหมออืมก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยมันก็มีคนที่เป็นหมอเรียนก็ได้คนที่ไม่ใช่หมอเรียนก็ได้นะครับแต่ก็อาจจะมีความแตกต่างกันในบางแง่บางมุมนะครับเช่นของแบบจริงจังที่เป็นหมอเลยที่มีหลักสูตรจริงจังเช่นการแพทย์วิถีชีวิตใช่ไหมฮะเปิดหลักสูตรที่ประเทศไทยจริงจังแล้ว ก็มีทั้งแบบคนที่เป็นหมอมาเรียนแล้วก็คนที่ไม่เป็นหมอมาเรียนก็หลักสูตรก็จะไม่เหมือนกันนะครับจบมาไม่ได้เป็นหมอนะถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่เรียนหมอมาตั้งแต่แรกนะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเรียนเวชศาสตร์ชะลอวัยซึ่งเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยอ่าอเมริกายังไม่ได้รับรองให้มันเป็นจริงเป็นจังจะมีอะไรเนี่ย American Board of Anti-Aging คือมีจริงๆนะแต่ก็ไม่ได้รับรองแบบเป็นสาขาแบบเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่แบบเจ๋งๆขนาดที่เหมือนผู้เชี่ยวชาญสาขาอื่นที่ใช้อะ อย่างประเทศไทยเนี่ยยังไม่รับรองแน่นอนอเมริกาอาจจะพูดว่าไม่รับรองก็ไม่ถูกต้องเนาะเพราะเขามีบอร์ดแล้วนะแต่ถ้าประเทศไทยเนี่ยยังไม่รับรองสายนี้ในทางแพทยสภายังไม่รับรองนะครับเรียนจบมาก็ไม่ใช่หมอนะถ้าคุณไม่ได้เป็นหมอมาตั้งแต่แรกเพราะว่าการที่คุณจะเป็นหมอไม่เป็นหมอคุณต้องเรียนหมอมาก่อนไม่ใช่ไปเรียนต่อยอดแล้วก็เรียกตัวเองเป็นหมออันนี้ไม่ได้นะไม่ได้อืม หมอยังขโมยของกันและกันเลยใช่มันจะมีแบบมีหมอที่แบบอะไรอะเรียกว่าเป็นอ่ามีคนเป็นโรคจิตนะเวลาอยู่หอเนี่ยไปขโมยของของคนอื่นอะผมก็เคยมีรุ่นพี่คนหนึ่งโดนจับไปนะครับขโมยของเต็มไปหมดเลยขโมยเล็กขโมยน้อยแล้วไปซ่อนไว้ในตู้ตัวเองเนี่ยเขาโดนจับได้นะแล้วก็รู้สึกโดนอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วเราไม่ได้ไปดูต่อนะครับ เฮอริเคนกับทอร์นาโดที่อเมริกาเจอเพราะอะไรน่าจะเพราะภูมิอากาศต่างๆนะครับทอร์นาโดเนี่ยจะต้องเป็นในที่ราบเสียส่วนใหญ่นะครับตรงไหนที่ไม่ค่อยมีตึกก็จะเจอแบบนั้นถ้าเฮอริเคนก็จริงๆมันคืออย่างเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเฮอริเคนเนี่ยจะเจอตรงทะเลแล้วก็ทอร์นาโดเนี่ยเจอในพื้นดินนะครับสเตตัสโคปราคา30,000ของ 3M บันทึกเสียงฟังเสียงได้อ่าได้ตัวอย่างแถมมาโอ้โฮนี่อย่างไฮโซเลยนะ คือตอนนี้ผมก็ไม่ซื้อสเต็ปเป็นของตัวเองแล้วไม่รู้เอาไปทำอะไรแล้วอะนะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไรด้วยใช้ของที่คนอื่นเขาทิ้งไว้ในห้องดีกว่าง่ายดีมีผื่นขึ้นตามตัวทุกวันยุบหายตอนนอนเป็นภูมิแพ้หรือไม่ก็มันถ้ามันคันก็มีส่วนนะครับอาจจะไปเจอสิ่งที่คุณแพ้ตลอดเวลานะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มต่างๆตัวพวกผงซักฟอกหรือน้ำยาซักฟอกแชมพูอาบน้ำสบู่อะไรเงี้ยที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงอะก็จะทำให้เป็นแบบนั้นได้นะครับ ขอบคุณคุณ La Dolce นะครับที่สนับสนุนมาครับ Dolce เนี่ยเป็นเพลงแนวหวานนะเวลาที่เราเล่นดนตรีใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าตรงไหนที่เขาเขียนว่า Dolce แปลว่าตรงนั้นต้องเล่นให้ละมุนอ่อนหวานนุ่มๆจะเป็นเป็นแนว Dolce นะ
คือผมก็ไม่รู้ศัพท์ภาษาดนตรีอะไรมากนักหรอกแต่เวลาเราเล่นไปถึงโน้ตตรงนั้นน่ะต่อให้เขาไม่เขียนน่ะเราก็จะรู้ด้วยตัวเองว่าถ้าเล่นแนวเนี้ยมันเพราะกว่านะครับมีแต่ยาแก้ปัญหาฟันผุไม่มีแก้ปัญหาหินปูนเอ่อยามันก็แก้ปัญหาฟันผุไม่ได้เนาะถ้ามันผุแล้วอาจจะต้องไปถอนรักษารากฟันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหินปูนเนี่ยก็นอกเหนือจากขูดก็คือคุณต้องแปรงฟันทุกวันน่ะแปรงฟันบ้วนปากนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าอะไรที่ทำให้เกิดหินปูนง่ายๆก็ต้องอย่าไปยุ่งกับมันนะครับคนไข้มะเร็งปอดออกกำลังกายอย่างไรดีออกได้เหมือนคนทุกคนเลยครับได้เหมือนคนทุกคนเหมือนเปี๊ยบเลยนะทำอะไรได้หมดเลยนะครับไม่มีข้อห้ามแต่อย่างใดแต่อย่าไปออกกำลังกายตอนช่วง PM 2.5มันเยอะแล้วกันนะครับตอนน้ำท่วมไทยผมอยู่อเมริกาหรือเปล่ามันก็มีบางปีที่ผมอยู่ไทยเหมือนกันนะครับตอนที่ผมเป็นเด็กก็อยู่ไทย ผมก็เคยเจอแล้วนี่ตอนเด็กๆที่เวลาน้ำท่วมมาโรงเรียนมันหยุดนะแล้วเราก็จะดีใจเวลาน้ำมันท่วมตอนนั้นชอบมากเลยเพราะว่าที่บ้านมันจะมีน้ำท่วมขึ้นมาถึงประมาณสักหัวเข่าตอนเด็กๆนะ30เซน40เซนนะตอนนั้นน้ำท่วมเราก็จะออกมาเล่นกันและสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นกีฬาที่ผมชอบและพวกคุณน่าจะกลัวมากเลยก็คือการตีแมงสาบ เพราะว่าตอนช่วงน้ำท่วมเนี่ยท่อมันโดนน้ำท่วมแมงสาบมันก็ไม่มีที่อยู่มันก็ต้องออกมาข้างนอกแล้วมันก็มาลอยๆอยู่ตามพื้นไม่ใช่พื้นลอยอยู่บนน้ำเป็นแพเลยลอยๆๆแล้วสักพักมันก็จะบินขึ้นมานะบินวีบอย่างเงี้ยขึ้นมานะผมก็เนื่องด้วยตอนเป็นเด็กอะมีความชอบตีแบดมากผมก็จะเอาไม้แบดมาแล้วก็ลงไปเล่นน้ำหาแมงสาบนะมันก็จะบินแล้วเราก็จะเอาไม้ตีตุ๊บๆๆอย่างเงี้ยตายไปหลายตัวเลยตอนนั้นทำบาป เรียกว่าโอ้โฮบาปขั้นเทพอะนะครับบาปขั้นเทพตั้งแต่เด็กเลยอะอืมตีบินมาเยอะๆเลยชอบมากเลยเพราะว่าคือว่าถ้ามันบินมาทีละตัวตีทีละตัวไม่มันอะมันต้องบินมาทีเป็นฝูงอะบินเยอะๆแล้วผมก็จะชอบไปแกล้งมันทำไงให้มันบินมาเยอะๆอย่างเงี้ยพอบินมาทีเดียว3 4 5ตัวอย่างเงี้ยพร้อมกันแล้วต้องเร็วมากๆในการตีตุ๊บๆๆเนี่ยก็ไปตีทุกวันอะตีจนมันไม่มีอะตีจนแมลงสาบมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ว่าน่าจะอาจจะตายหมดแล้วหรือมันไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยถ้ามาตรงนี้นี่ มันมีปีศาจอยู่ตัวหนึ่งนะถึงตัวมันจะเล็กแต่มันถือไม้แบตมาไล่ตีพวกเราเต็มไปหมดเลยนะไม่รู้ว่าทำไมมันบินเหมือนกันนะมันบินเพราะว่ามันอยากท้าทายผมถ้ามันอยากท้าทายผมโดนตีไปก็สมควรแล้วล่ะนะแต่ถ้าเกิดว่ามันคิดว่าผมจะกลัวก็ฝันไปเถอะไม่เคยกลัวแมงสาบนะสนุกมากเลยนะถ้าเกิดนึกย้อนไปถึงตอนนั้นมันความสนุกของเราก็ทำบนความทุกข์ของแมลงสาบเหมือนกันนะแต่ก็มันก็ทำไปแล้วอะทำไงได้นะ ตอนนี้ถ้าเจอคงไม่ไปทำแล้วคงจะปล่อยมันไปเพราะว่ามันเขาก็พยายามใช้ชีวิตของเขาเนาะเขาหนีน้ำท่วมแล้วยังไปทำร้ายเขาอีกเราก็รู้สึกมันก็บาปเหมือนกันถ้าผมเจอตอนนี้แมลงสาบลอยน้ำมาเราคงจะปล่อยมันไปอะเราก็ทำอะไรก็ทำนะเขาอาจจะมีครอบครัวของเขาบ้านไม่มีที่อยู่แล้วเรายังไปตีก็คิดถึงเสียว่าถ้าเกิดว่าน้ำท่วมใหญ่แล้วมันมีมนุษย์แมลงสาบตัวใหญ่ๆมาแล้วเนี่ยแล้วก็มีคนเนี่ยโดนน้ำท่วมอยู่ที่ภาคเหนืออย่างเงี้ย ออกมาแล้วแมลงสาบมันไล่เตะทุกคนมันก็คงจะเราก็คงจะไม่ดีเหมือนกันเนาะเราอุตส่าห์น้ำท่วมแล้วยังไปโดนแกล้งอีกนะคิดไปถึงตอนนี้ก็บาปพอสมควรนะก็ไม่อยากทำอีกแล้วถ้าจะเจอเราก็ปล่อยมันไปดีกว่ามีก้อนหลังคอก้อนเล็กๆกดมากปวดคืออะไรไม่สามารถตอบได้ต้องไปตรวจดูก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ Trenbolone เทกแป๊บๆอันตรายไหมครับอันตรายอยู่แล้วครับบางคนก็อาจจะไม่เห็นผลของอันตรายแต่บางคนก็เห็นผลของอันตรายนะครับแป๊บๆของคุณนี่คือยังไงอะวันเดียวแล้วเลิกเลยไหมมันก็ไม่แป๊บครับของพวกนี้เนี่ยบางคนกินพอเห็นผลปุ๊บมันเลิกไม่ได้นะฉีดอะไรเงี้ยฉีดไปมันก็แบบเลิกไม่ได้อะยาพวก Trenbolone พวกเนี้ยนะครับเพราะพอมันเห็นผลน่ะแล้วหยุดตัวมันจะฟีบลงคุณก็จะแบบไม่ได้แล้วเลิกไม่ได้นะติดเสียแล้ว ช้างลองแปรงฟันแห้งแกล้งเปื่อยเลยผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะผมก็ไม่ค่อยชอบถ้ามันเป็นแก้มเปื่อยกินข้าวแล้วรู้สึกอยากอ้วกเป็นเพราะอะไรอ่าน่าจะมีหลายอย่างนะข้าวมันเหม็นข้าวไม่อร่อยฝีมือแม่บ้านมันห่วยวันนั้นคุณไปซื้อข้าวแล้วมันเน่ามาแล้วก็ทำให้คุณอยากจะอ้วกได้หรือบางคนก็เป็นเพราะว่าตัวเองเห็นของแล้วมันเหม็นคุณตั้งครรภ์อยู่อะไรเงี้ยก็เหม็นน่ะแพ้ท้องกินเข้าไปแล้วก็อยากจะอ้วกนะครับ บางคนเนี่ยผู้ชายแพ้ท้องแทนผู้หญิงก็เป็นเหมือนกันนะเห็นก็เป็นอ้วกเหมือนกันส่วนบางคนก็กิน
แล้วมีกรดไหลย้อนมันก็รู้สึกอยากจะอ้วกอยากจะอาเจียนได้นะครับคนที่ท้องผูกมากๆกินเข้าไปก็จะเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะหรือบางคนมีก้อนอะไรสักอย่างอยู่ในกระเพาะก็จะเป็นแล้วก็อยากอ้วกนะครับที่หยดน่ากลัวดุด้วยอืมผมว่าไม่ได้ดุนะผีที่ไปออกรายการคุณสรยุทธเขาดูติ๊งต๊องดีออกนะเขาดูแบบขี้เล่นน่ะดูขี้เล่นหน้าตาติ๊งต๊องดูไม่น่าไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดนั้นน่ะ แมวชอบดมยาดมผงไทยเป็นอันตรายไหมอันนี้แปลกดีเพราะว่าโรซี่ผมก็ชอบเหมือนกันพอผมเอาเนี่ยมีหงส์ไทยใช่ไหมตอนมันอยู่เนี่ยผมเปิดแล้วให้มันดมมันยังมาเลียด้วยซ้ำไปนะครับก็ไม่ได้อันตรายอะไรแต่อย่าให้มันกินเข้าไปแล้วกันนะมีเม็ดเนื้องอกบนหัวลักษณะเป็นแฉกๆเหมือนหงอนไก่ไม่รู้เป็นตั้งแต่เมื่อไรนี่ตอบไม่ได้เหมือนกันต้องไปหาหมอผิวหนังให้เขาดูแล้วแหละว่าเป็นเพราะอะไรนะครับกินเวย์แล้วหยุดกินร่างกายเปลี่ยนไปหรือเปล่าถ้าคุณกินโปรตีนได้ถึงพอก็ไม่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ตรวจเลือด CRP สูง 5.1 จะเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบจริงไหมครับไม่จริงครับมันแปลว่ามีการอักเสบในร่างกายสูงกว่าปกติถ้าเกิดหาสาเหตุไม่ได้โอกาสในการเกิดโรคหัวใจก็จะสูงกว่าคนทั่วไปนะครับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วถ้ามันเป็นหนึ่งในความเสี่ยงของการเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบได้นะเป็นความเสี่ยงแต่ไม่แปลว่าจะต้องเป็นนะสมมุติว่าบางคนสูงว่ามันอาจจะมีโอกาสในการตีบสักกี่เปอร์เซ็นต์สักอย่างซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่มีใครบอกได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าสมมุติว่าสัก50%เป็นก็แปลว่าอีก50%ก็ต้องไม่เป็นถูกไหมครับแต่เราบอกไม่ได้นะว่ามีเปอร์เซ็นต์แค่ไหนดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเจอแบบนี้ก็ต้องไปแก้ไขต่างๆร่างกายเช่นออกกำลังกายทุกวันทานอาหารคลีนใช่ไหมอ่าถ้ามีเบาหวานมีความดันมีไขมันสูงก็ต้องไปแก้ไขไม่ฉะนั้นมันก็จะได้เกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆนะครับถ้าอายุ25กองตาย97ไม่ได้เสี่ยงอะไรนะครับกินบีรวมทุกวันกินไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาบอกเลยนะครับ ขอบคุณคุณอารยาคุณรีสุดานะครับที่ส่งกุหลาบมานะฮะอัตราการเต้นหัวใจอยู่ที่95-105ขณะพักเกิดจากอะไรได้บ้างตอนนี้ทานคอนคอร์ทุกเย็นเอ่อก็ไปหาโรคไทรอยด์ก่อนอันดับแรกนะครับคือมันตอบไม่ได้เลยนะว่าเกิดจากอะไรเพราะว่ามันต้องซักประวัติให้มากมายกว่านี้ว่ามันมีอาการอะไรที่เราสงสัยได้บ้างเพราะบางทีก็เป็นโรคที่หัวใจโดยตรงบางคนก็เป็น panic บางคนก็เป็นเพราะว่ามีกรดไหลย้อนตลอดเวลาบางคนก็เป็นโรคจากไทรอยด์ที่มันมีปัญหาอย่างเงี้ยคือต้องซักประวัติให้มากกว่านี้คือบอกแค่เนี้ยมันไม่สามารถเดาได้ว่าเป็นโรคอะไรนะครับแล้วมันก็ไม่ควรจะอยู่ๆเอายาไปกินอย่างเดียวด้วยเพราะว่าการกินยาอย่างเดียวโดยที่คุณไม่รู้สาเหตุเนี่ยมันเป็นการเหมือนกับคุณแปะยางที่มันรั่วจะขาดอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ไปแก้ไขที่สาเหตุอะคือยังไปวิ่งบนถนนอยู่อย่างงั้นเมื่อสักวันมันก็ต้องแตกเหมือนเดิมนั่นแหละครับขอบคุณชนนะครับส่ง Baby Ghost มาให้ด้วยนะครับจมูกคดรักษายังไงได้บ้างผ่าตัดเลยครับเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้มันดีขึ้นนะครับ เอ็กซเรย์ปอดหมอเจอแคลเซียมที่หลอดคออันตรายไหมครับส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อันตรายอะไรถ้าคุณไม่มีอาการอะไรนะครับแต่แคลเซียมเกาะอยู่ตามหลอดลมเนี่ยมันก็เจอได้ในคนที่อายุเยอะขึ้นไปแล้วแต่ถ้าอายุยังไม่เยอะแล้วเจอเช่นแบบ40แล้วเจอเนี่ยอันเนี้ยต้องไปหาโรคบางโรคนะเช่นมันจะมีโรคกลุ่มอะไมลอยด์ก็จะทำให้มีแคลเซียมเกาะตามผนังของทางเดินหายใจได้บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปแบบอายุ70-60อย่างเงี้ยแล้วไปเจอผมว่ายังธรรมดาส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไรแต่ถ้าหมอเขาไม่พูดอะไรก็ไม่ต้องยุ่งอะไรนะ หรือถ้าคุณไม่มีอาการอะไรก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเหมือนกันนะครับมันไม่ได้เป็นอะไรนะท้องผูกมานานคุณกินน้ำก่อนเลยวันละ2 ลิตรนะครับแล้วก็กินผักแน่ๆอันนี้ต้องกินชัวร์ๆนะถ้าไม่กินมันก็ไม่มีทางที่จะดีขึ้นได้นะครับนั้นเป็นสิ่งสำคัญพยายามนั่งถ่ายในเวลาเดิมทุกวันเลือกเวลาที่คุณสะดวกเช่นบางคน6โมงเช้าก็ต้องถ่ายก็ไปนั่ง6โมงเช้าทุกวันออกไม่ออกช่างมันนะแล้วก็กินยาถ่ายให้มันออกนะครับกินประจำกินยาถ่ายไปทุกวันเลย กินยาถ่ายแล้วไปนั่งเวลาเดิมกินยาถ่ายแล้วไปนั่งเวลาเดิมทำอย่างนี้เรื่อยๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันเริ่มถ่ายออกเรื่อยๆแล้วก็พอเราถ่ายติดต่อกันได้ทุกวันสัก2-3อาทิตย์แล้วเนี่ยถ่ายได้ทุกวันแล้วเวลาเดิมทุกวันตอนเนี้ยค่อยๆถอยยาถ่ายค่อยๆลดมันลงมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นเวลาเดิมตลอดเวลานะครับสามารถที่จะทำให้หายได้แต่ถ้าเกิดคุณมีอาการอื่นนอกจากเรื่องของท้องผูกคุณก็ต้องไปตรวจด้วยนะครับว่ามีอะไรแทรกซ้อนหรือเปล่าที่ต้องแก้ไขนะครับ เช่นบางคนเป็นไทรอยด์ต่ำก็จะท้องผูกได้ก็ต้องไปแก้ไขนะฮะแล้วนอกเหนือจากนี้เวลาที่คุณกินข้าวเนี่ยเคี้ยวละเอียดๆด้วยอย่ารีบกินเด็ดขาดถ้าเคี้ยว3 คำกลืนได้ท้องผูกแน่นะ
หลุมสิวรักษาวิธีไหนได้ผลดีกว่าอันนี้ต้องไปถามหมอผิวหนังแล้วครับผมไม่เชี่ยวชาญเรื่องหลุมสิวนะครับมันขึ้นอยู่กับหลุมแบบไหนด้วยลึกแค่ไหนเป็นมานานหรือยังพังผืดมีหรือเปล่าหรือหลุมเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะแก้ไขได้รอดู Venom 3ก็ดีนะครับทำไมบางคนอุ่นบางคนตัวเย็นเฉพาะข้อศอกตอบไม่ได้ครับแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วทำไมคนเราถึงหน้าตาไม่เหมือนกันทำไมบางคนหล่อบางคนสวยก็เพราะว่าพันธุกรรมของเรามันต่างกันไงครับ ผู้สูงอายุหมอวินิจฉัยว่าขาดธาตุเหล็กแล้วเจาะเลือดติดตามอาการแล้วต้องใช้เลือด3 ขวดอันตรายหรือไม่ส่องกล้องทางปากแล้วไม่มีอะไรแล้วทางก้นน่ะสิ้นเดือนหมอนัดส่องทางก้นมันต้องส่องให้หมดทุกอย่างแล้วล่ะครับคนสูงอายุที่ขาดธาตุเหล็กจนกระทั่งจำเป็นจะต้องให้เลือดเนี่ยอันตรายเสมอมันไม่ได้อันตรายที่ธาตุเหล็กมันขาดหรอกมันอันตรายตรงที่ว่าทำไมมันถึงเป็นมากกว่านะครับไม่ว่าจะมีเลือดออกในทางเดินอาหารสักที่หนึ่งซึ่งสาเหตุมันต้องมีอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้นะครับนั่นแหละคือตัวที่อันตรายเพราะถ้าเราไม่รู้ว่าสาเหตุว่าทำไมมันถึงเป็นการขาดธาตุเหล็กเราก็เหมือนอยู่บนระเบิดเวลาที่รอคอยให้อะไรสักอย่างมันเกิดขึ้นดังนั้นตรงเนี้ยต้องรีบไปสอบถามหมอเขานะครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นได้นะครับคนสูงอายุที่เรากลัวที่สุดก็คือมะเร็งในทางเดินอาหารสักที่หนึ่งดังนั้นนี่ต้องรีบไปตรวจนะฮะโดยเฉพาะถ้ามีซีดแล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือตัวผอมลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยยิ่งสงสัยใหญ่เลยนะแสบร้อนท้องน้อยมา1 ปีตอนส่องกล้องลำไส้กระเพาะแดงถ้ากระเพาะไม่น่าจะทำให้แสบร้อนในท้องน้อยครับมันคนละอย่างกันละจาปฏิทิพยนะดีขึ้นแต่ยังไม่หายหมอบอกให้ปรับพฤติกรรมปฏิบัติธรรมคือยังไง ถ้าอย่างนั้นต้องถามหมอเขาสิหมอเขาบอกปรับพฤติกรรมเขาต้องบอกเราว่าให้เราปรับอะไรด้วยนะครับแล้วสำหรับท้องน้อยเนี่ยคือท้องน้อยเนี่ยมันหมายความว่าบริเวณใกล้ๆหัวเหน่านะคือเหนือกระดูกเชิงกรานเราขึ้นมาตรงนั้นเรียกว่าท้องน้อยคือต่ำกว่าสะดือเรียกว่าท้องน้อยแต่ถ้าเกิดคุณแสบที่อื่นน่ะเช่นถ้าบอกว่าไปส่องกระเพาะแล้วมันแดงส่องกระเพาะแล้วแดงแล้วบอกว่าถ้าอาการนั้นเกิดจากโรคกระเพาะคุณจะต้องแสบนี่ยอดอกลิ้นปี่ข้างบนไม่ใช่แสบตรงใต้สะดือ ถ้าคุณแสบใต้สะดือคุณไม่ใช่โรคกระเพาะแล้วคุณต้องเป็นอย่างอื่นอันนั้นน่ะต้องไปสอบถามหมอเขาว่าเขาเจอโรคอื่นอะไรบ้างนะครับต่อให้ปรับพฤติกรรมยังไงมันก็ไม่หายหรอกนะครับเพราะว่าคนละพฤติกรรมที่คุณต้องปรับแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ที่คุณพูดมาว่าท้องนอนของคุณคือบนนี้นะตรงลิ้นปี่ตรงนี้อันนั้นก็สิ่งที่คุณต้องทำคือเคี้ยวข้าวให้ละเอียดนะครับทุกมื้ออาหารอะไรที่กินแล้วแสบอย่ากินเลยสักอย่างนะครับห้ามกินเด็ดขาด แล้วก็อย่ากินจนอิ่มเกินไปกินเสร็จแล้วก็ไปเดินย่อยอย่างน้อยก็20นาทีห้ามนั่งหรือนอนตอนนั้นเด็ดขาดนะครับกินเสร็จแล้วห้ามนั่งดูทีวีห้ามนั่งเล่นมือถือคุณไปเดินเลยเดินเบาๆเนี่ยสัก20นาทีครึ่งชั่วโมงนะครับทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกครั้งทุกมื้อที่คุณกินไม่ว่าคุณจะกินแค่ไหนคุณจะง่วงแค่ไหนคุณต้องทำเช่นสมมุติทำงานมาหนักเหนื่อยแล้วกินข้าว4ทุ่มแล้วเข้านอนเลยไม่ได้คุณต้องไปเดินก่อนไม่มีการอะลุ่มอล่วยเด็ดขาดนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเผลอแค่ครั้งเดียวมันก็จะกลับมาเป็นใหม่ได้นะขอบคุณคุณวรัญญานะครับแล้วก็คุณอลิชาแฮปปี้นะครับที่สนับสนุนมานะฮะคุณอรุณติดตามมา4 ปีแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามมา4 ปีนะฮะทอร์นาโดที่อเมริกาผมก็ไม่ได้เจอนะครับโชคดีนะฮะบ้านช้างมีผู้สูงอายุ4 คน70 80 90 110 120โอ้โหเยอะเลยนะฮะศึกษาข้อมูลเตรียมพร้อมเนาะ สเตียรอยด์ฉีดเข่าหรือฉีดแก้ปวดฉีดได้บ่อยแค่ไหนมีผลเสียอย่างไรก็ถ้าระยะยาวจะมีปัญหาเส้นเอ็นขาดได้นะครับดังนั้นโดยทั่วไปปีหนึ่ง3 ครั้งเป็นอย่างมากนะถ้าดมฮิโนกิ Essential Oil แบบยาดมจะมีปัญหาอะไรไหมครับไม่ได้มีปัญหาครับดมได้นะขึ้นเครื่องบินมีคลื่นไส้อาเจียนทุกครั้งที่บินมีรักษานอกจากทานยาแก้เมาเครื่องไหมครับไม่มีเลยครับอันนี้ถือว่าโชคร้ายนะบางคนเมาเครื่องบินง่ายเหมือนคนเมาเรือก็ได้แค่กินยานะฮะ แล้วอย่ากินอาหารจนอิ่มนะถ้ากินอาหารจนอิ่มแล้วมันจะคลื่นไส้อาเจียนโดยเฉพาะก่อนคุณขึ้นเครื่องนะครับหรือถ้าเกิดคุณคลื่นไส้อาเจียนมากลองสั่งโซดามากินซ่าๆมันจะช่วยได้หน่อยนะครับมองออกไปข้างนอกเลือกนั่งข้างหน้าต่างได้ดูข้างนอกได้นะจมูกตัน2 ข้างเวลานอนล้างจมูกแปะแผ่นคีบจมูกแล้วยังตันอยู่ต้องหายใจทางปากหายาพ่นจมูกเลยครับ เช่นยากลุ่มสเตียรอยด์หรือบางคนถ้าไปตรวจแล้วมันเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า vasomotor rhinitis คือเวลาเปลี่ยนอุณหภูมิแล้วมันตันอย่างเงี้ยอันนั้นใช้ยากลุ่ม ipratropium ได้นะครับลองไปปรึกษาหมอหูเขาจมูกให้เขาตรวจดูก็ได้นะลูกชายอายุ21มีสิวที่หลังหมอบอกว่า
แพ้นมแต่เขาดื่มนมมาตั้งแต่เด็กไม่มีอาการอะไรเลยเพิ่งมาเป็นตอนโตเกิดจากอะไรมันพวกนี้เป็นพวกฮอร์โมนนะในช่วงวัยรุ่นเนี่ยสิวขึ้นมันไม่ได้แปลกอะไรนะครับแต่ว่าเขามีการศึกษาว่าถ้าเรากินนมเนี่ยบางคนจะทำให้สิวมันขึ้นเยอะขึ้นนะครับไม่ได้แพ้หรอกนะฮะไม่ได้แพ้พวกนี้กินนมได้ปกติแต่มันแค่สิวขึ้นเยอะขึ้นเท่านั้นเองนะครับถ้าอยากจะลองดูก็ลองหยุดนมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างจากนมเช่นขนมเค้กอะไรพวกนี้นะฮะแล้วดูว่ามันดีขึ้นไหมถ้ามันไม่ดีขึ้นเลยคุณกลับไปกินนมมาเหมือนเดิมได้เลยนะครับ มะเร็งที่เป็นจากพันธุกรรมน่ากลัวเท่ากับคนที่เป็นทีหลังมันไม่มีคำว่าน่ากลัวไม่น่ากลัวมันขึ้นอยู่กับมะเร็งชนิดไหนที่คุณเจอนะครับแล้วก็อาการรุนแรงแค่ไหนนะใช้ยาดมประจำอันตรายหรือเปล่าผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับดมยาดมบ่อยๆเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณ Specialone นะครับลองไปหาดูแม่70นอนไม่ค่อยหลับทานยานอนหลับที่หมอจ่ายระยะยาวมีผลต่อสมองได้ครับผมเคยเล่าไปแล้วนะครับถ้าอยากนอนหลับไปฟังคลิปเรื่องว่าทำยังไงให้นอนหลับนะฮะในนั้นมีบอกไว้อยู่แล้วนะ อายุ 45 เป็นโรคเบเชตทานสเตียรอยด์1เม็ดเอ่อคลอโรควิน1เม็ดวันเว้นวันแล้วกดภูมิอีก1เม็ดยากดภูมิอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอีก1เม็ดสูง180หนักไป2วัดความดันทุกวันได้ไป56หัวใจ50แบบนี้ต่ำไปไหมไม่ต่ำไปปกติดีครับไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะผมเขียนหนังสือได้ดีมากขอบคุณนะครับที่อ่านด้วยถ้าใครยังไม่รู้นะครับผมก็แต่งหนังสือออกมาเล่มหนึ่งนะครับชื่อ Health Talk กับดร Tanny นะครับวางขายที่ C1 เป็นหลักนะฮะมี C1 มี 9 in มีที่ Shopee Lazada เว็บไซต์ของ C1 เองก็มีนะครับก็สามารถไปหาอ่านได้ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากซื้อเนี่ยไปยืนอ่านฟรีก่อนก็ได้นะครับสามารถไปยืนอ่านฟรีปกติเวลาผมไม่อยากซื้อหนังสืออะไรถ้ามันเขียนดีผมก็ไปอ่านฟรีๆในเล่มนั้นเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าผมเนี่ยสามารถมาเป็นอาจารย์แพทย์ที่ต่างประเทศได้ยังไงเส้นทางชีวิตเป็นยังไงผ่านอะไรมาแล้วบ้างใครอยากจะทำตามผมเนี่ยต้องเจออะไรมาบ้างนะครับแล้วก็มีวิธีในการดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองในเรื่องของโรคปอดแล้วก็ทั่วไปนะฮะอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วก็ลองไปหาอ่านดูนะครับถ้าใครไม่รู้ก็รู้ไว้เลยเนาะ เมื่อคืนที่บอกว่านอนไม่ค่อยหลับได้กล่าวว่าเป็น300มิลลิกรัมอาการดีขึ้นไม่ค่อยปวดหัวแล้วหลับดีขึ้นทำระยะสั้นๆได้นะครับระยะยาวไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับยาตัวนี้50ปีหายใจขัดเหมือนหายใจได้ไม่เต็มแบบนี้เกิดจากอะไรได้บ้างตอบไม่ได้เลยนะให้ข้อมูลมันน้อยเกินไปคือส่วนใหญ่เวลาข้อมูลน้อยแบบนี้ผมก็มั่วแล้วอะคุณอาจจะเป็นหอบหืดก็ได้ไปเจอสิ่งที่แพ้มาก็ได้นะครับคุณอาจจะเป็นกรดไหลย้อนแล้วทำให้เป็นแบบนั้นก็ได้นะ คือได้หลายอย่างหรือคุณไปดมอะไรเข้าไปแล้วก็เกิดหลอดลมมันมีการตอบสนองผิดปกติขัดๆก็แบบนั้นได้หรือบางคนเครียดมากไปก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะดังนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าของคุณเป็นอะไรต้องไปตรวจดูนะครับเจอพยาบาลไทยในอเมริกาบ่อยหรือเปล่าไม่บ่อยเลยครับผมยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆมีแต่พยาบาลที่เกิดที่อเมริกาเอ๊ยไม่ใช่ที่อเมริกาดิเป็นคนไทยที่เกิดที่อิรักหรืออะไรไม่รู้สักอย่างเนี่ย คือก็เป็นพยาบาลที่ผมทำงานด้วยนะตอนที่อยู่ที่ Brigham เขาเป็นคนไทยแม่เป็นคนไทยพ่อเป็นทหารฝรั่งแล้วก็เจอกันแต่งงานกันแล้วก็รู้สึกตอนนั้นไปประจำที่อิรักหรือสักที่หนึ่งแล้วก็คลอดเขาที่นั่นนะแล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่อเมริกาแต่เขาพูดไทยไม่ได้นะพูดไทยไม่ได้แต่แม่เขาพูดได้นะครับก็นั่นแหละเป็นพยาบาลคนไทยคนเดียวที่ทำงานด้วยนะอยู่ในหน่วยลอกบุกถ่ายปอดนะครับ ปัจจัยอะไรที่ทำให้เด็กคนนั้นเป็น asthma ถ้าไม่นับ asthma ใน first degree relative allergic rhinitis atopic dermatitis ปัจจัยทางด้านพันธุกรรมเป็นหลักเลยครับ asthma เนี่ยเป็นโรคทางพันธุกรรมนะพันธุกรรมนี่ไม่ได้หมายความพ่อเป็นแล้วลูกต้องเป็นมันเป็นที่ลูกอย่างเดียวโดยที่พ่อไม่เป็นก็ได้นะครับแล้ว asthma เนี่ยมันก็จะมีเป็น2แบบแรกคือ allergic asthma นะครับมีคนที่ถามนี่น่าจะเป็นหมอหรือสักอย่างนี่แหละถ้าใช้ภาษาหมอผมก็ขอใช้ภาษาหมอกลับกับคุณเลยนะ ก็เป็น T2 นะถ้า Type 2 asthma เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีลักษณะเด่นตรงที่มีพวกมี mast cell degranulation ได้มี IgE ที่สูงขึ้นได้นะครับแล้วก็มี eosinophil ที่สูงขึ้นมาได้พวกนี้ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับinterleukin 4 13 5เป็นหลักนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันมีความเกี่ยวข้องกับการภูมิแพ้นะส่วน non allergic asthma พวกนี้จะเรียกว่าเป็น type 1 inflammation ก็จะเกิดขึ้นกับ T helper 1 T helper 17นะครับพวกนี้เนี่ย
มันจะไม่ค่อยมี eosinophil สูงนะครับแล้วก็ตัว IgE เนี่ยจะไม่สูงตัวอินเตอร์ลิวคินที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพวก T helper 1มากสอยนะครับจะเป็นพวกอินเตอร์เฟอรนแกมมานะจะมี IL-2 IL-17 พวกนี้จะมีความเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ถ้าขึ้น upstream หน่อยก็จะเป็นพวกตัว TSLP thymic stromal cell lymphopoietin นะครับพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่มันมีปัญหาได้แล้วเราก็มียาไปยับยั้งมันด้วยนะครับยาชื่อ Trespire นะครับ Tezepelumab นะฮะก็ใช้ในการรักษาตรงนี้ได้แล้วก็ที่คุณไหมอาจจะสงสัยเนี่ยมันจะมี IL-33 ตัวหนึ่งซึ่งทำให้เกิด fibrosis ได้ก็จะเจอในแอสมาที่เป็นรุนแรงเป็นนานๆได้แล้วเกิดแอสมาพวกนี้เป็นแบบรุนแรงนานๆแล้วบางคนจะเกิดไปเป็นภาวะ COPD ไปเลยนะครับโดยแอสมาเนี่ยมักจะตายจากการที่มันมีพวก mucus plug อยู่ข้างในแล้วก็ต้องไปแกะมันออกมาด้วยเหตุผลต่างๆนานานะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็จะเน้นยากลุ่ม biologics นะครับ biologic ไม่จำเป็นจะต้องรอจนกระทั่งเราเป็นแอสมาใช้ยาอะไรแล้วไม่หายนะมันเริ่มตั้งแต่แรกได้เราต้องมีการดูเราเรียกว่า endotype ของแอสมาตั้งแต่แรก endotype เนี่ยจะยุ่งมากแล้วจะสนุกแต่มันดีคุณต้องดูว่าเป็น type 2 หรือ type 1 ก่อน type 2 ก็อาจจะมี atopic dermatitis มี allergic rhinitis พวกนี้ตามมานะครับแล้วก็ต้องไปดู comorbidity เช่นคุณมี ABPA ABPM อะไรอย่างนี้หรือเปล่ารักษาพวกนั้นไปนะแล้วถ้าเกิดไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็มาดูตรวจมาร์เกอร์ตรวจฟีโนตรวจ IgE ตรวจ eosinophils ดูว่ามันมีตรงไหนที่เราใช้ biologics ที่ถูกต้องได้หรือเปล่าถ้าเกิดมี comorbidity เช่น chronic rhinosinusitis เนี่ยเราจะใช้ Dupixent นะครับ Dupilumab ได้ผลดีมากนะถ้าว่าใครอยากจะรู้เรื่อง biologics แบบลึกๆอยากจะคุยเรื่อง asthma คุณไปหาคนมานัดมาได้เยอะๆเลยผมจะคุยให้ฟังว่ามันยังไงบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเล่าตรงนี้เดี๋ยวคนฟังก็จะงงใหญ่นะเพราะว่านี่แหละคือความแตกต่างระหว่างหมอจริงกับหมอไม่จริงถ้าหมอไม่จริงไม่สามารถพูดได้อย่างผมได้นะต่อให้เป็นหมอจริงถ้าไม่ใช่หมอเฉพาะทางด้านนี้มันก็ไม่รู้อยู่ดีนะฮะดังนั้นผมพูดเล่นๆแค่นี้แล้วกันในฐานะที่คุณ KJ06 ถามภาษาหมอมาดังนั้นแปลว่าผมคิดว่าคุณน่าจะเข้าใจภาษาหมอที่ผมพูดไปเมื่อกี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ กระบวนการไกลโคเจโนไลซิสเป็นกระบวนการรักษาน้ำตาลในเลือดด้วยหรือเปล่านะใช่ครับเวลาที่เราน้ำตาลต่ำมันก็จะมีการสลายไกลโคเจนตามตับตามกล้ามเนื้อออกมาเป็นพลังงานให้เรานะครับอายุ90คนไหนผ่านมาได้แข็งแรงมากก็นะใช่นะเห็นข่าวนักศึกษาแพทย์ Harvard Med School ทานไข่700กับฟอง LDL ลดมีความเห็นอย่างไรมีความเห็นว่าสามารถทำได้ในคนคนนั้นเท่านั้นนะครับถ้าเป็นคนอื่นมันก็อาจจะทำไม่ได้แบบนั้นการที่เราจะไปทำตามใครสักคนหนึ่งเนี่ย ข้อแรกเราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นคนเดียวกับเขาหรือเปล่าหน้าเราเหมือนเขาไหมใช้ชีวิตอย่างเดียวกับเขาหรือเปล่านะบางคนบอกว่าให้เขาทำอย่างนั้นแล้วเขาไม่เห็นเป็นอะไรเลยไม่เสมอไปนะถ้าคุณทำคุณอาจจะมีปัญหาก็ได้นะอย่างน้อยพลังงานแคลอรี่ที่มาจากไข่ก็เยอะเกินนะครับบางคนกินเข้าไปได้พลังงานเยอะขนาดนั้นก็เป็นไงเบาหวานแย่น้ำหนักไม่ลดนะโปรตีนที่มันเยอะเกินมันมีผลต่อไตได้อีกต่างหากนะครับนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ออกกำลังกายหนักเหมือนเขาพันธุกรรมอย่างเดียวกับเขาทำตามเหมือนเขาแน่นอนว่ามันจะได้ผลแบบเขาอาจจะได้ผลที่แตกต่างไปกว่าเดิมก็ได้นะครับอันนี้เราตอบไม่ได้เพราะว่าตัวอย่าง n เท่ากับ1เราก็ยังยืนยันอะไรไม่ได้แต่ว่ามันก็เป็น proof of concept อย่างหนึ่งซึ่งทำให้เรารู้ว่าคนบางคนก็กินเข้าไปแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะขับถ่ายไม่ดีมีผลต่อสุขภาพผิวไหมครับมีมันหมองนะฮะที่นี่เริ่มหนาวหรือยังก็เริ่มบ้างแล้วครับนานมาก90ปีมีการเก็บข้อมูลที่แน่นมากๆใช่นะฮะ คือสมัยก่อนวัณโรคเนี่ยเล่าแล้วมันมากเลยเพราะว่าตอนแรกที่เขาเจอยามันไปเจอยาชื่อ Streptomycin ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังใช้กันอยู่นะแต่ไม่ค่อยใช้เท่าไรมันเป็นยาฉีดตัวหนึ่งเข้ากล้ามเจ็บมากเลยนะครับก็ใช้ตัวนั้นแล้วก็ตัวหนึ่งชื่ออีกตัวหนึ่งอ่า Para-amino salicylic acid หรือ PAS นะครับยาตัวนี้ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่แต่ใช้กับวัณโรคดื้อยาแล้วมันมันทนไม่ค่อยได้กินแล้วคลื่นไส้อาเจียนแบบสุดๆไปเลยอะนะแต่ว่าสมัยนั้นไม่มีทางเลือกมันก็มียาแค่2ตัวตอนนั้นน่ะ นะใช้แล้วมันก็วัณโรคหายนะแต่มันกลับมาเป็นใหม่เออกินยาไป2ปีอะแล้วมันกลับมาเป็นใหม่เฮ้ยตัวหนึ่งกินตัวหนึ่งฉีดนะ2ปีเป็นใหม่ Streptomycin เนี่ยมีปัญหาต่อเรื่องไตกับหูได้เลยนะคือฉีดปุ๊บถ้าหูดับก็คือดับเลยอะหยุดก็ไม่หายด้วยอาจจะดีขึ้นได้บ้างนะครับแต่ว่าตอนนั้นไม่มีทางเลือกแล้วอะจะเลือกหูดับเลือกตายอะใช่ไหมงั้นตอนนั้นก็จะมีอุบัติการณ์ของการเกิดหูดับจากไอ้ Streptomycin เนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ
จนตอนหลังเขามาพัฒนายาตัวอื่นๆมาก็สามารถจัดการกับวัณโรคได้ดีขึ้นนะเจ็บตึงที่ข้อนิ้วมือข้อแรกทุกนิ้วตอนตื่นเช้าประมาณครึ่งชั่วโมงหายมีความเสี่ยงเป็นโรคอะไรบ้างโรคภูมิต่อต้านตัวเองได้หลายโรคเลยแหละครับถ้าเป็นข้อนิ้วแรกหมายความว่าอันนี้หรือเปล่าอันนี้หรือตรงปลายนิ้วหรือตรงต้นนิ้วถ้าเป็นตรงต้นนิ้วเนี่ยก็ต้องระวังแล้วเพราะว่าพวกโรครุมาตอยด์โรคพวกเนี้ยต้องไปตรวจกับหมอนะครับ แพ้อากาศความหมายคือเวลาอากาศเปลี่ยนจะมีอาการใช่หรือเปล่า มีความหมายกว้างกว่านี้ความหมายในทางประชาชนทั่วไปก็เวลาอากาศเปลี่ยนอากาศหนาวอากาศเย็นก็จะเกิดอาการพวกนั้นขึ้นมาได้หรือบางกรณีไปเจอสิ่งที่แพ้เช่นเกสรดอกไม้ก็มีอาการหรือเจอควันก็มีอาการแบบนั้นเป็นต้นนะแต่ในทางการแพทย์มันแยกเป็นหลายโรคนะครับเช่นถ้ามีอาการเมื่อไปเจออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปจะไม่ว่าจะร้อนหรือจะเย็นหรือจะเป็นความชื้นความกดอากาศที่เปลี่ยนไปพวกเนี้ย มันมีอาการเราจะเรียกว่า vasomotor rhinitis นะครับหรือถ้าเกิดเป็นคนที่ไปเจอเกสรแล้วมันแพ้มีอาการขึ้นมานะพวกนั้นก็จะเป็น allergic rhinitis ซึ่งแตกต่างกันไป rhinitis คือจมูกอักเสบแต่มันอักเสบเพราะว่าอะไรทางการแพทย์ก็จะมีการบอกเป็นเหตุผลนะ vasomotor เกี่ยวข้องกับเรื่องของการควบคุมระบบหลอดเลือดตรงบริเวณจมูกถ้าเป็น allergic จะเป็นผลตอบสนองทางภูมิคุ้มกันที่มันไวจนเกินไปเกิดการแพ้อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่คนรวมๆก็เรียกแพ้อากาศง่ายดีนะ แสบตาเคืองตาจนน้ำตาไหลหลังเจอลมเจอแสงแดดเป็นอาการตาแห้งไหมครับใช่ครับผมเคยบอกวิธีในการแก้ไขตาแห้งไปแล้วนะลองไปดูนะฮะส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนบนจะเห็นส่วนคอและกล่องเสียงไหมเห็นนะฮะแต่ว่าหมอเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญมากมายเพราะว่ากล่องเสียงกับหลอดคอเนี่ยมันคนละที่กันมันอยู่ใกล้กันก็จริงแต่หมอเขาไม่ได้สนใจกล่องเสียงเขาจะไปลงไปดูในหลอดอาหารเรามากกว่านะครับดังนั้นบางทีเจออะไรเขาก็ถ้าหมอที่เขาดูหน่อยก็อาจจะ เฮ้ยมันเป็นอะไรแต่ถ้าเกิดหมอที่เขาไม่ได้สนใจเขาก็ผ่านไปนะฮะอยากรู้เรื่องเหงื่อส่วนประกอบเวลาเสียเหงื่อจะต้องระวังโรคอะไรบ้างดื่มกาแฟร้อนนี่สักพักเหงื่อเปียกโชกเลยอายุ65เหงื่อเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโซเดียมคลอไรด์เป็นหลักเลยนะฮะโซเดียมคลอไรด์ก็เกลือเราเนี่ยนะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแค่เป็นแค่กินกาแฟแล้วเหงื่อโชกนี่ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นมันไม่เกิดอะไรคุณไม่ต้องกินอะไรเสริมแต่ถ้าเกิดคุณเป็นพวกนักวิ่งมาราธอนเนี่ยอย่างงั้นคุณอาจจะต้องกินเกลือแร่เข้าไปเสริมนะครับ ผมเคยซื้อลอตเตอรี่ที่อเมริกาไหมครับเคยแล้วก็ไม่ถูกด้วยครับเป็นสิวต้องรักษาอย่างไรบ้างไปหาหมอสิวดูนะครับแต่สิ่งที่คุณทำได้นอนให้มันเพียงพอลดความเครียดแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ผลิตภัณฑ์จากนมอยู่นะครับลองลดดูลองหยุดไปก่อนเช่นขนมต่างๆที่มันมีนมอยู่นะช็อกโกแลตที่มันมีช็อกโกแลตปนนมอะไรเงี้ยลองลดดูก่อนมันหลายคนจะดีขึ้นนะครับไม่ชอบแมลงสาบอ๋อแค่เป็นแมลงสาบก็ผิดเหรอ ตีแมลงสาบจนสูญพันธุ์ไม่ได้สูญพันธุ์มันก็อยู่แถวนั้นแหละผมนี่ไม่ได้แค่ฆ่าแมลงสาบอย่างเดียวนะผมฆ่าแมลงวันด้วยโดยการเอาหนังสติ๊กไปยิงแมลงวันคือสมัยก่อนผมสะสมหนังสติ๊กอะเวลาที่แบบเราได้ถุงอะไรมาใช่ไหมมันมีหนังสติ๊กผูกไว้ตรงปากถุงเวลาเราซื้ออาหารมาผมก็จะเก็บสะสมหนังสติ๊กเนี่ยเอามาห้อยกันเป็นพวงใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเยอะๆเลยแล้วก็สะพายไปแล้วพอไปเจอแหล่งแมลงวันเราก็จะเอาหนังสติ๊กมายิงทีละตัวยิงทีละตัวไปเรื่อยๆ แล้วก็ที่ประจำของผมคือกองขยะเวลาที่ขยะมันวางไว้หน้าบ้านที่มันเหม็นๆมีน้ำเละๆเนี่ยแมงวันมันชอบมากเลยผมก็ไปตรงนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นแหล่งแมลงวันกองทัพมันอยู่ตรงนั้นฐานทัพหลักมันอยู่ตรงนั้นยิงจนกระทั่งมันไม่มีแมลงวันสักตัวเหลือเลยอะไปทุกวันเวลาเราปิดเทอมเนี่ยเราไม่ได้ไปไหนเราก็ไปเล่นที่ถังขยะนะพ่อแม่มาฟังคงไม่รู้นะเพราะว่าสมัยก่อนผมก็ไม่ได้สนใจใครนะเราจะไปเล่นตรงไหนก็เรื่องของเราเราก็แบบว่าออกมาแล้ว วันหยุดเราตื่นมาแล้วทำอะไรดีกินข้าวเช้าเสร็จเราลงไปยิงแมลงวันกันดีกว่าเนี่ยถืออย่างนี้มาแล้วก็ไปที่ถังขยะยิงตอนนั้นเนี่ยบ้านผมไม่มีแมลงวันเหลือสักตัวเนี่ยยิงเกลี้ยงหมดเลยน่าจะบาปมากแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าตายไปเป็นแมลงวันของผมก็คนแรกแล้วแหละน่าจะฆ่าแมลงวันมากกว่าคนทุกคนในนี้รวมกันซะอีกนะครับวันหนึ่งอย่างน้อยก็ต้อง100 ตัวสบายๆเลยอะนะศูนย์หัวใจดูเส้นเลือดหัวใจตีบหมอดูให้ไหมว่าเป็น myocardial bridging ด้วยหรือเปล่า ถ้าเขาสงสัยเขาก็สามารถดูได้ครับแต่มันก็ไม่เสมอไปนะต้องเป็นหมอที่มีประสบการณ์พอสมควรที่เขาจะสามารถดู myocardial bridging ได้นะครับสมัยวัยรุ่นใช้หนังยางยิงแมลงสาบทีเดียวตายเนาะทีนี้ไม่ทำแล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ก็ดีแล้วครับแม่ผ่ามะเร็งไทรอยด์และต่อมน้ำเหลืองพอสัปดาห์ต่อมามีหายใจไม่อิ่มเหนื่อยพาไปโรงพยาบาลดีขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ไม่หายต้องถามอีกก่อนว่ามันคืออะไรครับ
ผมไม่สามารถตอบได้เลยว่ามันเป็นอะไรนะคือของพวกเนี้ยคนที่ตอบได้ดีที่สุดคือหมอของคุณแล้วถามเขาเลยว่าเขาเป็นอะไรถึงจะเหนื่อยหอบแบบนั้นนะครับเช่นตอนผ่าตัดแล้วมันไปโดนเส้นอะไรสักอย่างเส้นประสาททำให้มีหลอดเสียงผิดปกติแล้วก็สำลักลงไปลงปอดแล้วก็เหนื่อยผิดปกติไหมหรือว่าดมยาสลบแล้วมันเกิดปอดแฟบขึ้นมาอันนั้นก็ต้องไปออกกำลังกายบริหารปอดอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปหรือมันเป็นอะไรจากอย่างอื่นซึ่งตรงนี้ผมตอบไม่ได้นะต้องถามหมอที่เขาดูแลคุณอยู่นะครับ อวัยวะอะไรพังง่ายสุดไม่รู้เหมือนกันนะมันไม่มีอันนั้นนะครับทำไมผู้ชายแพ้ท้องแทนผู้หญิงได้ไม่ทราบเหมือนกันครับเป็นอาการทางจิตนะครับเดี๋ยวไว้คุณเพียวมีสามีแล้วก็ลองดูว่าสามีคุณเพียวจะแพ้ท้องหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับไม่สามารถตอบได้เหมือนกันแต่มันก็มีไปหาหมอบอกว่าตรวจค่ามะเร็งลดจาก300เหลือ10ค่ามะเร็งในเลือดเท่าไรถึงจะดีปกติผมไม่เคยตรวจค่ามะเร็งครับดังนั้นไม่แนะนำให้ตรวจตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ใครที่ไปตรวจค่ามะเร็งมาเนี่ยนะครับไปถามหมอที่เขาตรวจถามว่าทำไมมันถึงเป็นทำไมมันถึงสูงแล้วทำไมมันต้องเท่าไรอะไรยังไงกันแน่เพราะว่าในทางการแพทย์เนี่ยเขาไม่แนะนำให้ตรวจค่ามะเร็งกันคนที่เขาตรวจเนี่ยเพื่อการค้าล้วนๆเลยเพื่อเก็บตังค์คุณล้วนๆเพราะว่าออกมาแล้วค่ามันสูงคุณก็จะกังวลว่าคุณเป็นมะเร็งอะไรสักอย่างหนึ่งในร่างกายหรือเปล่านะครับก็จะไปตรวจโน่นตรวจนี่บางทีตรวจไม่เจอว่ามันเป็นอะไรก็จะกังวลเอ๊ะมันต้องมีตรงไหนซ่อนอยู่ในร่างกายเดี๋ยวจะกลายมาเป็นมะเร็งในอนาคตหรือเปล่าใช่ไหมครับหรือบางคน เอ๊ะค่ามันลดลงแล้วอย่างของคุณน่ะมันจะสูงขึ้นมาอีกหรือเปล่าทำยังไงให้มันอยู่เหมือนเดิมคือไม่มีใครตอบไอ้พวกนี้ได้เลยสักอย่างนะครับดังนั้นผมก็จะแนะนำมาตั้งแต่แรกว่าไม่ต้องไปตรวจมันตรวจแล้วเสียเวลามันไม่ช่วยอะไรเลยยกเว้นช่วยทำให้คุณกังวลมากกว่าเดิมนะครับบางคนมือเย็นมืออุ่นไม่ทราบเหมือนกันบางคนก็เป็นพันธุกรรมบางคนเป็นโลหิตจางก็มือจะเย็นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับบางคนเป็นไทรอยด์ต่ำก็จะตัวเย็นกว่าคนเป็นไทรอยด์สูงบางคนตั้งครรภ์อยู่อุณหภูมิก็สูงกว่าเนื่องจากว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของset point ของอุณหภูมิที่ thalamus นะครับพวกนี้ก็อุณหภูมิสูงกว่าคนอื่นได้นะก็แล้วแต่คนถ้าเลือดคนไหนไปเลี้ยงตรงบริเวณมือมากก็มือจะอุ่นกว่าปกติได้นะครับ เป็นความดันในปอดสูงตอนนี้ใช้เครื่อง CPAP ตอนนอนถ้าไม่ใส่น้ำในเครื่องได้ไหมครับได้ครับถ้าเกิดว่าใส่ถ้าไม่ใส่แล้วคอไม่แห้งก็ไม่จำเป็นต้องใส่ได้ครับวัยรุ่นเตรียมสอบเข้ามหาลัยทั้งพักผ่อนน้อยเครียดมีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างผมเคยทำคลิปไปแล้วครับสำหรับคนที่นอนน้อยนะครับสิ่งที่ต้องทำคือกินน้ำให้เพียงพอนะครับแล้วก็ต้องออกกำลังกายแน่นอนเพราะถ้าไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยมันจะเพลียกว่าเดิมสมองก็จะไม่แจ่มใสแล้วมันก็จะสู้ข้อสอบไม่ได้นะครับมันก็จะอ่านได้ไม่ค่อยดี ที่สำคัญถ้าเกิดคนไหนมีการหยุดหายใจในขณะหลับควรต้องรีบใช้ CPAP นะผมบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าไอ้ของแบบนี้เจอในวัยรุ่นได้นะครับพวกที่นอนกรนเนี่ยใช่แน่ๆนะครับส่วนพวกที่นอนไม่กรนคือแบบนอนพอแล้วตื่นขึ้นมามันมึนหัวมันเพลียไม่ใช่เพราะว่าอ่านหนังสือสอบนะบางคนอาจจะเป็นเพราะว่ามีการหยุดหายใจในขณะหลับด้วยนะครับย้อมสีพิเศษจากชิ้นเนื้อที่ผ่าตัดแล้วคือประมาณอะไรเครียดจังเขาก็จะย้อมสีพิเศษเพื่อจะบอกว่าไอ้เนื้อเยื่อนั้นน่ะมันเป็นอะไรนะครับ หรือบางทีถ้าเกิดสมมุติมันออกมาเป็นมะเร็งเนี่ยเขาจะได้ดูว่ามันมีเป้าอะไรที่สามารถมุ่งได้ไหมเพื่อที่จะเลือกยามุ่งเป้าหรือบางทีเราใช้ยาบางตัวที่เฉพาะเจาะจงกับสิ่งนั้นให้มากกว่าปกตินะครับขอบคุณคุณ You Love Lily นะครับส่งกุหลาบมานะครับคุณมาม่าเหมยส่งไอศกรีมมาก็ขอบคุณด้วยนะครับอยากอดทนต่อความเครียดได้สูงต้องทำยังไงรู้ว่าคนที่อดทนสูงได้ตลอดรู้สึกยังไง ถ้าอยากจะอดทนได้สูงๆก็ต้องมีการฝึกนะครับฝึกเจอความเครียดทีละเล็กทีละน้อยนะครับแล้วก็ช่วงไหนที่เครียดมากก็ปรึกษาจิตแพทย์หรือก็ออกกำลังกายมันก็สามารถช่วยเรื่องพวกนี้ได้นะครับอยู่ๆแขนไม่มีแรงเกิดจากอะไรถ้าแขนสองข้างไม่มีแรงเนี่ยไม่มีอะไรทั้งสิ้นน่ะมันเป็นทางด้านจิตใจเป็นหลักแต่ถ้าแขนข้างใดข้างหนึ่งอยู่ๆไม่มีแรงไปเลยเนี่ยต้องสงสัยเส้นเลือดสมองตีบนะครับต้องไปหาหมอเดี๋ยวนั้นวันนั้นเลยด้วยนะครับหนังสือผมมีแบบ E-book ในเว็บไหมมีครับมี E-book ด้วยนะ ขอบคุณเคกริดนะครับที่ส่งของมาให้นะครับคุณโอเบบีติดตามมาตลอดก็ขอบคุณด้วยนะครับแสบคันหน้าเพราะทาครีมมีส่วนผสมไฮยาลูรอนจะทาอะไรแก้ได้ทำอะไรไม่ได้ครับไฮยาลูรอนเนี่ยไม่แพ้นะครับไม่แพ้แล้วไม่ควรจะมีแบบนั้นด้วยต้องเป็นส่วนผสมอย่างอื่นที่อยู่ในครีมวิธีก็คืออย่าใช้อะไรตอนนี้น้ำเปล่าอย่างเดียวล้างหน้านะครับไม่ต้องใช้สบู่อะไรล้างหน้าด้วยถ้าจะใช้เนี่ยผมแนะนำยี่ห้อชื่อ Cetaphil เป็นยี่ห้อเดียวซึ่งอ่อนโยนที่สุดเท่าที่ผมเคยลองมานะ คุณไปลองใช้ดูก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไปเจอยี่ห้ออื่นที่มันดีกว่าก็ไปเอาอันนั้นแล้วกันนะครับ
ยาต้านไวรัสตับอักเสบ B ชนิดไหนไม่ทำร้ายไตมันไม่มีตัวไหนทำร้ายไตเท่าไรนะครับอาจจะมียกเว้น Tenofovir แต่ Tenofovir ถ้าเป็น Tenofovir Alafenamide ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับปกติหมอเขาจะเลือกให้คุณอยู่แล้วนะครับคุณไม่ต้องเลือกด้วยตัวเองนะครับนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ ไอก่อนนอนทุกคืนเกิดจากอะไรได้บ้าง มี2สาเหตุหลักๆ อย่างแรกก็คือมีลมอะไรเป่าโดนหน้าเราตลอดเวลานะครับคือฝุ่นจากในนั้นมันมาโดนหน้าทำให้เราไอตลอดเวลากับอีกแบบหนึ่งคือตอนนั่งอยู่ไม่ไอนอนลงไปปุ๊บสักพักเนี่ยไม่กี่นาทีไอทันทีไอ้เนี่ยกรดไหลย้อนชัวร์100%เลยนะครับวิธีรักษาทั้ง2อย่างผมก็เคยบอกไปแล้วว่าทำยังไงนะครับต้องลองไปหาดูนะครับอาการเริ่มต้นของเส้นเลือดขอดที่ขาเป็นยังไงมันก็จะเห็นเส้นเลือดขึ้นมาตรงบริเวณนั้นนะมันปูดโปนขึ้นมานะครับ ผักไฮโดรโปนิกประจำรับประทานมีโทษอะไรไหมครับคือตัวมันเองก็ไม่ได้มีโทษอะไรนะครับแต่ว่ามันก็มีอะไรเจือปนมาในไฮโดรโปนิกได้อยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันใช้ปุ๋ยเทียมใช้อะไรเพาะในพลาสติกก็จะมีไมโครพลาสติกมาแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเราทานให้มันสมดุลคาร์ดีโอเบากับหนักแบบไหนดีต่อปอดมากกว่ากันสลับกันครับมันทำแบบใดแบบหนึ่งไม่ดีนะครับ CT สแกนเจอก้อนที่ปอด3เซนถ้าเอาผลเอ็กซเรย์2-3ปีมาดูมีประโยชน์ไหมครับมีครับจะได้เทียบกันดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับชีพจรร้อยเวลาปกติเกี่ยวกับเนื้องอกไทรอยด์ไหมครับถ้าเป็นเนื้องอกที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยเกี่ยวแต่ถ้าเกิดมีเนื้องอกเฉยๆแล้วไม่ได้เป็นพิษเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ Cholestasis คือโรคอะไรหาศัพท์ไทยไม่พบอืมมันคือโรคที่น้ำดีมันคั่งอะครับ Chole ก็คือน้ำดี Stasis แปลว่าอยู่นิ่งเฉยนะครับน้ำดีอยู่นิ่งเฉยก็คือน้ำดีมันคั่งแต่มันก็ต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมมันถึงคั่งนะครับเวลาเกิด Cholestasis ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอก็คือ bilirubin ซึ่งมันเป็นสารชนิดหนึ่งที่ตับมันต้องขับทิ้งออกไปเนี่ยมันขับมาไม่ได้ก็จะทำให้ตัวเหลืองตาเหลืองนะครับนี่ก็คือภาวะ Cholestasis นะครับ อาจจะเกิดจากนิ่วไปอุดตันท่อน้ำดีก็ได้หรือว่าท่อน้ำดีมีปัญหาจากเหตุผลต่างๆหรือยาบางชนิดมันก็ทำให้เกิด cholestasis ได้ดังนั้นต้องไปสอบถามคุณหมอเขาว่าของคุณเกิดจากอะไรหรือบางคนเนี่ยเกิดจากโรคภูมิต่อต้านตัวเองไปทำลายท่อน้ำดีพวกนี้ก็จะเกิด cholestasis ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหาทุกอย่างแล้วไม่เจออะไรหมอก็จะให้ยาที่มันไปช่วยเรื่องจะให้แบบเป็นเรียกว่า bile salt นะครับคือเป็นเกลือของน้ำดีเพื่อที่จะไปทำให้เกิดการขับเอาตัว bilirubin ออกมาได้ดีขึ้นนะครับยาตัวนี้ชื่อว่า Ursodiol นะครับชื่อเต็มๆคือ Ursodeoxycholic acid นะลองถามหมอโรคตับดูก็ได้ครับเขารู้จักยาตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เหงื่อออกง่ายมากสาเหตุจากอะไร มันเป็นพันธุกรรมครับมีวิธีแก้ยังไงบ้างอยู่ในที่เย็นๆนะครับอย่างเดียวเลยหรือถ้าเกิดเหงื่อออกเยอะเกินไปลองไปหาหมอผิวหนังดูนะครับเขาสามารถที่จะยิงเอาทำลายต่อมเหงื่อของเราได้ทำให้เหงื่อมันไม่ค่อยออกนะครับกิน Tamoxifen มา3เดือนมีอาการมือชานิ้วชามีวิธีช่วยยังไงได้บ้างอือันนี้ทำอะไรไม่ได้มันเป็นผลจากตัวยานี่แหละนะครับบางคนปีนแล้วก็เป็นแบบนั้นได้นะครับ อาจจะต้องไปปรึกษาหมอขอเขาลดยาหรือขอเปลี่ยนชนิดยาจาก Tamoxifen ไปเป็นตัวอื่นนะครับตัวแต่กินตัวอื่นก็มีปัญหาอย่างอื่นเหมือนกันนะก็ต้องลองไปคุยกับคุณหมอเขาดูก่อนว่ามันสามารถใช้ยาตัวอื่นแทน Tamoxifen ได้หรือเปล่านะครับคือเราอาจจะกินยาพวกกลุ่ม aromatase inhibitor ได้ Exemestane พวกเนี้ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับหายใจไม่สุดหาไม่สุดเกิดจากอะไรได้บ้างลมตีได้ไหมครับได้ครับกรดไหลย้อนก็สามารถทำให้เป็นแบบนั้นได้เสียชีวิตจากหัวใจวายเฉียบพลันมีเลือดออกได้หรือเปล่า มันก็ไม่ได้แปลว่าห้ามมีครับมันมีก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับหัวใจวายนะครับที่ทำให้เลือดออกนะครับเช่นสมมุติว่าคุณโดนมีดบาดแล้วคุณหัวใจวายพร้อมกันคุณเลือดออกได้ไหมก็ได้ก็เลือดมันออกจากมีดที่บาดอะใช่ไหมหรือคุณโดนชกหน้าโอ้เลือดออกปากแล้วตอนนั้นหัวใจวายตายพอดีก็เลือดออกที่ปากก็เลือดออกได้ถูกไหมอายุ33สูบบุหรี่ครั้งแรก1มวนไอแห้งเรื้อรังมา25วันหลอดลมไอเสมหะ ไม่ใช่คนดื่มแอลกอฮอล์ไม่มีโรคประจำตัวเวตเทรนนิ่งประจำไม่อยู่กับคนนานเกิน8ชั่วโมงวันละคงไม่ใช่คาดว่าเป็นบุหรี่ครับสูบทำไมอะของมันชัดเจนที่สุดแล้วไม่ต้องไปหาอย่างอื่นคุณเลิกสูบไปก่อนเลยนะครับเลิกสูบอันดับแรกเลยไม่ต้องไปสูบแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะสูบน้อยสูบเยอะมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณคุณวรัญญานะครับที่สนับสนุนมาเราเอาลูกโป่งให้ถือไปเล่นนะครับตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจปกติแต่ยังหายใจไม่อิ่มมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับหัวใจไฟฟ้าอยู่แล้วนะเหนื่อยปวดแน่นกดทับที่หัวใจต้องไปตรวจด้วยวิธีอื่นอย่างไรบ้างเพื่อทราบว่าเป็นอะไรต้องไปสอบถามคุณหมอก่อนเลยเวลาคนที่มีอาการต่างๆมาไม่ควรถามผมนะควรจะถามหมอเพราะว่ามันจะต้องซักประวัติอีกอย่างเยอะอะว่าที่บอกเหนื่อยหายใจไม่อิ่มนี่คือทำอะไรแล้วเหนื่อยทำได้แค่ไหนนะครับแล้วพักนานหรือเปล่าถึงจะหายเหนื่อยหรือมันเหนื่อยตลอดเวลาตั้งแต่แรกนะ มีอาการเหนื่อยนี่มันเป็นแบบไหน มีอาการใจสั่นร่วมด้วยหรือไม่ ใจสั่นนี่เป็นในหายหรือมันเป็นตลอดเวลานะครับ แล้วแน่นหน้าอกที่บอกแน่นตรงไหนอะแน่นข้างซ้ายแน่นข้างขวาแน่นตรงกลางแล้วแน่นมันร้าวไปหลังหรือไปที่ไหนอย่างอื่นอีกหรือเปล่าทำตอนไหนแล้วมันแน่นขึ้นมานะครับอาการเหนื่อยกับอาการแน่นมาพร้อมกันหรือไม่หรือมาไม่พร้อมกันมีอาการอะไรนำมาก่อนไหมเคยหน้ามืดหรือเปล่าประจำเดือนมาเยอะแค่ไหนหรือมันมาน้อย คือมันต้องละเอียดมากกว่าผมจะสามารถตอบคำถามคุณได้นะถ้าอยู่ๆกระโดดไปตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจปกติไม่ได้บอกอะไรผมเลยหรือตรวจปอดตรวจหัวใจปกติมันไม่ปกติสำหรับผมเพราะว่าบางทีเช่นถ้าเกิดคุณเป็นโรคหอบหืดตรวจปอดก็ปกติได้นะคุณเป็นหัวใจเต้นผิดปกติตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจยังปกติได้เลยไม่ได้แปลว่าผิดปกตินะครับมันก็จำเป็นจะต้องมีประวัติอะไรมากกว่านี้ก่อนถึงผมจะสามารถตอบคุณได้ดังนั้นถ้าไม่แน่ใจลองกลับไปสอบถามคุณหมอที่เขาตรวจคุณนั่นแหละครับนะ บางคนก็เป็นแค่เครียดเฉยๆนอนไม่พอนอนแล้วหยุดหายใจในขณะหลับตื่นมาตอนเช้าปวดหัวอ่อนเพลียนั่นก็ใช่แน่ๆหยุดหายใจในขณะหลับนะครับก่อนผ่าตัดตาทำไมหมอห้ามใจห้ามไอห้ามจามเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเพิ่มความดันลูกตาทำให้การผ่าตัดมีปัญหาได้ครับส่วนใหญ่มันมักจะห้ามทำหลังผ่าตัดมากกว่ากินยาระบายระยะเวลานานลองหยุดยาระบายแล้วมันไม่ถ่ายเองคงต้องกลับมาใช้ยาเหมือนเดิมอยากให้ลำไส้ทำงานเองได้เหมือนเดิมก็สามารถทำได้ครับผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับแล้วเมื่อกี้ก็แนะนำคนที่เขาท้องผูกไปแล้วด้วยว่าต้องทำยังไงนะฮะ ค่า PSA ของพ่อ18.7สิ่งเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเหรอครับใช่ครับเพื่อนโรซี่ชื่อลักกี้กับมันนี่ครับแต่ว่าถ้าเราพูดให้มันเป็นสำเนียงไทยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะลักกี้ลักกี้คือขโมยขี้นะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันนี่คือมันอาจจะมันอะไรสักอย่างอยู่ก็ได้เราก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับมันเนาะขอบคุณคุณนัทธนิชานะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้ลูกโป่งและคอนเฟตตีนี่เอาไปเล่นแล้วกัน อายุ60สุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวช่วงนี้เป็นหวัดไม่สบายไอหนักมากเริ่มไอตอน2ทุ่มครึ่งไอเป็นชุดกินน้ำอุ่นถึงจะดีขึ้นไม่ไออันนี้ถึงตี3ตี4เบาลงไม่รู้ว่าเป็นอะไรไปหาของในบ้านก่อนเลยครับว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกฝุ่นที่อยู่ในบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวนี้คนที่เป็นฝุ่นเยอะๆเนี่ยจะเป็นแต่อันนี้บอกก่อนเลยว่าคุณต้องไปตรวจร่างกายด้วย ต้องไปตรวจกับหมอต้องไปตรวจปอดให้ละเอียดเลยอาจจะต้องมีเอกซเรย์มีการเป่าปอดอะไรต่างๆนะเพราะว่าอยู่ๆถ้ามันไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วมาเป็นเนี่ยเราต้องหาสาเหตุมาก่อนนะว่าเจออะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับแล้วของที่อยู่ในบ้านถ้ามีอะไรเข้ามาใหม่มีเอาของใหม่เข้ามาไว้ในบ้านนะครับพวกที่มันสามารถก่อฝุ่นได้มีพรมอันใหม่อะไรเงี้ยนะครับต้องสังเกตตรงนั้นก่อนนะครับ แต่ไม่ใช่แบบเฮ้ยเราเพิ่งไปเอาพระพุทธรูปบูชามาไว้ในบ้านเราไปได้ปลัดขิกมาอันหนึ่งซึ่งบางคนบอกว่าเราได้นายอำเภอขิกซึ่งใหญ่กว่าปลัดขิกเนาะหรือว่าเราไปเอาหุ่นพยนต์เอาอะไรพวกนี้มาไอ้นั่นไม่เกี่ยวครับไม่ต้องสนใจมันไม่ใช่ไสยศาสตร์นะครับมันเป็นวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์ไม่สามารถทำให้คุณไอแบบนี้ได้ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครเสกอะไรเข้าไปในหลอดลมของคุณนะถ้าเขาเสกก็จะต้องโน่นหนังควายเข้าท้องเขาไม่เสกหนังควายเข้าหลอดลมนะครับเพราะรู้ว่าเข้าไปในนั้นมันตายเลยทันทีนะครับ ผมว่าคุณไปตรวจอย่างอื่นซะดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมีกรดไหลย้อนเนี่ยก็จะเป็นแบบนั้นได้ง่ายแต่กรดไหลย้อนถ้ามันอยู่ๆมาเป็นตอนอายุเยอะโดยที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อนนะต้องไปตรวจให้ละเอียดว่าในกระเพาะคุณมีปัญหาอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับเครื่องผลิตออกซิเจนที่ขายตามท้องตลาดสามารถช่วยเพิ่มออกซิเจนในท้องในห้องได้จริงหรือเปล่าผู้ป่วยโรคปอดหรือคนที่ไม่เป็นโรคควรใช้หรือเปล่าไม่ควรนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณออกซิเจนในร่างกายมันสูงกว่า88%อยู่แล้วไม่ต้องใช้ แต่ถ้ามันต่ำกว่านั้นต้องใช้นะครับคนที่ปกติไม่ต้องใช้นะฮะแล้วมันไม่ได้เอามาปล่อยไว้ในห้องมันต้องเอามาใส่ไว้ในจมูกแล้วหายใจเข้าไปพวกเครื่องผลิตออกซิเจนที่เอาไปวางไว้ในห้องแล้วปล่อยออกมาในห้องนะไม่มีประโยชน์นะฮะไม่ต้องซื้อให้เสียตังค์เลย
เป็นคนตัวร้อนไม่ได้มีไข้เวลาคนมาใกล้ชอบบอกว่าเราตัวร้อนอันตรายไหมไม่อันตรายเลยครับยาเส้นเลือดแตกและตีบได้หยุดการรักษาหยุดการใช้ยาแต่ให้มอร์ฟีนให้สายยาทางให้อาหารทางสายยางแขนบวมมีน้ำเหลืองไหลเริ่มไม่บวมไม่อยากให้คุณย่าบวมอยากให้คุณย่าสวยก่อนจากไปอืมถ้าแบบนี้เนี่ยลองปรึกษาคุณหมอเขาว่าให้ยาขับปัสสาวะดูนะครับมันจะลดอาการบวมได้แล้วก็ไม่ต้องให้สารน้ำไม่ต้องให้น้ำเกลือใดๆทั้งสิ้นถ้าให้น้ำเกลืออยู่ให้หยุดให้น้ำเกลือเสียนะครับจะพอได้บ้างนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับอันนี้ก็คือมันถึงที่สุดแล้วนะครับเมลาโทนินยี่ห้อไหนทานแล้วหลับไวไม่ตื่นกลางดึกยี่ห้อไหนมันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละครับมันไม่มียี่ห้อไหนแบบหลับไวไม่ตื่นกลางดึกนะครับมือชาเกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากการกดทับของเส้นประสาทนะครับเช่นบางทีเราใช้งานมือข้างนั้นบ่อยๆเราสับหมูอยู่เรื่อยๆเราถืออะไรหนักๆอยู่เรื่อยๆเรานั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์แล้วเราเอาข้อมือไปกดโดนอะไรเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้เส้นประสาทมันโดนกดทับก็ต้องไปแก้ไขเรื่องนั้นดูนะครับ นิ่วขนาด0.6กินยาสลายแบบชงจะหลุดไหมมันไม่มียาสลายแบบชงนะครับยาที่กินแล้วจะได้ผลคือแบบเป็นเม็ดนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้สลายด้วยมันจะเป็นยากลุ่มที่ทำให้หลอดทางเดินอาหารทางเดินปัสสาวะของเรามีการขยายตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็นิ่วมันจะหลุดออกมาได้นะครับเช่นยากลุ่มอัลฟาโซอ่าเรียกอะไรอัลฟูโซซินนะฮะกลุ่มพวกเนี้ยกลุ่มอัลฟาบล็อกเกอร์ก็สามารถใช้ได้ผล กินกาแฟแล้วฉี่บ่อยฉี่จนออกมานิดเดียวควรเลิกกินไหมครับก็ถ้ารำคาญก็เลิกกินก็ดีกว่านะครับหลังเจาะเลือดมีอาการชักเกิดจากอะไรไม่ใช่ชักหรอกครับน่าจะเป็นความกลัวมากเกินไปพอกลัวมากเกินไปเนี่ยเกิด vasovagal syncope นะครับเส้นเลือดทั่วร่างกายมันขยายความดันตกนะครับเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอก็จะเกิดอาการคล้ายชักขึ้นมาได้แต่มันไม่ใช่ชักนะครับต่อไปถ้าเกิดเจาะแล้วเป็นอย่างนั้นอีกเวลาเจาะเลือดอะนอนแล้วเจาะท่านอนนะครับเจาะเสร็จปุ๊บนั่งนอนอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองลุกขึ้นมานั่งถ้าไม่เวียนหัวแล้วค่อยลุกออกไปแต่ถ้าเวียนหัวนอนลงไปก่อนนะครับเสียงวิ่งเข้ามาในหูดังมากเป็นมาหลายครั้งแล้วทั้งที่ไม่อยู่ในเสียงดังคุณตรวจหูปกติสอบถามหมอโรคหูเลยครับเพราะว่าบางทีมันเป็นโรคลมชักบางชนิดโดยเฉพาะถ้าเป็นในตอนที่ใกล้หลับนะจะมีเรื่อง exploding head syndrome ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วเหมือนตอนนอนได้ยินเสียงตู้มขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะมีได้นะครับขอบคุณคุณ Bird House นะครับบ้านนกที่ส่งกุหลาบมาให้นะครับ โรคตุ่มน้ำพองได้รับ Rituximab ครบปีต้องรับอีกหรือเปล่าตอนนี้โรคสงบมีโอกาสกลับมาเป็นอีกไหมเอ่อตรงนี้ต้องให้หมอเขาเป็นคนตัดสินใจนะว่าจะหยุดยาตัวนี้ได้เมื่อไหร่นะครับมันโอกาสกลับมาเป็นอีกน้อยนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นถ้ามันเป็นตุ่มน้ำพองจริงๆนะหมายความว่าโรคเดียวกับคุณเมฆวินัยไกรบุตรที่เสียชีวิตไปนะครับอันนั้นน่ะถ้าหายแล้วมักจะหายไม่ค่อยกลับมาเป็นนะแต่บางคนก็กลับมาเป็นได้นะครับ เอ็นข้อมืออักเสบจากเวตมา3เดือนฉีดสเตียรอยด์มาครั้งแรกปวดฝั่งนิ้วก้อยตรงนี้นิ้วโป้งก็ปวดปกติไหมไม่ปกตินะครับก็ต้องอย่าเพิ่งไปเล่นแล้วกันนะครับตอนนี้แต่ถ้าลองแนะนำดูอันหนึ่งคือที่อยากจะให้คุณลองทำคุณไปนั่งซาวนาดูลองดูบางคนดีขึ้นนะหรือแช่น้ำร้อนช่วยได้เยอะเลยทำไมสารในยากันแดดถึงเข้าระบบหลอดเลือดได้มันมีกลุ่ม chemical base เท่านั้นที่เข้าไปในเลือดได้เช่นพวก octocylene พวกนี้สามารถเข้าไปในเส้นเลือดได้ ถ้าเป็น mineral base เช่นซิงค์ออกไซด์ไทเทเนียมไดออกไซด์2อันเนี้ยไม่เข้าเส้นเลือดที่เหลือมันเล็กมันสามารถซึมเข้าเส้นเลือดได้นะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วเรื่องยากันแดดเนี่ยบางอย่างมันสามารถเข้าไปในเส้นเลือดแล้วสามารถเปลี่ยนแปลงระบบฮอร์โมนของร่างกายเราได้นะครับมีเกี่ยวข้องกับโรคไทรอยด์โรคไตพวกนี้ด้วยนะครับลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับเคยเล่าไปแล้วนะครับวิธีป้องกันเส้นเลือดตีบทำยังไงบ้างออกกำลังกายสม่ำเสมอทานอาหารให้สมดุลนะครับถ้ามีเบาหวานความดันไขมันต้องรักษาให้ดีนะฮะนอนหลับพักผ่อนเพียงพอลดความเครียดพวกนี้ต้องทำนะครับ หมอนรองกระดูกปลิ้นไม่ทับเส้นประสาทรักษายังไงกายภาพครับถ้าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดระยะแรกมีโอกาสหายขาดไหมระยะแรกมีโอกาสหายขาดครับอืมหมาอยู่ในห้องไหมหมาไปฟลอริดาแล้วครับควรนอนอย่างน้อยวันละกี่ชั่วโมงถ้าอยากให้มีสมาธิอ่านหนังสือ7ชั่วโมงครับผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าทำไมนะครับขอบคุณคุณยูริที่เปลี่ยนรูปแล้วนะครับคุณพอชอบกินแป้งนะที่ส่งของมานะครับเป็นเริมที่ใต้ตาทำไงให้หายเร็วๆกังวลมากใช้ยากินครับมันจะมียาอยู่แล้วอะไซโคลเวียหรือ Valacyclovir ก็ได้นะครับ ความเครียดทำให้น้ำตาลสูงจริงไหมครับจริงครับเพราะเวลาเครียดคอร์ติซอลมันออกมาเยอะคอร์ติซอลเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่เพิ่มน้ำตาลในเลือดได้นะครับ
ขอบคุณคุณณมนต์นะครับส่ง horror candles มาให้นะครับเทียนแห่งความหลอนนะในช่วงฮาโลวีนเอ็กซเรย์ปอดมาแล้ว6รอบไม่เจออะไรร่างกายมันเหนื่อยง่ายอันนี้เหมือนกันต้องไปซักประวัติเพิ่มเติมนะครับการเอ็กซเรย์ไม่ได้บอกอะไรเลยนะผมเคยทำคลิปเรื่องของว่าเหนื่อยเกิดจากอะไรได้บ้างลองไปหาคลิปนั้นดูเพราะว่ามันมีหลายสาเหตุที่ทำให้คนเหนื่อยได้เลยนะครับสภาพจิตใจไม่ปกติก็เหนื่อยนอนไม่พอก็เหนื่อยเป็นโลหิตจางก็เหนื่อยเป็นมะเร็งบางอย่างก็เหนื่อยเป็นโรคปอดก็เหนื่อยเป็นโรคไทรอยด์ก็เหนื่อยได้เป็นโรคหัวใจก็เหนื่อยได้มันแบบมหาศาลมากมายที่ทำให้คุณเหนื่อยได้มันต้องแบบมีข้อมูลมากกว่านี้นะฮะดังนั้นตอบไม่ได้นะฮะ เบื่อข้าวเลยชอบคิดว่าตัวเองเป็นมะเร็งเครียดมากบางทีโรคเครียดเนี่ยทำให้คุณเหนื่อยได้นะบางคนมีเครียดเยอะเกินไปก็เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับน้ำมันปลากินทุกวันมีผลเสียอะไรไหมครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องของไขมัน LDL สูงเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรกินได้นะครับหัวเข่างอไม่ได้เจ็บกดเป็นเส้นตรงเข่ามีแค่สัมผัสก็เจ็บก่อนหน้านั้น1 วันนั่งงอขาบนรถ2 ชั่วโมงต่อมาวิ่งเหยาะๆวันรุ่งขึ้นก็เจ็บเลยเกิดจากเส้นเอ็นอักเสบนะครับประคบเย็น1 วันดีขึ้นก็ดีแล้วครับอย่าเพิ่งไปใช้งานมันนะฮะ พักไปก่อนขอซื้อหนังสือผมแบบเสียตังค์ก็ดีครับนะสนับสนุนกันสนับสนุนค่าอาหารโรซี่หน่อยนะครับเราก็เอาตังค์พวกนี้ไปซื้ออาหารให้โรซี่จริงๆก็เอาไปก็กินขนมเองด้วยเหมือนกันตอนนี้โรซี่ไม่อยู่เดี๋ยวเรามีของมีต้องเรียกว่าเนี่ยมีสิ่งดีๆจะมาแนะนำเวลาพูดเวลาใครเคยเจอประโยคนี้ไหมเฮ้ยเพื่อน เราไม่เคยโทรหานายมาก่อนคือแบบเพื่อนบางคนเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนหรือบางคนแบบเฮ้ยห่างๆแทบไม่เคยคุยกันเลยแล้ววันหนึ่งมันโทรมามีสิ่งดีๆอยากจะแนะนำให้มาเจอกันหน่อยได้ไหมเนี่ยเราไม่เจอกันมานานอยากคิดถึงเพื่อนว่ะแต่มีสิ่งดีๆอยากจะแนะนำเคยเจอประโยคนี้กันบ้างไหมครับแล้วมันจะแนะนำผ่านทางโทรศัพท์ไม่ได้เสียด้วยคือแบบคุยตอนนี้เลยไม่ได้เหรอนะครับต้องนัดกันมานั่งสักที่หนึ่งวันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆที่มาแนะนำให้ทุกคนเห็นนะครับอะมันคือขนม Haribo นะครับแต่ผมสามารถแนะนำผ่านทางออนไลน์ได้นะครับคุณไม่ต้องมานั่งกับผมที่ร้านอาหารหรือร้านกาแฟแล้วก็อ่าบางทีเนี่ยเพื่อนนัดไปเจอสักที่หนึ่งน่ะเขาก็จะไม่ได้มีแค่เพื่อนอย่างเดียวใช่มีใครไม่รู้ที่เราไม่รู้จักมันมานั่งด้วยมันมาคอยบอกสิ่งดีๆกับเราโอ้โฮมันดีจริงใช้แล้วดีจริงรีบใช้เสียเถอะอะไรเงี้ยนะมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะครับแต่อันนี้ไม่รู้เมืองไทยมีหรือเปล่านะครับเมืองไทยอาจจะมี Jolly Bear นะครับ แต่อันนี้เป็นสิ่งดีๆที่แนะนำเพราะว่ามันอร่อยนะครับเราสามารถมันเป็นหมี่นะฮะนี่หมี่มีน้ำตาลเกาะด้วยอันนี้สีเขียวมันมีตั้งหลายสีนะครับรสชาติอันนี้เปรี้ยวปนหวานอร่อยกินเข้าไปแล้วได้พลังงานสูงนะครับอันนี้เท่าไหร่พลังงาน12ชิ้นได้110แคลอรีคุณกินนี่12ชิ้นคุณวิ่งได้เลย20นาทีนะฮะวิ่ง20นาทีสบายๆแค่กินไอ้นี่12ชิ้นเท่านั้นให้พลังงานอย่างสูงนะครับน้ำตาลเท่าไหร่16กรัมครับนี่ total sugar 16 grams นะครับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันให้พลังงาน4กิโลแคลอรีต่อกรัมดังนั้น16กรัมก็ได้64กิโลแคลอรีครับเนาะมีโปรตีนด้วยโปรตีน2กรัมโปรตีนให้4.4นะฮะก็ได้8.8นั่นเองนะครับกินเลยเป็นสิ่งดีๆที่มาแนะนำให้พวกคุณไปหามากินนะครับอืม มีทั้งหมด207หน้าเลขวันเกิดโรซี่เลยก็ดีนะครับพ่อกินเหล้าทุกวันแขนขาไม่ใหญ่แต่ลงพุงเป็นโรคอะไรต้องระวังแล้วครับน่าจะอาจจะกลายเป็นโรคตับแข็งแล้วก็ได้เพราะว่าตับแข็งเนี่ยมันจะมีน้ำในท้องมันจะป่องแขนขาก็จะรีบนะครับคนป่วยที่อเมริกาไปหาหมอยากไหมครับยากกว่าที่ไทยครับต้องทำนัดนะครับเมื่อวัดความดันต่ำแล้วต่ำเลยหยุดกินยาความดันเป็นอะไรไหมถ้าหยุดกินยาความดันแล้วความดันปกติไม่สูงทำได้ครับแต่ถ้าเกิดหยุดกินแล้วมันสูงเลยไม่ได้ครับต้องปรับลดยา เป็น IBS เคยถ่ายเป็นน้ำข้าว2 ครั้งแอดมิตที่โรงพยาบาลดีขึ้นสักพักก็เป็นอีกที่ว่าเป็น Active TB
อะติดอะไรวะอ่านไม่ออกติดlatent TB เจอจุดที่ปอดนัดพ่อนัด follow up ต่อมน้ำเหลืองโตในท้องฟังแล้วเหมือนไม่ใช่ latent TB เลยอะถ้าเกิดจุดที่ปอดมันเป็น TB นั่นคือ active TB แล้วครับอืมดังนั้นแบบนี้ก็ต้องใช้ยาแล้วแหละนะครับต่อมน้ำเหลืองโตในท้องก็อาจจะเป็นจากวัณโรคก็ได้นะก็ต้องรักษาเหมือนกันนะครับตั้งครรภ์14วันแต่มีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ในประชากรที่ CG จะต่ำจนตรวจไม่เจอSCG จะต่ำจนตรวจไม่เจอผมก็ไม่ทราบเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับอาจจะต้องไปถามหมอสูดูนะครับเสียดายมากคุณมาถามตอนผมจบมาแล้วคุณถ้าคุณถามผมตอนผมอยู่ปี6ที่เรียนแพทย์อะผมอาจจะตอบคุณได้นะเพราะตอนนั้นผมได้ท็อปวิชาสูแต่ตอนนี้ผมลืมไปหมดแล้วนะครับไม่รู้เปอร์เซ็นต์แล้วแต่14วันเนี่ยน่าจะตรวจได้อยู่นะทำไมสุนัขเป็นโรคคุชชิ่งแล้วดื่มน้ำฉี่บ่อยโรคอะไรดื่มน้ำมันก็ต้องฉี่บ่อยทั้งนั้นนะครับคนปกติดื่มน้ำยังฉี่บ่อยเลยนะฮะแต่คุชชิ่งเนี่ยไม่ควรจะเกี่ยวอะไรกับฉี่บ่อยนะครับอย่างไรก็ตามถ้าดื่มน้ำเข้าไปก็ต้องฉี่บ่อยแน่ๆทีนี้คุชชิ่งเนี่ยมันทำให้เป็นเบาหวานได้นะคุชชิ่งซินโดรมหรือคุชชิ่งดิซีสเนี่ยคือการที่มีคอร์ติซอลสูงจนเกินไปแล้วเมื่อกี้ที่ผมเล่าว่าคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนซึ่งเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดถูกไหมถ้ามีมันเยอะๆก็คุณก็มีน้ำตาลในเลือดเยอะมันก็หิวน้ำบ่อยก็ปัสสาวะบ่อยก็เป็นเบาหวานชนิดหนึ่งได้เหมือนกันนะครับยินดีกับ667 follower ด้วยก็ขอบคุณนะครับเราปล่อยแสงแล้วกันนี่วันนี้ขอบคุณพี่แอลนะครับที่ส่งฟักทองมานะครับฝรั่งก็ไม่ค่อยชอบฟักเนาะหรืออาจจะชอบก็ได้นะใช่ไหมจะว่าไม่ชอบคือเอออันนี้ผมก็น่าสงสัยเป็นประเด็นที่น่าคุยกันเหมือนกันฝรั่งชอบฟักไหม บางคนแบบไม่ชอบฟักเพราะว่าเหมือนโดนด่าแต่บางคนบางเวลาก็ชอบฟักเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมชนิดหนึ่งซึ่งเขารู้สึกว่ามันสนุกกับมันก็แล้วแต่ว่าคุณจะไปใช้ในบริบทไหนแล้วกันก็ไปเลือกเอานะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าไปเจอหน้าฝรั่งแล้วก็บอกเขาว่าไอ้นี่คืออะไรนะครับผมก็เป็นคนไทยเนี่ยก็ชอบมากเลยเวลาฝรั่งถามว่าไอ้เนี่ยมันเรียกว่าอะไรคือฟักทองเนี่ยเราก็จะชอบแบบเฮ้ยเนี่ยวันฮาโลวีนมาเราไปดูที่ตลาดกันดีกว่านะครับแล้วเราก็จะถามมันว่าเฮ้ยยูอยากจะฝึกภาษาไทยไหม เดี๋ยวจะสอนให้คำหนึ่งไอ้เนี่ยส้มๆที่มาแกะสลักเป็นหน้าฮาโลวีนเนี่ยมันเรียกว่าฟักทองอย่างเงี้ยฝรั่งมันก็แบบเหมือนโดนด่านะครับมันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่มันก็ขำดีว่าไอ้นี่คนไทยมันเรียกอะไรนะฟักทองมันก็บอกมันก็จะไปสอนเพื่อนมันต่อนะเพื่อนผมเนี่ยก็กวนเหมือนกันเพื่อนหมอนี่แหละนะไปสอนมันเรียกฟักทองมันก็ไปพูดกับคนอื่นต่อเลยแล้วบอกโอ้ขอบคุณมากที่สอนภาษาไทยให้เป็นคำที่ดีมากจริงๆเนี่ย เราก็ไม่รู้มันแกล้งเราหรือเปล่านะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะตอนที่ผมมาที่นี่ใหม่ๆมันก็แกล้งผมเหมือนกันนะมันก็สอนภาษาอังกฤษที่แบบกวนๆให้เราไปพูดให้คนอื่นฟังแล้วก็เนาะเป็นโรคไตหมอเลยให้งดแอลบูมินเป็นไรไหมโรคไตไม่ต้องงดแอลบูมินนะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ลองปรึกษาหมอที่เขารักษาอยู่แล้วกันนะโดยทั่วไปก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปกินแอลบูมินเสริมอยู่แล้วนะครับนวดแผนไทยช่วยเรื่องแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ยังไงครับ นวดแผนอะไรมันก็สามารถช่วยแก้ได้ทั้งนั้นแหละครับมันทำให้เลือดไหลเวียนบริเวณกล้ามเนื้อนั้นดีแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อมันคลายก็ลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเพราะเหตุผลนี้นั่นแหละครับปวดเกร็งท้องส่วนบนบริเวณกระเพาะเต้นตุบๆชีพจรมีอาการหนึ่งของกรดไหลย้อนไม่น่าใช่ครับปกติมันไม่ควรมีชีพจรเต้นตุบๆตรงบริเวณนั้นนะครับถ้าผอมอะแล้วก็คลำได้ชีพจรเต้นไม่แปลกอะไรหรอกครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผอมแล้วคลำได้เนี่ยควรจะต้องไปตรวจเพราะว่าบางทีเส้นเลือดมันโป่งพองมันเลยทำให้เราคลำได้นะครับแล้วนั่นก็ไม่ใช่อาการหนึ่งของอาการกรดไหลย้อนนะครับ ผมเคยทำเคสของ Philip Hughes ไปหรือยังยังครับไม่รู้เขาคือใครด้วยซ้ำไปอธิบายเรื่อง Rh negative ได้ทำไมถึงมีฮะทำไมถึงมีน้อยฟัง TikTok บอกว่ามีค้นพบเลือดหมู่ Rh บวก Asian type deletion คือผมไม่ค่อยได้สนใจว่ามันค้นพบอะไรเท่าไรหรอกนะเพราะยังไงมันก็อยู่ในการให้เลือดอยู่ดีคือ Rh negative เนี่ยมันเรียกว่าเป็นแอนติเจนชนิดหนึ่งที่อยู่บนผิวของเม็ดเลือดแดงนะครับแล้วในคนเอเชียเนี่ยมันเจอได้น้อยนะ
แต่หลังๆเดี๋ยวมันก็เจอได้เยอะขึ้นเองเพราะมีการแต่งงานข้ามประเทศแต่งงานข้ามประเทศเยอะก็มียีนจากประเทศอื่นเข้ามาปนที่ประเทศไทยนะครับคือในหมู่เลือดเนี่ยมันก็จะมีหลายหมู่นะครับเช่น ABO เนี่ยคงเป็นอะไรที่คนรู้จักนะครับ RH ก็เป็นอีกหมู่หนึ่งแล้วก็หมู่อื่นๆก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ละหมู่เนี่ยก็จะมีแอนติเจนหรือตัวรับหรือสิ่งแสดงตัวตนเป็นของตัวเองนะครับเช่นสมมุติว่าผมเนี่ยใส่เสื้อสีฟ้านะครับกางเกงสีขาวนะครับแล้วก็มีสร้อยข้อมือหลากสีอย่างเงี้ยสมมุติแต่ละอย่างเป็นแอนติเจนไหนคนใส่เสื้อสีฟ้ามันมีกี่คนในห้องก็อาจจะมีหลายคนคนอื่นใส่เสื้อสีเหลืองสีแดงสีม่วงก็แล้วแต่กางเกงสีขาวอีกคนหนึ่งก็อาจจะใส่สีดำสีแดงอะไรก็แล้วแต่นะครับก็มันเปรียบเทียบได้กับหมู่เลือดหมู่หนึ่งอย่างผมเนี่ยสมมุติมี3อย่างมีสร้อยข้อมือมีเสื้อมีกางเกงแต่ละอย่างถือเป็น1หมู่เลือดนะครับถ้าไปอยู่ในห้องก็อาจจะมีคนที่มันมีคอมบิเนชันที่ไม่เหมือนกันคนนี้เสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีเขียวสร้อยข้อมือสีดำอีกคนหนึ่งสร้อยข้อมือสีแดงเสื้อสีเขียวกางเกงสีขาวมันก็แบ่งเป็นหลายๆหมู่ได้เหมือนกันนะครับ RH ก็คือแบบอย่างเงี้ยเหมือนกันเหมือนกับการที่เราแบบมีเสื้อมีกางเกงมีอะไรที่มันสีไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดนะครับอืมจริงๆแล้ว RH มันเป็นคำถามอันหนึ่งที่ผมเอาไว้ถามเด็กเล่นนะคือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะปลูกถ่ายอวัยวะใช่ไหมเราจะต้องทำ ABO group matching คือเราจะไม่เอาอวัยวะที่มีหมู่เลือดที่อีกฝ่ายหนึ่งรับไม่ได้ไปให้เขามันมีกรณียกเว้นเหมือนกันนะเช่นปลูกถ่ายตับกับปลูกถ่ายหัวใจเนี่ยบางกรณีเราสามารถทำ ABO incompatible ได้เช่นเอาหัวใจของเอาตับของคนที่เป็นหมู่เลือด A ไปให้คนที่เป็นหมู่เลือด B มันสามารถทำได้แต่ตรงนี้ขอไม่พูดถึงโดยทั่วไปจะต้องทำให้มันเหมือนกันนะครับคำถามถ้าเกิดว่าเราปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยแล้วเราเลือกหมู่ ABO ที่มันตรงกันเราสามารถเลือกหมู่ RH ไม่ตรงกันได้ไหมอืม ถ้าเลือดไม่ตรงกันจะเกิดอะไรขึ้น จะมีปฏิกิริยาเหมือนกับ ABO ที่มันทำลายอวัยวะนั้นมากขึ้นกว่าปกติหรือเปล่า อันนี้ต้องลองให้นักวิทยาศาสตร์ในห้องเนี้ยเป็นคนคิดดูนะว่าจะตอบคำถามของผมข้อนี้ได้หรือเปล่านะฮะเป็นคำถามที่ถ้าเกิดว่าคิดสักนิดหนึ่งอะตอบได้เลยแต่ถ้าเกิดใครไม่เคยคิดมาก่อนมันจะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่รู้นะครับยังไม่เฉลยลองให้คิดเล่นก่อนนะครับคุณผู้ชายอยากฟัง Biologics รอหาคนมาได้เยอะๆก่อนนะครับเพราะว่ามันมีหลายตัว ออกกำลังกายเยอะมากสามารถกินเกลือโซเดียมเยอะได้หรือเปล่าถ้าเหงื่อเยอะมากๆเนี่ยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเหงื่อไม่เยอะเท่าไรกินไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาเผลอๆจะได้เยอะเกินไปด้วยนะครับสิวอักเสบเรื้อรังบนหนังศีรษะหมอให้กิน Isotretinoin Doxycycline 10 เดือนแล้วจะเป็นอะไรไหมครับทำตามที่หมอเขาแนะนำครับอย่างเงี้ยก็จะต้องมีการตรวจเอนไซม์ตับอยู่เรื่อยๆแล้วก็ต้องระวังการไปเจอแสงแดดด้วยนะหมอเขาบอกใช่ไหมครับ Doxycycline กินนานขนาดนั้นก็ต้องระวังเรื่องของการเจอแสงแดดมันแพ้แสงได้นะ นมผง Enfagrow NA+ เขียนว่าเหมาะกับเด็ก3ปีทุกคนในครอบครัวเด็กกินไม่หมดผู้ใหญ่อายุ50กินได้ไหมครับได้ครับกิน Whey 3 เดือนแล้วไปตรวจค่าไตตกหมอให้หยุดกินมันเพราะว่ากินเยอะเกินไปใช่ไหมครับพอหยุดกินค่าไตกลับมาปกติก็อาจจะมีส่วนบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกี่ยวกันนะครับเลือดสัตว์มีสารพิษเยอะกว่าส่วนอื่นจริงหรือเปล่าไม่น่าใช่ครับเตะหมาตีแมลงสาบยิงแมงวันตอนนี้ตบเกรียนใช่เป็นไงชอบคลิปสั้นๆของผมไหมทำคลิปช็อตออกมานะลากเกรียนเขามาได้เต็มเลยพวกต่อต้านวัคซีนแล้วดีเหมือนกันนะผมเอาเนี่ยล่อพวกเกรียนมาตบทีละคน2คนให้มันหายไปเรื่อยๆนะครับเป็นการกำจัดขยะเป็น autophagy อย่างหนึ่งของผมนะคือเหมือนเป็นโยนเบ็ดไปล่อเกรียนอะเดี๋ยวเกรียนมันโผล่ขึ้นมาปุ๊บตบทิ้งหมดเลยทำให้ช่องของเรามันสะอาดมากขึ้นนะครับผมชอบมากเลยการทำแบบนี้ บางคนจะรู้สึกว่าเนี่ยผมเนี่ยเสียสละมากเลยนะที่ทำแบบนี้อยู่ข้างประชาชนพูดความจริงซึ่งส่วนหนึ่งก็ใช่แหละแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นความสะใจลึกๆในหัวว่าดีเหมือนกันเราลากเกรียนขึ้นมามันอาจจะมีเกรียนฝังตัวอยู่ในช่องเราอะแต่เกรียนพวกเนี้ยมันกลัวอย่างหนึ่งกลัวการโดนด่าว่าโง่กลัวการที่พูดถึงพาดพิงมันก็ต้อง
ทนไม่ไหวเกิดอะไรขึ้นมันจะมีสมองมันส่วนหนึ่งสั่งการมาที่มือคันมือแล้วมือมันจะต้องพิมพ์ให้ได้เว้ยใช้โทรศัพท์ต้องพิมพ์มีเด้งขึ้นมาอุ๊ยอะไรมันต้องพิมพ์ถ้าคลิปยาวๆเนี่ยมันไม่ฟังใช่ไหมคนพวกเนี้ยสมาธิมันสั้นนิดเดียวเลยสั้นจู่ๆเลยนะครับดังนั้นถ้าเป็นคลิปยาวๆเนี่ยมันไม่ค่อยฟังไม่ค่อยสนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับบางทีมันก็อ่านหัวข้อแล้วมันก็โพสต์ด่าไปอย่างนั้นไอ้นี่ก็ตบง่ายหน่อยใช่ไหมมันก็ง่ายแต่ถ้าเป็นคลิปสั้นๆอ่ะมันเหมือนโดนบังคับให้ฟังเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันขึ้นมาปุ๊บมันยังไม่ทันจะอะไร response อะไรปุ๊บมันฟังจบไปแล้วอะเพราะว่าคลิปหนึ่งมันไม่ถึงนาทีหนึ่งคือเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนบังคับฟังคำด่าปกติมันปิดหูได้ไงเฮ้ยคลิปยาวไม่เปิดก็ไม่เป็นไรไม่ได้ยินเราก็ด่ามันได้ฝ่ายเดียวแต่ถ้ามันคลิปสั้นอะมันโดนบังคับเปิดอะมันหูมันเปิดเรียบร้อยแล้วมันโดนด่าไปเต็มๆเลยอะมันก็เลยจะโกรธกว่าปกติดังนั้นผมเลยจะชอบมากมันเป็นความสะใจส่วนตัวนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าผมจะเสียกำลังใจอะไรแต่อย่างใดนะผมชอบมากเลยยิ่งออกมายิ่งจัดการนะง่ายดีซะด้วยซ้ำไปนะครับ เล่าความผิดของตัวเองบางคนเชื่อว่าคลายบาปได้หลอกล่อให้เล่าหรือเปล่าไม่ทราบอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็อันนี้ก็ศาสนาคริสต์นี่ใช่ไหมครับที่ต้องไปสารภาพบาปนะครับมีคนไข้เคยเจอวินิจฉัยยากมากซับซ้อนแต่ก็หลายและหาสาเหตุเจอรักษาหายไปเล่าให้ฟังก็เคยเล่าไปบ้างแล้วนะครับเคสที่น่าสนใจลองกลับไปย้อนฟังดูก็ได้นะครับมีหลายเคสที่เล่าไปคอมมิวนที่ที่นี่แจ้งมามีฉีดป้องกันโควิดตอนนี้อยู่ที่ Pfizer เข็ม3ควรฉีดเข็ม4ไหมครับควรครับ หมายความว่าเคยไปเล่นที่บึงแล้วเจอลูกปลาตัวส้มๆเหมือนปลาหางนกยูงตักมาสะสมสุดท้ายวันต่อมามันไปเกิดใหม่หมดเลยอืมมันไปเกิดเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนาะอาจจะไปเกิดเป็นปลายักษ์หรือเป็นมังกรก็ได้นะครับอาจจะโชคดีนะหนังสือผมยังจัดอยู่ในอันดับขายดีโอ๊ยตกไปแล้วตอนนี้เหลือต้องอันดับเท่าไรอะ20แล้วมั้งนะครับสมัยก่อนไม่มีอะไรเล่นจับแมลงวันผมไม่ค่อยจับแมลงวันเนาะ ตักลูกน้ำไปแช่ช่องฟรีซโหดสลัดเลยแล้วก็เอามากินด้วยใช่ไหมอืมวิธีดูแลจิตใจตัวเองโดนมิจฉาชีพหลอกโอนเงินได้หรือเปล่าเรื่องเงินปล่อยวางแล้วแค่รู้สึกไม่ดีที่หลายคนบอกว่าเราไม่น่าพลาดเลยทุกอย่างในโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นมันต้องมีเหตุมีปัจจัยพูดเหมือนเป็นคนพุทธไม่เอาแล้วอันนี้ลบจากหัวเสียพูดอย่างงี้เดี๋ยวมันก็กลายเป็นว่าเราเป็นพระสอนคนอีกเราไม่ใช่พระสอนคนนะเราเป็นปีศาจสอนมนุษย์นะครับให้คุณเดินมาในเส้นทางสายดาร์กนะครับวันเนี้ยมันเป็นบทเรียนของคุณต่อไปอะคุณต้องจำแล้วไปหลอกพวกมันเสียเจอคนแบบนี้คุณต้องทำลายทิ้ง เอาข้อผิดพลาดมาพัฒนาตัวเองให้คุณเก่งขึ้นเรียนรู้วิธีในการหลอกล่อเรียนรู้วิธีในการโกหกเรียนรู้วิธีในการทำร้ายคนให้มากที่สุดเก็บสะสมไว้อย่าลืมความแค้นครั้งนี้สุมไฟในอกให้มันร้อนไว้เสมอหัดเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้เก่งมากๆและเมื่อคุณเจอคนแบบนี้อีกในชีวิตคุณจงทำลายมันทิ้งด้วยความแค้นทั้งหมดที่คุณสะสมมานี่ถึงเป็นวิถีปีศาจอย่างแท้จริง ผมไม่ใช่คนดีนะครับดังนั้นผมบอกคุณไว้ก่อนเลยแต่ปีศาจไม่ใช่แปลว่าปีศาจเนี่ยมันจะต้องสัมมะเลเทเมาวันๆกินแต่เหล้าเมายาเมากัญชาไม่เรียนหนังสือไม่พัฒนาตัวเองอย่างนั้นเป็นได้แค่ปีศาจชั้นต่ำคุณอย่าไปเป็นถ้าคุณอยากจะเป็นปีศาจคุณต้องเป็นปีศาจขั้นเทพจะต้องเก่งทุกทิศทุกทางปิดทางหนีทีไล่ของคนให้หมดรู้เท่าทันวิธีในการฉ้อโกงทุกชนิดแล้วคุณใช้ความรู้นั้นน่ะ ย้อนกลับไปทำคนที่เขาทำไม่ดีกับคุณ ถ้าเขาเป็นคนดีคุณอย่าไปใช้นะครับบารมีมันจะตกถ้าเกิดคุณเอาความไม่ดีไปทำร้ายคนดีบารมีคุณจะตกนะฮะบารมีของปีศาจเนี่ยมันมีผลมากนะเวลาที่คุณเอาไปใช้กับคนไม่ดีเนี่ยมันจะยิ่งได้ผลดีขึ้นมาใหญ่เลยแต่ถ้าคุณเอาบารมีของปีศาจไปใช้กับคนที่ดีๆนะคุณจะดวงตกทันทีเลยแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวนี้มันมีบริการขโมยดวงถ้าเกิดคุณกำลังดวงตกให้เขาขโมยไปเขาจะได้ไปตกของเขานะฮะเราจะได้ไม่ต้องไปกังวลอะไรนะครับ อืมมีเครื่องอยู่เครื่องหนึ่งที่ฉายเข้าไปในไตเพื่อหยุดการเจริญเติบโตของเนื้อร้ายเรียกว่าเครื่องอะไรคุณหมอที่ฮ่องกงจะทดลองกับสามี
มันก็เท่าที่ผมรู้นะมันก็มีโปรตอนเทอราปีมีเครื่องฉายแสงปกติน่าจะเป็นพวกอย่างนี้มากกว่านะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรนะครับเพราะผมไม่ได้รักษาโรคมะเร็งในไตนะฮะขอบคุณคุณแอลนะครับแล้วก็คุณใหม่ที่สนับสนุนมานะครับ จริงหรือไม่ที่คนเราควรนอนไม่เกิน4-5ทุ่มมาคนนอนดึกสายตื่นสายประจำมีผลเสียไม่มีผลเสียอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าคุณนอนได้นานพอและเวลาเดิมตลอดเวลาเช่นสมมุติคุณจะนอนตีหนึ่งอย่างเงี้ยคุณนอนตีหนึ่งตื่น8โมงนอนได้7ชั่วโมงเพียงพอแล้วคุณทำอย่างนี้ทุกวันตีหนึ่ง8โมงตีหนึ่ง8โมงโดยไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้เสียสุขภาพอะไรปกติดีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณนอนดึกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะนอนไม่พอเช่นแบบเราต้องไปทำงานเราต้องออกจากบ้านตอน6โมงเช้าแล้วถ้าเกิดคุณนอนแบบสักตีหนึ่งอย่างเงี้ยมันนอนได้แค่แบบตีหนึ่งถึง6โมงเช้ามัน5ชั่วโมงเองไม่ถึง7ชั่วโมงคุณก็นอนไม่พอดังนั้นเนี่ยจะมีปัญหานะครับดังนั้นถ้าคุณนอนได้เวลาเดิมตลอดเวลาและนอนได้เพียงพอไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น growth hormone หลั่งปกติมันไม่ได้ต้องหลั่งตอน4ทุ่มเท่านั้นนะครับเออมีทริกการเรียนไหมครับมีครับทำเป็นหลายคลิปแล้วครับต้องไปลองค้นคลิปพวกนั้นดูนะฮะ เสมหะปนเลือดตอนเช้าเล็กน้อยหลังไอหนักมา4-5วันตอนนี้เบาลงเยอะมากแต่ยังมีเลือดปนอยู่ตอนเช้าเล็กน้อยอันตรายไหมครับถ้าเกิดอาการมันดีขึ้นแล้วก็ไม่เป็นไรครับรออาการต่อไปก่อนก็ได้นะแต่ถ้ามีอาการใหม่ขึ้นมาเช่นเลือดมันเยอะขึ้นมีไข้หรือเสมหะมันกลิ่นเหม็นมันเหนียวมากอาจจะต้องไปตรวจแล้วครับโนนแอลินเหมาะสมกับผู้สูงวัยเพื่อเพิ่มแคลเซียมหรือเปล่าก็สามารถที่จะทานได้ครับแต่แคลเซียมก็คือกินจากแหล่งอื่นได้เหมือนกันนะฮะ ไปร้านหนังสือมามีหนังสือน่าอ่านออกมาเยอะเลยดีแหละครับอ่านเยอะๆนะจะได้มีความรู้ในสมองเพิ่มขึ้นเยอะนะครับเนื้องอกไทรอยด์ธรรมดาประมาณ0.6มิลลิเมตรเอ่อไม่ต้องทำอะไรครับอันนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการที่คุณมีอาการใจสั่นนะครับ Astragalus ช่วยทำให้การออกกำลังกายนานขึ้นไหมตัวนี้ผมไม่รู้จักเลยครับดังนั้นไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับของแปลกๆอย่าไปเอามาใช้นะมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะครับ ไปตรวจเองมะเร็งลำไส้ตับเพราะเห็นคนเสียชีวิตด้วยมะเร็งหลายคนแล้วคือของพวกนี้ตรวจแล้วไม่มีไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะไม่มีประโยชน์เลยนะเลิกอุดสูบบุหรี่ประมาณกี่วันถึงจะเลิกได้เด็ดขาดนิโคตินจะหมดจากร่างกายไหมนิโคตินหมดจากร่างกายได้ครับแต่เลิกได้เด็ดขาดหรือไม่อยู่ที่จิตใจของคุณนะฮะโดยทั่วไปเนี่ยในทางการแพทย์นะถ้าเกิดคุณเลิกได้6 เดือนแล้วเนี่ยมักจะถือว่าเลิกขาดได้นะ6 เดือนแต่ก็ไม่เสมอไปนะบางคนมันก็กลับมาใช้ใหม่อยู่ดีนะ อยากเริ่มเรียนฮะชีวะก็บทแรกเลยที่มันจุดในเรื่องเรียนอ่านไม่เข้าใจมันคืออะไรก็อ่านแล้วกันเนาะโงเห้งในแง่วิทยาศาสตร์ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนส่งผลกับหน้าตาจริงไหมครับจริงครับลักษณะนี้จะเป็นคนก้าวร้าวอะไรแบบนี้อืมก็คงมีส่วนบ้างเนาะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับซีสต์ที่ต่ำมีโอกาสเป็นมะเร็งไหมครับมันมีทั้งมีแล้วก็ไม่มีครับขึ้นอยู่กับลักษณะของซีสต์แล้วก็ขนาดนะฮะนั้นต้องถามหมอที่เขาตรวจดูนะฮะ ถ้ามันเป็นกลมเล็กผิวเรียบไม่ใช่มะเร็ง100%ไม่มีทางเป็นมะเร็งด้วยแต่ถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็ต้องถามหมอแล้วครับตื่นมากลางคืนเหมือนมือขวาหายไม่รู้สึกใช้มือข้างหนึ่งจับรู้สึกเย็นอ๋อแปลว่าคุณไปนอนทับแขนข้างนั้นนั่นแหละอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะครับปินปากเกิดจากอะไรแก้ยังไงผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับต้องลองไปหาดูนะครับมีหลายสาเหตุส่วนใหญ่ก็เป็นสาเหตุในช่องปากเรานี่แหละนะเวลาตับอักเสบบีต้อง follow up และกินยาตลอดไหม พ่อบอกว่าหมอไม่นัดแล้วก็ไม่รู้พ่อโกหกหรือเปล่าพ่อไม่ยอมไปหาหมอคือถ้ามันเป็นไวรัสตับอักเสบบีที่มันฝังอยู่ในร่างกายแล้วเนี่ยแล้วมีอาการกำเริบแล้วหายอันนั้นเนี่ยคือหายเลยพวกนี้ก็จะตรวจเลือดแล้วก็จะเจอว่ามีHBs antibody เป็นบวกนะครับอันนี้ถือว่าหายไม่ต้องตรวจติดตามไม่ต้องกินยาทั้งสิ้นแต่ถ้าเกิดมันเป็นพาหะหรือแบบซ่อนเร้นเนี่ยมันก็จะมีตัวเชื้อโรคเนี่ยซ่อนอยู่ในร่างกายพวกนี้เนี่ย โดยทั่วไปมันจะมีช่วงเวลาที่ต้องกินยานะครับถ้ากินยาแล้วมักจะต้องกินไปตลอดชีวิตหยุดกินก็ไม่ได้นะฮะผมเคยทำคลิปเรื่องไวรัสตับอักเสบบีไปแล้วมี2พาร์ทพาร์ทแรกสำหรับคนทั่วไปพาร์ทที่2สำหรับหมอนะครับผมแนะนำให้คุณฟังทั้ง2พาร์ทเพราะจะได้รู้ว่าหมอเขาต้องพิจารณาอะไรบ้างก่อนที่จะให้กินยานะครับ
แล้วก็มีโอกาสหยุดยาเมื่อไหร่ยังไงลองไปฟังคลิปเรื่องไวต้าเปอร์เซ็นต์ B ทั้ง2พาร์ตดูนะครับทำ water fasting หลายครั้งตอนนี้หยุดไปเพราะว่าเวลาขยับบางทีกระดูกตามข้อก็ลั่นตรงที่ไม่เคยเป็นไม่ทราบว่าต้องแก้ไขยังไงมันแก้อะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะของพวกเนี้ยเวลาอายุเยอะขึ้นมันจะยิ่งเป็นง่ายขึ้นโดยเฉพาะถ้าเรามีภาวะทุพโภชนาการทานน้ำไม่พออะไรเงี้ยนะโปรตีนไม่ถึงก็จะมีอาการข้อมันก๊อบแก๊บได้นะเจอเลือดแล้วปกติเอ็กซเรย์ปอดเจาะเลือดปกติทำไมร่างกายมันแย่ๆตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับคุณสถาพรน้อยบุรี คือในทางการแพทย์เราไม่ได้เริ่มจากการตรวจก่อนนะเราเริ่มจากการซักประวัติก่อนถ้าเราบอกไปตรวจเอ็กซเรย์ตรวจหัวใจตรวจเลือดทุกอย่างปกติดีมันไม่ได้บอกอะไรผมเลยเพราะว่าทุกๆอย่างต้องเริ่มจากการซักประวัตินะครับถ้าคุณมีหลักฐานโดยที่คุณไม่มีความเชื่อมโยงระหว่างหลักฐานกับสิ่งที่คุณเป็นมันก็ไม่ได้บอกอะไรสมมุติถ้าเกิดว่าคุณมีอาการแบบเนี้ยและเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยมันไปเจอจุดอยู่จุดหนึ่งผมก็บอกว่าไม่เกี่ยวอะไรกันหรอก นะแต่คุณก็จะกังวลว่ามันมีจุดที่ปอดด้วยเฮ้ยมันใช่อะไรหรือเปล่านะทำให้เราเหนื่อยหรือเปล่าแต่มันก็ไม่ใช่ดังนั้นประวัติเนี่ยสำคัญมากแล้วก็ของคุณเนี่ยผมตอบไม่ได้ต้องไปปรึกษาคุณหมอที่รักษาอยู่แล้วก็ถามให้ละเอียดจนเข้าใจด้วยนะครับในอเมริกาถ้าเจ็บป่วยแต่ไม่มีประกันสุขภาพไม่มีเงินเช่นคนไร้บ้านพวกเขาจะต้องทำยังไงก็สวยบอกเลยแต่เขาก็รักษาให้อยู่ดีถ้าเป็นกรณีฉุกเฉินนะจะมีแค่กรณีฉุกเฉินเท่านั้นแหละที่เขารักษาให้ แล้วก็คุณก็ต้องเป็นหนี้เขานะเขาอาจจะมีนักสังคมสงเคราะห์ของทางโรงพยาบาลช่วยเหลือบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับออกกำลังกายแบบไหนก็เวทเทรนนิงคาลิสเทนิกปกติเหมือนคนทั่วไปนี่แหละครับผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับมะเร็งในท่อน้ำดีหรือยังครับยังไม่ได้ทำครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เฉพาะผมก็เลยไม่เคยทำนะครับมะเร็งท่อน้ำดีนี่อัตราการตายสูงมากนะเพราะมันมักจะไปเจอตอนสายไปแล้วแล้วก็ที่ประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นเพราะกินพวกของดิบๆแล้วก็เจอพยาธิใบไม้ในตับนี่แหละที่ทำให้คุณเป็นมะเร็งท่อน้ำดีนะ เพิ่งเจาะม้ามมาเราควรจะระวังและทานยาบำรุงอะไรได้บ้างไม่มีอะไรที่ต้องทานนะครับทานอาหารทั่วไปปกตินี่แหละระวังก็แค่อย่ามีการกระทบกระแทกบริเวณนั้นแต่โดยทั่วไปมันไม่มีการเจาะม้ามนะม้ามมันไม่มีการเจาะดังนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณหมายถึงอะไรกันแน่นะครับกินยาพร้อมกาแฟได้ไหมได้ครับบุหรี่ไฟฟ้ามีโทษเยอะกว่าบุหรี่จริงไหมครับสำหรับผมจริงครับเพราะนิโคตินมันสูงกว่าเยอะนะครับโอกาสเกิดปัญหาจากนิโคตินก็เยอะแล้วก็ไม่มีการควบคุมใดๆทั้งสิ้นสารพิษที่มาจากโลหะหนักที่อยู่ในนั้นก็อาจจะเจอได้ของที่เขาผสมไว้ในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันไม่มีการควบคุมนะครับอาการแบบไหนควรตรวจมะเร็งลำไส้โดยทั่วไปอายุเกิน45จะต้องส่องกล้องตรวจมะเร็งลำไส้หรือไม่ฉะนั้นก็ต้องใช้วิธีอื่นๆที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับในการตรวจมะเร็งลำไส้แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีอาการเช่นน้ำหนักลดนะครับหาสาเหตุไม่ได้อย่างเงี้ยถ่ายมีปนเลือดนะครับหรืออุจจาระเนี่ยมันมีขนาดเล็กลงนะครับแทนที่จะเป็นก้อนใหญ่ๆมันก็เป็นก้อนเล็กๆตีบๆเหมือนดินสออย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยก็ต้องไปตรวจนะครับ สะสมการกินไม่เป็นเวลาไม่เคยกินข้าวตรงเวลาบางวันกินแอลกอฮอล์ก่อนกินข้าวอนาคตเป็นกระเพาะไหมเป็นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นไม่ใช่โรคกระเพาะมันจะอาหารกระเพาะอาหารมันปั่นป่วนมากกว่านะครับตัวโรคกระเพาะมันจะเกิดจากเชื้อโรคตัวหนึ่งชื่อ H. pylori นะครับวิธีง่ายๆของคนที่ลดความอ้วนแต่น้ำหนักไม่ลดลงได้หรือเปล่าวิธีง่ายคืออดอาหารนะครับคือความอ้วนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากสาเหตุเดียวก็คือพลังงานที่เราเอาเข้าไปในร่างกายมันเยอะกว่าพลังงานที่เราใช้ออกมา ดังนั้นถ้าเกิดอ้วนแล้วจะกะว่าจะไปออกกำลังกายเพื่อที่จะลดน้ำหนักเนี่ยบอกเลยแทบเป็นไปไม่ได้มันต้องไปลดที่อาหารการกินก่อนเลยอันดับแรกนะครับถ้าคุณกินขนมน้ำอัดลมน้ำตาลคุณตัดออกไปให้หมดเลยส่วนใหญ่น้ำหนักมันจะลงด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับที่ประเทศไทยผู้ป่วยประกันสังคมเยอะมากโรงพยาบาลหมอจบใหม่มาตรวจประจำเป็นไปได้ไหมถ้าวินิจฉัยผิดพลาดเป็นไม่ได้ครับขนาดระดับอาจารย์ยังวินิจฉัยผิดพลาดได้เลยผมยังเคยวินิจฉัยผิดพลาดเลยตอนที่ผมโตมาแล้วนะฮะและที่สำคัญผมบอกให้เลยผมเคยเล่าเคสหนึ่งไปแล้วแต่คุณอาจจะไม่เคยฟังนะครับ คุณลูกเจี๊ยบคือมีคนคนหนึ่งเขามาปรึกษาผมว่าอยากจะขอปลูกถ่ายปอดนะครับเขาติดต่อมาทางเพื่อนรุ่นน้องของผมแล้วก็ส่งเคสมาให้ผมอ่านดูนะครับคนคนเนี้ยไปรักษากับระดับหัวหน้าภาคโรคปอดที่มหาวิทยาลัยชื่อดังมากแห่งหนึ่งของประเทศไทยเป็นมหาวิทยาลัยโรงเรียนแพทย์ด้วยนะครับแล้วเขาวินิจฉัยมาว่าเป็นโรคปอดที่เราเรียกว่า IPF
นะครับ idiopathic pulmonary fibrosis ซึ่งโรคเนี้ยมันไม่มีทางหายจะเป็นเยอะขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็จะให้ยามาตัวหนึ่งนะมากินแต่พอผมมาดูแล้วเนี่ยจากประวัติจากข้อมูลที่ส่งมาให้ผมอ่านผมยังไม่ได้เจอตัวเขานะผมอ่านข้อมูลอย่างนี้ผมรู้สึกว่าไอ้นี่ไม่ใช่แล้วตรงกันข้ามเลยจะเป็นอีกโรคหนึ่งซึ่งเรียกว่า NSIP และไอ้นี่เนี่ยแหละมีโอกาสที่จะดีขึ้นได้มีโอกาสที่จะหายได้ผมแค่ดูข้อมูลอย่างเงี้ยเท่าที่อ่านมามีประวัติตรงไหนอ่านตรงนี้เสร็จปุ๊บมันไม่ใช่แล้วแหละ ผมก็เลยนัดซูมกับเขาแล้วก็บอกเขาไปว่าถ้าเป็นผมนะผมสงสัยว่าเป็นภาวะ NSIP แล้วน่าจะใช้ยากดภูมิต้านทานมันน่าจะดีขึ้นนะแล้วผมก็บอกเขาเขาก็ลองไปที่โรงพยาบาลนั้นใหม่แต่ขอเปลี่ยนหมอไปหาหมอที่เด็กกว่าไม่ใช่หัวหน้าภาคคนนั้นแล้วนะครับแล้วคนนั้นหมอคนนั้นก็เอาไปประชุมในที่ประชุมสุดท้ายว่าน่าจะเป็น NSIP อย่างที่ผมว่าก็เริ่มรักษาตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับนี่เป็นการบอกให้คุณรู้ไว้ว่า ระดับหัวหน้าภาคที่เป็นอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ในภาคนั้นก็พลาดมาแล้วอือฮึก็พลาดมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยทุกคนมีโอกาสพลาดได้หมดผมไม่ด่าไม่ต่อว่าอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าผมรู้ตัวว่าสำหรับผมมันก็เป็นแค่ระเบิดเวลาเท่านั้นแหละว่าเมื่อไหร่ผมจะพลาดนะผมพยายามยังไงให้มันไม่พลาดมันก็ต้องมีพลาดอยู่ดีดังนั้นไม่มีหมอคนไหนที่เกิดมาแล้วทำงานแล้วมันไม่พลาดคนที่ทำงานแล้วไม่เคยพลาดเลยคือคนที่ไม่เคยทำงานตั้งแต่แรกนะครับหรือคนที่ไม่ใช่หมอ แล้วก็ไม่มีทางพลาดที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์เพราะไม่ใช่หมอนะครับเคสบุหรี่สูบมา40-50ปีแล้วไม่เป็นมะเร็งมีไหมครับมีครับแต่ก็ไม่แนะนำให้ใครทำเพราะว่าบางคนก็อ้างว่าเนี่ยเห็นไหมลุงคนนั้นอายุตั้ง80สูบบุหรี่มาทั้งชีวิตแกไม่เห็นเป็นไรเลยแข็งแรงดีคือข้อแรกนะไม่เคยไปตรวจข้างในก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าแกแข็งแรงดีไม่ดีให้แกไปวิ่งมาราธอนแกอาจจะตายเลยก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นเฉพาะลุงคนนั้นนั่นแหละที่ไม่ได้เป็นอะไรคุณไม่ได้เป็นเหมือนลุงคุณสูบเข้าไปคุณอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาก็ได้ดังนั้นก็จะแนะนำว่าไม่ควรจะสูบตั้งแต่แรกจะดีที่สุดนะครับ ปกติการแพ้เกิดจากการรับแอลเลอร์เจนครั้งที่2เสมอไปหรือเปล่ามักจะเป็นเช่นนั้นครับมักจะเป็นเช่นนั้นแต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นครั้งที่2คุณอาจจะเป็นครั้งที่100ก็ได้นะครับตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดเลยก็คือการแพ้ Tropomyosin ในกุ้งนะครับคุณ CCOO Tropomyosin เนี่ยมันจะอยู่ในกุ้งในปูแล้วก็ในหอยในปลาบางอย่างแล้ว Tropomyosin จะมีความแตกต่างกันบ้างนะครับแต่บางอย่างมันมีเขาเรียก epitope บางอันที่เราแพ้อยู่บน Tropomyosin ซึ่ง epitope นี่มันเป็น shared epitope ระหว่างไอสัตว์พวกเนี้ยนะฮะ Tropomyosin ในกุ้งเนี่ยส่วนใหญ่เวลาแพ้นะมันไม่แพ้แต่เด็กเด็กๆเนี่ยกินกุ้งกินเท่าไหร่ก็กินได้กินไปเป็นถังเลยไม่เกิดอะไรขึ้นโตขึ้นมามันจะเริ่มแล้วตอนวัยรุ่นแพ้รุนแรง หรือบางคนนานกว่านั้นอีกอายุ20กว่า30แล้วเพิ่งจะมาแพ้กุ้งรุนแรงกินอีกไม่ได้เลยนะครับนี่เป็นแอนติเจนที่คลาสสิกมากๆว่าตอนเด็กเนี่ยมันไม่แพ้แล้วมันแพ้ตอนโตได้ดังนั้นแปลว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องรับแอนติเจนแอลเลอร์เจนครั้งที่2ถึงจะเกิดอาการอันนี้คุณอาจจะรับเป็นครั้งที่1ล้านแล้วคุณถึงเกิดอาการขึ้นมาก็ได้นะครับเห็นผมฟาดหมอแก่ที่ต่อต้าน mRNA ก็คือมันต้องฟาดอะให้ความรู้ที่ไม่ถูกต้องกับประชาชนแล้วคิดว่าตัวเองถูกอะถูกไหม คือผมมาอยู่ข้างข้อมูลหลักฐานนะครับไม่ใช่ข้อมูลหลักฐานที่ปกติด้วยเป็นข้อมูลหลักฐานที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่ามันถูกต้องจริงๆทำด้วยความโปร่งใสนะครับแล้วผมก็เข้าไปอ่านหลักฐานไม่เหมือนหมอคนนั้นที่เอาข้อมูลที่แบบเลื่อนลอยมาพูดประสบการณ์ตัวเองโปรกัญชาให้คนใช้กัญชาให้คนใช้ CDS จัดประชุมสัมมนารวมหัวคนที่เขาต่อต้านวัคซีนไปอยู่ด้วยกันนะครับมันก็แบบเฮ้ยไร้สาระแล้วไม่ใช่แล้วนะครับ ไตรระยะที่5กินเลือดหมูได้ไหมครับได้ปริมาณจำกัดครับโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณไปซื้อเขามาแต่ถ้าเกิดคุณทำของคุณเองเนี่ยแล้วไม่ปรุงไม่ใส่อะไรเครื่องปรุงคุณกินได้นะครับเพราะส่วนใหญ่มันมักจะมีการใส่โซเดียมเข้าไปในนั้นแล้วกินเข้าไปก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับหลอดลมยุ่ยจากวัณโรคใส่ท่อช่วยหายใจนานจนหลอดลมขาดผ่าตัดมีโอกาสเนื้อเยื่อกลับมาปกติไหมครับปกติเลยเนี่ยยากมากนะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่าก็จะดีกว่าสมัยตอนที่ยังไม่รักษาแล้วกันนะครับขอบคุณพี่แอลนะครับที่สนับสนุนมานะฮะ ชามกระต่ายขาวข้อมือเป็นเซรามิกหรืออะคริลิกน่าจะเป็นอะคริลิกนะครับขอบคุณคุณ Together Team นะครับส่งไอศกรีมมาให้คุณทุกคนที่ส่งของมาให้เต็มไปหมดเลยนะครับมี Haribo แต่ไม่แน่ใจว่ามีรสซาวหรือเปล่าลองไปหาดูนะครับอาจจะมีก็ได้นะมีคนเคยได้ยินสิ่งดีๆมาแนะนำด้วยเนาะ
ทำไมกินกุ้งบางครั้งแพ้บางครั้งไม่แพ้เพราะอะไรไม่เกี่ยวกับกุ้งถ้าบางครั้งแพ้บางครั้งไม่แพ้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับน้ำจิ้มที่อยู่ในกุ้งแล้วหรือว่าขั้นตอนการทำกุ้งนะครับเป็นลมพิษสามารถตรวจหาสาเหตุด้วยวิธีใดบ้างก็จะมีการตรวจภูมิแพ้จากหมอโรคภูมิแพ้เช่นการตรวจ Skin Test หรือว่าการตรวจเลือดหา IgE ชนิดต่างๆนะครับการที่มีการตรวจ DNA และมีการพยากรณ์โรคมีความเป็นไปได้มากหรือเปล่าได้บางโรคครับไม่ได้ทุกโรคนะครับ นอนคว่ำเล่นโทรศัพท์ทำไมรู้สึกมึนหัวอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นเรื่องของท่าทางที่เรามันมึนก็ได้ก็ลองนอนหงายดูก็ได้ครับลองนอนหงายนอนตะแคงหรือนั่งดูก็ได้โรคหัวใจเกี่ยวข้องยังไงกับการที่ต้องตัดนิ้วเท้าอืมส่วนใหญ่ไม่เกี่ยวนะแต่ถ้าจะเอาให้เกี่ยวจนได้เนี่ยก็คืออาจจะเป็นคนที่มีโรคหลอดเลือดที่มันมีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็ไอ้ตัวผนังหลอดเลือดที่มันมีตะกันเกาะเนี่ยประกันมันหลุดออกไปแล้วไปอุดตันตรงเส้นเลือดที่เท้านะครับทำให้เท้าเนี่ยมันต้องมีการโดนตัดนิ้วเท้าจากการที่นิ้วเท้ามันตายเพราะว่าขาดเลือดนะครับเส้นเลือดหัวใจก็มีปัญหาเพราะไอ้ตะกันพวกนี้ได้เหมือนกันถ้าอธิบายมันเป็นเรื่องเดียวกันนะหรือบางทีหัวใจเต้นผิดปกติแล้วมันมีริ่มเลือดอยู่ในนั้นนะมันหลุดลอยไปอุดตันสักที่หนึ่งก็เป็นแบบนั้นได้ 49นอนกลควรปฏิบัติตัวอย่างไรควรจะไปรักษาครับด้วยเครื่อง CPAP นะฮะบริษัทผมก็มีนะครับ EO Life Med ก็ลองไปปรึกษาดูแล้วกันไปตรวจการนอนหลับถ้ามันเป็นก็ใช้เครื่อง CPAP แค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกเจ็บตรงเอ็นตรงก้นต้องไปหาหมอไหมถ้าเจ็บน้อยก็ไม่ต้องนะถ้าเจ็บเยอะก็ควรนะครับ Robin Hood ในอเมริกาเข้าโรงพยาบาลได้ไหมครับได้ครับเขาไม่มีไม่มีการแบบว่าเฮ้ยเป็นคนต่างด้าวมาแล้วก็ไล่ออกมาจากโรงพยาบาลหรือว่าส่งกลับประเทศหรือแจ้งตำรวจไม่มีนะครับสามารถเข้ามาหาหมอได้นะครับ โพลิ2มิลในถุงน้ำดีไม่อันตรายเลยครับปกติเราจะเริ่มกังวลก็ตั้งแต่6มิลเป็นต้นไปนะครับแนะนำวิธีดื่มน้ำในแต่ละวันทีคุณดื่มน้ำยังไงก็ได้ให้มันได้2ลิตรนะครับคืออืมค่อยๆดื่มไปทั้งวันนะครับโรซี่ไปอยู่กับใครไปอยู่กับเพื่อนๆเขาอะครับหายใจเข้าออกแล้วต้องหายใจเข้าแล้วไอต้องหายใจเข้ามากๆถึงจะมีไม่ไอรู้สึกเหมือนมีอาการเข้าไปเอ็กซเรย์ปอดไม่เจอเอ็กซเรย์ปอดไม่เจออะไรหรอก หาหมอหลายครั้งไม่หายหมออะไรที่คุณไปหาหมอโรคปอดก่อนเลยอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเกิดหายใจเข้าแล้วไอที่เราต้องสงสัยมี2โรคเลยโรคแรกคือกรดไหลย้อนโรคที่2ก็คือโรคหลอดลมมันอักเสบหรือจากหลอดลมไวเกินถ้าเกิดคุณเจอ PM 2.5คุณต้องใส่ N95 ออกนอกบ้านนะครับถ้ามีกรดไหลย้อนก็ต้องแก้ไขผมเคยสอนไปแล้วว่าแก้ยังไงนะครับก็ต้องไปฟังคลิปเหล่านั้นดูเอาเองนะครับอืม partial tear ของ ACL ต้องดูแลยังไงถึงจะวิ่งได้ปกติต้องรอมันหายก่อนเลยนะครับถ้าไปวิ่งตอนที่มันยังขาดอยู่วิ่งไม่ได้แน่นอนยิ่งขาดเป็น total tear ที่แย่เลยนะครับระหว่างนี้ก็ใช้ isometric exercise ก่อนก็คือการเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณนั้นนะครับแล้วก็ที่รัดเข่าการไปทำซาวนาก็จะทำให้คุณสามารถ keep fitness level ของคุณไว้ได้นะครับ คือเข้าไปนั่งในซาวนา20นาทีด้วยความร้อนที่เต็มที่ที่คุณทนไหวนะครับมันจะทำให้คุณสามารถ keep fitness ไปได้บ้างนะครับในขณะที่คุณยังวิ่งไม่ได้นะคุณ Little Johnny อยากจะให้แฟนเป็นคลิปมีประโยชน์อย่างไรบ้างก็ดูแลทำความสะอาดได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็กลิ่นมันก็จะไม่มีความหมักหมมนะครับแล้วก็จะลดโอกาสการเป็นมะเร็งองคชาตได้นะครับอืม ผู้สูงอายุอาจจะเป็นอัลไซเมอร์ระยะแรกเช่นหลงลืมจำไม่ได้มีวิธีรักษาให้ดีขึ้นได้อย่างไรอัลไซเมอร์มีทางรักษาให้หายได้ไหมอัลไซเมอร์ไม่มีทางหายและจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆครับถ้ามันเพิ่มเป็นระยะต้นๆเนี่ยไปหาเหตุผลอื่นก่อนนะครับบางคนมีเหตุผลเช่นเป็นโลหิตจางเป็นซึมเศร้าเป็นไทรอยด์ต่ำอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นโรคบางโรคของสมองเช่นโรค NPH นะครับnormal pressure hydrocephalus พวกนี้มันมีวิธีในการรักษา หรือบางคนขาดวิตามินบางตัวอย่างเงี้ยเช่นกินมังสวิรัตินานๆขาด B12 ก็มีปัญหาทางสมองเสื่อมได้นะครับถ้าเจอแบบนั้นก็ต้องไปรักษาสาเหตุโดยตรงแต่ถ้าเกิดไม่เจออะไรแล้วลักษณะอาการเข้าได้กับอัลไซเมอร์มันก็คืออัลไซเมอร์ถ้าแบบนั้นระยะแรกๆมันก็พอมียาที่จะบรรเทาอาการได้นะครับการที่เราจะทำให้ความจำของเรามันยังดีอยู่หรือว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ได้เสียไปมากผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับอยู่ในคลิปเรื่องสมองเสื่อมคลิปเรื่องความจำต่างๆลองไปหาดูในนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับ
คีโตโลคาร์บแต่ฟุตบอลไม่มีแรงก็ไม่แปลกใจเลยครับผมไม่เคยคิดอยู่แล้วว่าคีโตมันจะดีนะฮะคุณบุญญาวีริเดซื้อหนังสือผมแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนมานะฮะแล้วเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับนั่งเก้าอี้ทำไมนิ้วเท้าสีม่วงๆและเท้าเย็นเหมือนเลือดเดินไม่สะดวกก็น่าจะเลือดเดินไม่สะดวกนี่แหละครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของการไหลเวียนของเลือดเส้นเลือดมันขอดหรืออะไรสักอย่างก็ได้นะอายุน้อยแล้ว erectile dysfunction ควรไปหาหมอไหมครับควรครับ คือถ้าเกิดว่าอวัยวะเพศของคุณมันไม่แข็งหรือถ้าเป็นผู้หญิงก็คือคริสตอลิสไม่แข็งคริสตอลิสของผู้หญิงกับอวัยวะเพศของผู้ชายมันคืออย่างเดียวกันนะมันคืออวัยวะที่เจอมาจากเจริญจากสิ่งเดียวกันนะครับมันก็จะมีทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยการแข็งตัวจะเป็นได้เหมือนกันหมดนะครับฉะนั้นของคุณถ้าเป็นตอนอายุน้อยเนี่ยควรจะต้องไปปรึกษาหมอเสมอเพราะว่ามันแปลว่าต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆนะ หมอบอกว่าเป็นปลอกหุ้มเอ็นข้อมืออักเสบเล็กน้อยอาการคือเวลากระดกข้อมือจะปวดแต่ถ้าอยู่เฉยๆไม่เป็นไรเป็นมา3 เดือนแล้วหมอบอกว่าต้องใช้เวลาใช่ถ้าเป็นหมออักเสบจะหายเองได้หรือเปล่าหรือใช้เวลานานไหมครับถ้าเป็นมา3 เดือนแล้วผมว่าคุณไปฉีดสเตียรอยด์ดีกว่าจะได้หายเร็วขึ้นนะครับการทำ Skin Cycling ดีกว่าการทา Skin Care แบบธรรมดาหรือเปล่าอันนี้ต้องถามหมอทางด้านผิวหนังผมก็ไม่ได้อัปเดตวิชาการในด้านนี้แล้วนะฮะแต่ว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยคือมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ตรงนี้ลองไปถามหมอแตงโมเพื่อนผมนะครับอยู่มียูทูบชื่อดรแตงโมสกินนะครับลองถามเขาดูก็ได้นะครับแต่สำหรับผมรู้สึกว่าอะไรที่ผมใช้แล้วมันดีแล้วก็ใช้ตัวนั้นขี้เกียจเปลี่ยนแล้วฮะรูป9 ขวบมีขนขึ้นบริเวณอวัยวะเพศหนวดผิดปกติมากเลยครับอันนี้ผิดปกติมากต้องรีบไปตรวจเลยนะฮะว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นอันนี้เราเรียกว่า precocious puberty ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปเด็กมันจะตัวเตี้ยกว่าปกติและอาจจะมีโรคอย่างอื่นแทรกมานะครับดังนั้นอันนี้แนะนำว่าไปหาหมอต่อมไรท่อของเด็กนะครับ pediatric endocrinologist นะครับลองไปปรึกษาอันนี้ผิดปกตินะฮะต้องไปตรวจนะครับ9 ขวบไม่ปกติแล้ว ขอบคุณคุณชื่ออะไรไงอีเลียงอีเลียงทางที่ส่ง Paper Crane มาให้นะครับเดี๋ยวเราเอาไปโยนเล่นนะสนุกขอบคุณมากนะครับโรควิตกกังวลมีกี่ขั้นมันไม่ได้เรียกเป็นขั้นครับนะดังนั้นมันไม่มีการเรียงเป็นขั้นนะครับทานผักสดมีผลทำให้ท้องอืดได้หรือเปล่าได้ครับผักบางชนิดมันทำให้ท้องอืดได้เช่นบรอกโคลีอย่างเงี้ยใครกินเข้าเยอะท้องอืดแน่นอนนะฮะเพราะว่าแบคทีเรียเราย่อยแล้วเกิดแก๊สเยอะ ไม่ได้หนักกว่าปกติเดิมเล่นอะไรได้น้อยไม่เคยเป็นโรคไปตรวจ Total PC 2 ตัวเกี่ยวข้องกับวัคซีนไหมไม่เกี่ยวเลยครับวัคซีนมันไม่ได้ทำให้คุณเป็นอะไรเลยนะมันเป็นอย่างอื่นที่คุณเป็นน่ะออกกำลังกายไม่เคยทำนอนพักผ่อนไม่ได้ทำนะฮะทานอาหารไม่ได้สมดุลอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนั้นเป็นหลักมากกว่าเอบิกซาและอาริเซปรักษาอัลไซเมอร์ได้หรือรักษาไม่ได้ครับได้แค่ชะลออัลไซเมอร์ไม่มีทางหายครับนะมันจะเป็นมากขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ฉีดวัคซีนยังกี่วันต่อมาไปเล่นฟิตเนสซิงโกปีตอนเช้าแต่วันนั้นนอนน้อยและเล่นปกติก็อย่าทำนะครับเดี๋ยวแย่นะเคยใส่เครื่องช่วยหายใจหลังผ่าตัดผ่านมาหลายเดือนแล้วยังไอแห้งตลอดเกิดจากอะไรถ้าผ่านมาหลายเดือนแล้วก็ต้องไปดูแล้วว่าหลอดลมคุณมันปกติหรือเปล่าหรือมีกรดไหลย้อนมีการไวเกินของหลอดลมจาก PM 2.5ที่คุณเจออยู่ทุกวันหรือเปล่านะฮะนั้นต้องไปตรวจนะครับ คลิปรักษากรดไหลย้อนมีครับผมเคยทำไปแล้วนะครับทุกอย่างที่คุณสงสัยเนี่ยผมเคยทำคลิปไปเกือบจะหมดแล้วดังนั้นคุณก็ใส่คีย์เวิร์ดเข้าไปแล้วก็ตามด้วยชื่อผมมันก็จะมีนะครับอายุ16นั่งขัดสมาธิแล้วชาน่องปกติไหมครับเป็นตลอดเลยก็มันมีอาจจะไปนั่งแล้วก็ทับโดนตรงเส้นประสาทก็ทำให้ชานะครับอืมปกติได้นะครับพวกนี้โดยเฉพาะถ้าอ้วนมากก็ยิ่งมันมีปัญหาใหญ่เลยเพราะว่าเส้นประสาทโดนกดง่ายนะครับ ปีที่แล้วค่า EGFR ได้82ปีนี้ได้102ทำไมเพิ่มไม่ทราบเหมือนกันคุณอาจจะปฏิบัติตัวดีก็ได้นะครับควบคุมความดันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเพิ่มได้ในบางคนผู้ป่วยมีเลือดออกที่ก้านสมอง Unconscious ต้อง on ventilator มีโอกาสหายไหมครับถ้าออกที่ก้านสมองจริงๆเนี่ยแล้วไม่หายใจเองเนี่ยคือบอกเลยว่าไม่ได้นะครับมันไม่กลับมาแล้วนะฮะตรงนี้สอบถามหมอที่เขารักษาได้เลยนะฮะแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าอันนี้มันปัจจุบันทันด่วนทำใจก็ลำบากอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าความจริงมันก็คือความจริงเราก็ต้องรับมันให้ได้นะฮะ โอเมก้า3ช่วยอะไรแล้วควรกินไหมผมเคยทำคลิปเรื่อง Fish Oil ซึ่งในนั้นมีโอเมก้า3อยู่นะครับก็ลองไปฟังในนั้นดูนะฮะ DNA ตรวจเชื้อชาติพรสวรรค์มีความแม่นยำไหมครับมันแม่นยำเรื่องเชื้อชาติแต่พรสวรรค์เนี่ยมันเชื่อไม่ได้เลยนะครับถือว่า
เรียกว่าเป็น pseudo science อย่างหนึ่งคือวิทยาศาสตร์ที่มันค่อนข้างหลอกลวงนะครับงั้นจะไม่ช่วยอะไรนะครับสมาธิรักษาโรคได้หรือเปล่าครับได้แค่บางโรคครับเช่นโรคทางด้านจิตใจแต่โรคทางกายเนี่ยรักษาไม่ได้นะครับเช่นถ้าเกิดคุณเป็นมะเร็งสมาธิก็รักษามะเร็งไม่ได้นะฮะ Pull up to failure สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วไหมครับได้ครับ creatinine สูงเกิดจากอะไรกล้ามเนื้อเยอะมีความเกี่ยวข้องกันไหมครับเกี่ยวข้องกันได้ครับเกี่ยวข้องกับโรคไตแล้วก็การที่มีกล้ามเนื้อเยอะแล้วก็การกิน creatine เข้าไปก็ได้นะครับขอบคุณคุณ TT 241247ที่ส่งกุหลาบมาให้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับคุณ Likithi Family ครับก็ขอบคุณนะครับอืมเคยกิน Haribo ด้วยดีแล้วครับ Haribo มีขายก็ดีมีชอบรสโคลาสีเขียวชอบสุดเลยมาตอนกินโชว์พอดีเลยก็ไปหามากินด้วยนะครับปวดหัวท้ายทอยเมื่อตัวมีไข้ควรกินยาอะไรดีกินพาราเซตามอลครับถ้าไม่หายหรือเป็นเยอะขึ้นก็ไปตรวจดูว่าเป็นอะไรด้วยนะครับบ้านอยู่ไม่ไกลจากโรงงานผลิต Haribo ที่เยอรมันเลยโอ้ดีเลยครับนี้เราไปบุกเยอรมันได้หาของมากินนะฮะแมกนีเซียมคุณกินเวลาไหนคุณกินเวลาที่คุณอยากจะกินครับนะคุณจีน่าคังนะครับตอนไหนก็ได้เลยไม่มีอะไรที่กำหนดไว้นะฮะเข้าใจคำว่าเก่งปีศาจก็ตอนเจอผมนี่แหละปีศาจเนี่ยมันมีหลายระดับใช่ไหมเวลาคนดูหนังอะตัวที่ออกมาแรกๆมันจะเป็นตัวใหญ่ๆคือมันเป็นปีศาจที่ใช้แต่กำลังมันโง่ไม่ฉลาดมันได้แค่นั้นแหละนะคุณอยากเป็นแบบนั้นคุณต้องเป็นระดับหัวหน้านะอยู่ในที่ร้อนอบอ้าวจะเวียนหัวใจสั่นอาเจียนเกี่ยวกับหัวใจเต้นผิดปกติจังหวะได้หรือเปล่าได้ทั้งคู่นะครับทั้งหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือ panic ก็เป็นได้ทั้งคู่นะไม่สามารถบอกว่าคุณเป็นอะไรได้ก็คงต้องไปตรวจดูนะครับทำไมตากฝนต้องสระผมเดี๋ยวเป็นไข้สงสัยมานานไม่เกี่ยวอะไรครับมันไม่เป็นหรอกนะแต่มันหนาวอะคุณตากฝนมาคุณหนาวไหมผมมันหนาวเหมือนกันนะอยู่อเมริกาวันไหนที่แบบอากาศเย็นๆแล้วฝนมันตกแล้วเราไม่ได้มีร่มอะไรแล้วมันโดนน้ำอะมันหนาวอะกลับมาบ้านเราก็อยากสระผมอยากจะอาบน้ำให้มันอุ่นๆแล้วอะแล้วมันจะทรมานตัวเองไปทำไมไม่รู้เหมือนกันเนาะฟักเชื่อมอร่อยก็ดีนะครับจริงหรือไม่ที่ Collin Delside ได้รับการจดสิทธิบัตรมั่วนะครับคุณติ๊ก รัตนปรีดีนะครับ CDS Chlorine Dioxide เนี่ยนะฮะมันเป็นน้ำยาล้างส้วมน้ำยาล้างห้องน้ำมันอาจจะได้จดสิทธิบัตรในการล้างส้วมล้างห้องน้ำหรือเอาไว้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคในน้ำประปาต่างๆสามารถใช้ได้นะครับแต่มันไม่สามารถเอามากินได้ครับแล้วก็ FDA ไม่รับรองให้เอามากินถ้าเกิดคุณไปฟังที่ไหนบอกว่า CDS ได้รับการจดสิทธิบัตรเพื่อที่จะเอามากินเพื่อรักษาโรคหรือที่อเมริกาที่ต่างประเทศเขาก็กินกันมีขายกันบอกเลยครับว่าคุณโดนหลอกอยู่นะครับ คุณโดนหลอกจากกลุ่มต่อต้านวัคซีนซึ่งเขานั่นแหละพยายามจะลดประชากรโลกด้วยการหันให้คนมันมีความฉลาดลดลงแล้วก็มากินของพวกนี้เพราะเขารู้ว่า CDS เนี่ยมันทำลายสมองทำลายเม็ดเลือดแดงทำลายได้ทุกอย่างแต่เขาก็ยังให้คุณกินโดยเขาจะไซโคเขาจะหลอกคุณว่าอุ๊ยมันมีนักวิทยาศาสตร์ชื่อ Andrea Kaukers นะครับที่เขาเจอตัวนี้แล้วหมอเนี่ยเขาหลอกคุณดังนั้นคุณจะต้องมาหาพวกเราเมื่อกี้คุณได้ฟังเรื่อง TB ที่ผมสอนเปล่า เรื่องวัณโรคที่ใช้เวลากว่า90ปีกว่าจะคิดวิธีในการรักษาได้ระหว่างนั้นมีคนไปใช้วิธีอื่นไม่มีอะไรหายเลยสักคนวิทยาศาสตร์เนี่ยมันทำมาด้วยการวิจัยอย่างแบบเข้มข้นมีข้อมูลทุกอย่างเขาถึงจะเสนออะไรออกมามันไม่ได้อยู่ๆออกมาพูดพล่อยๆเหมือนคนที่ขาย CDS นะฮะบางคนก็บอกว่าโอ้เรามี New World Order มี Big Pharma มีการขี้โกงต่างๆนะครับในทางการแพทย์เขาไม่อยากจะให้คุณเนี่ยไปจากเขาจะได้เก็บเงินจากคุณเรื่อยๆนะครับ ซึ่งคุณกำลังโดนหลอกอยู่เพราะไอ้คนเก็บเงินจากคุณเนี่ยก็ไอ้คนต่อต้านวัคซีนที่ขายซีดีให้คุณนี่แหละขวดละตั้ง500-600 บาทใครเชื่อนี่ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะอืม subject arthritis
ก็มีหลายเหตุผลเหมือนกัน เช่น Osteoarthritis ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้ว เป็นโรคข้อเสื่อมนะไปฟังในคลิปนั้น Rheumatoid Arthritis ผมก็ทำคลิปไปแล้วไปฟังในคลิปนั้น SLE ที่ทำให้เกิดข้ออักเสบชนิดที่มันไม่ทำร้ายผมก็ทำคลิปไปแล้วไปฟังในคลิปนั้น นี่มีทุกอย่างเลยนะครับ สามารถไปหาได้ด้วยตัวเองนะครับขอบคุณคุณจุฑารัตน์นะครับที่สนับสนุนมาชื่อเหมือนคุณไหมเลยนะเราให้ลูกโป่งไปแล้วกันนะครับ เพิ่งฟังย้อนคำถามแต่ RH ต่างไม่มีผลต่อการ transplant เนาะคิดก่อนคิดไปก่อนนะครับลองเอา Lavender Essential Oil มาใช้อยากรู้ว่าช่วยทำให้หลับผ่อนคลายได้ดีอย่างไรมาทาที่ขมับข้อมือตามที่เขาบอกใส่ CPAP เท่านั้นได้กลิ่นติดกรึบเลยไม่ได้กลิ่น Lavender เลยแล้วก็แหง่สิครับใส่ CPAP มันจะไม่ได้กลิ่นได้ยังไงใช่ไหมครับทำงานหายใจไม่ออกจะตายหรือเปล่ามันไม่ตายครับไม่งั้นคุณไม่สามารถมาคอมเมนต์ให้ผมฟังตรงนี้ได้หรอกครับนะถ้าคุณตายคุณตายไปตั้งแต่ตอนทำงานแล้วถูกไหมครับ คิดว่า IH ต่างมีผลต่อการปลูกถ่ายอวัยวะอาจจะส่งผลให้เกิดแอนติบอดีมาต้านไหมไม่เกิดเลยครับไม่มีผลอะไรเลยด้วยซ้ำไปคุณจะปลูกถ่ายปอดข้าม RH ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะนี่ขอบคุณคุณจีจี้นะครับที่สนับสนุนมานะครับไปเที่ยวทะเลก็เที่ยวให้สนุกนะครับคิดว่าหมอดูขโมยดวงได้จริงไหมครับส่วนตัวคิดว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้หรอกครับดวงใครดวงเขานะฮะดวงเนี่ยเกิดจากการที่เราสั่งสมประสบการณ์แล้วก็การกระทำของเรามันจึงประกอบเป็นตัวเราสิ่งที่เราทำเนี่ยคนอื่นไปก๊อบปี้เรามันทำไม่ได้นะฮะเหมือนถ้าเกิดคุณทำผิดแล้วอีกคนหนึ่งมันถ้าคุณเป็นคนทำอะไรออกมาไม่ดีสักอย่างอย่างเงี้ยเขาจะเอาของคุณไปได้มันก็ไม่ได้อยู่แล้วอะนะฮะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะขโมยดวงได้นะ ในคนปลูกถ่ายอวัยวะถ้าหมู่เลือดไม่ตรงกันจะใช้ยากดภูมิในเลือดเอาไปฮะหรือเอาเลือดไปปั่นแล้วแยกตัวแตกต่างกันต่อไปไหมครับไม่ไม่ได้ครับเราถ้าหมู่เลือด ABO ไม่ตรงกันเนี่ยมันปลูกถ่ายไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปมันจะเกิดการต่อต้านที่รุนแรงมากจนกระทั่งตายเลยเดี๋ยวนั้นก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็มีข้อยกเว้นในบางกรณีเหมือนกันนะที่ทำได้นะทำยังไงให้เก่งแบบผมก็ฝึกนะครับ เราต้องฝึกเป็นคนใฝ่รู้อยากเรียนรู้ตลอดเวลาผมก็พยายามจะเรียนรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งในวันๆหนึ่งเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับหลังโดนหลอกวันนั้นโพสต์เล่าเรื่องเตือนคนอื่นเหล่านี้คงต้องสุ่มไฟแค้นไปลุยพวกมิตรดีมากเลยครับเวลาเราโกรธโมโหใจร้อนอะไรเนี่ยให้เราเก็บความรู้สึกนั้นไว้เป็นพลังงานนะครับคนเราโมโหได้ใจร้อนได้แต่เก็บมันเป็นพลังงานแล้วใช้ออกในเวลาที่สมควร อย่าไปเหมือนจอมมารที่แบบเป็นเขาเรียกอะไรดีเป็นมารรถบรรทุกแล้วกันนะบ้านๆอะเป็นมารที่แบบสมองไม่มีอะพวกเนี้ยโกรธอะไรนะมันก็แสดงออกไปทั่วไปต่อยเขาไปละลานไปพูดคำหยาบไอ้เนี่ยคุณอย่าเป็นมารแบบนั้นถ้าคุณเป็นคุณต้องเป็นระดับหัวหน้าเอาความโกรธความเกลียดความชังความริษยาอะไรทั้งหลายแหละกดมันไว้เก็บเป็นก้อนพลังงานให้มันร้อนๆนะครับแล้วหัดพัฒนาตัวเองให้เก่งดูคนให้เป็น เลือกเวลาให้เหมาะสมแล้วเวลาใช้ความโกรธพวกเนี้ยเป็นตัวผลักดันทำให้คุณเรียนรู้ได้เร็วขึ้นเยอะขึ้นและชนะคนอื่นถึงเวลาเมื่อคุณเจอเป้าหมายให้คุณรวบรวมทุกอย่างที่คุณมีมายิงมันออกไปเลยนั่นแหละคือสิ่งที่คุณควรจะต้องทำแล้วมันถูกต้องที่สุดในสำหรับผมนะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นศาสนาพุทธซึ่งแบบว่าเฮ้ยขอเราเป็นสายเทพนะสายขาวเราไม่อยากจะทำตามหมอคนนี้เลยไม่เป็นไรครับเราอยู่กันคนละสายแล้วผมก็จะไม่เปลี่ยนเป็นสายขาวด้วยผมจะทำของผมอย่างงี้นี่แหละนะอัปเดตลงพิษวันก่อนแพ้แมวตัวเองจาก Skin Barrier เสียจริงๆเนาะย้ายมาโรงแรมหาย100%ไม่ต้องให้ยานั่นแหละพออายุมากขึ้นกระเพิ่มขึ้นเห็นชัดเจนเกิดจากอายุนี่แหละนะครับแล้วก็เกิดจากโดนแสงด้วยนะครับกระนี่มันก็โดนแสงก็จะเป็นได้เยอะนะครับ เข้ายิมฟิตเนสแรกๆเราต้องใช้เทรนเนอร์ไหมครับก็แล้วแต่นะครับคือถ้าเกิดว่าไม่รู้จะออกกำลังกายอะไรก็ใช้เทรนเนอร์ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ารู้หรือว่าเราทำตามในยูทูบหรืออะไรได้เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เทรนเนอร์อย่างผมไม่เคยใช้เทรนเนอร์มาก่อนนะครับ Pitavalsartan 2มิลลิกรัมกินแล้วจะปวดกล้ามเนื้อไหมครับตอบไม่ได้ครับมันต้องกินเข้าไปก่อนนะโอกาสเป็นก็มีเหมือนกันแต่ว่าก็น้อยนะครับก็ซื้อเยลลี่แบบ
ซองมาใส่น้ำแช่ตู้เย็นเคยทำครับยี่ห้อเจลโลก็ยี่ห้อเดียวกันนั่นแหละครับที่เมืองไทยก็มีที่อเมริกาก็มีนะฮะเห็นกินเยลลี่แล้วกินชีสเค้กก้นหอมในตำนานก็หากินเลยครับถ้าคือฟังความรู้เชิงพอดแคสต์ขณะนอนหลับส่งผลต่อสมองในจิตใต้สำนึกยังไงครับมันเอาไปฝันได้ครับครีเอทีนมีส่วนเพิ่มความอึดในการออกกำลังกายจริงไหมครับจริงในบางคนนะครับไม่ได้ทุกคน เดินอยู่ขึ้นรถมีอาการเจ็บกลางหน้าอกร้าวไปที่หลังแล้วก็แขนซ้ายมีโอกาสเป็นโรคหัวใจไหมครับเพิ่งเป็นครั้งแรกเป็นไปได้สูงมากเลยครับและนี้ผมแนะนำว่าไปโรงพยาบาลเลยครับวันนี้เลยนะหรือไม่เช่นนั้นก็ต้องรีบไปตั้งแต่ตอนเช้านะครับรอไม่ได้นะฮะระดับหัวหน้าภาคเคยพลาดแต่ผมมีวินิจฉัยเก่งมากมันไม่ได้วินิจฉัยเก่งมากหรอกครับมันก็อยู่ที่ความละเอียดในการอ่านข้อมูลนะครับแต่นี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่ามันพลาดได้ยังไงนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อยากรู้เกี่ยวกับโกรทฮอร์โมนที่ฉีดเข้าร่างกาย เราจะฉีดในคนที่ขาดโกรทฮอร์โมนเท่านั้น ถ้าเราไม่ได้ขาดโกรทฮอร์โมนแล้วเราฉีดเข้าไป ก็จะมีผลข้างเคียงที่คุณต้องยอมรับมันให้ได้ เช่น มีอาการปวดปลายมือปลายเท้านะครับเนื่องจากว่ากระดูกมันจะหนาขึ้น แล้วก็บางคนมีเส้นประสาทที่ข้อมือโดนกดก็จะทำให้มันมีอาการชาบริเวณมือทั้งสองข้างแล้วมันก็ไม่หายด้วยนะฮะอ่าแต่แน่นอนบางคนก็บอกว่าผลดีมันก็มีในเรื่องของการชะลอวัยในเรื่องของการเพิ่มขนาดกล้ามเนื้อ ในเรื่องของการที่ทำให้ผมเนี่ยมันไม่ได้ค่อยร่วงมากนะครับก็อาจจะมีผลดีตรงนั้นนะครับส่วนขนาดที่ต้องฉีดเข้าไปในแต่ละคนก็ไม่เท่ากันดังนั้นก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอเขาถ้าเกิดว่าคุณจะใช้อย่าไปปรึกษาเทรนเนอร์ต่างๆเพราะว่าคนพวกนี้เขาจะมั่วรู้เรื่องอะไรเขาจะมั่วขึ้นมาเองนะครับเคยกลับจากนวดตัวคอบ่าไหล่คืนนั้นมีอาการไข้ท้องเสียรุนแรงอาเจียนอาการเหล่านี้ไม่เกี่ยวอะไรกับที่ไปนวดตัวมาครับอย่างอื่นฮะ IH antigen อยู่บนผิวเม็ดเลือดแดงถ้าปลูกถ่ายย้อนจากโดเนอร์ที่ไม่มีเม็ดเลือดแดงให้ผู้ป่วยที่ IH ต่างไม่น่าจะ major concern ใช่ไหมครับถูกต้องเลยครับนะสมเป็นคุณใหม่เนาะรู้เรื่องของพวกนี้นะมันจะอยู่บนเม็ดเลือดมันไม่ได้อยู่บนเซลล์ต่างๆอันนั้นก็ไม่มีปัญหานะลูกชาย8 ขวบเป็นไมโครพลาสมาลงปอดให้ยาคาวิดทั้งน้ำเกลือ4 วันแล้วเป็นแบบเม็ดต่อจากนั้น10 วันรวม14เยอะไปไหมครับไม่เยอะครับปกติดีควรจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละถูกต้องแล้วครับเจอคนกวนประสาทที่ไม่อยากยุ่งทำยังไงดีก็ไม่ต้องยุ่งสิครับไม่เห็นต้องทำยังไงเลย แม่เป็นไวรัสบีแล้วกลายไปเป็นมะเร็งตับเป็นลูกคนสุดท้องสามารถเป็นมะเร็งตับได้มะเร็งตัวอื่นได้หรือเปล่าครับถ้าเกิดคุณมีเชื้อตัวนี้อยู่ในร่างกายคุณก็มีโอกาสเป็นมะเร็งตับได้ดังนั้นก็ต้องไปตรวจดูนะครับแพ้แมงกะพรุนอย่าไปยุ่งกับมันนะฮะทำยังไงตั้งคำถามได้เจาะจงมากขึ้นก็ต้องฝึกเรื่อยๆนะครับสารเซซามินจากงาดำช่วยทำลายมะเร็งได้จริงหรือเปล่าทำได้แค่ในหลอดทดลองครับแต่ในคนยังไม่ได้ผลนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นมะเร็งอยู่คุณกินเซซามินเพื่อหวังว่ามะเร็งมันจะหายไป คุณน่าจะต้องผิดหวังครับมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเซซามินไม่ช่วยป้องกันมะเร็งแล้วมันก็ไม่ช่วยทำให้มะเร็งที่คุณเป็นมันหายไปไหนด้วยดังนั้นคุณจะต้องใช้การรักษาแผนปัจจุบันแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะรักษาแผนปัจจุบันควบคู่กับการกินเซซามินเพื่อความสบายใจของคุณสามารถทำได้ครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะฮะบัตรทรานฟิชชั่นต้องแมทช์ออร์แกนทรานแพลนน่าจะไม่เมเจอร์คอนเซิร์นก็ประมาณนั้นนะฮะคนไข้ที่มี LDL ต่ำสามารถเป็นเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดหัวใจตีบได้ไหมครับได้แต่ยากมากนะครับ โรคเกาต์นี่เข้าใจแต่เกาต์เทียมนี่คืออะไรผมเคยทำคลิปไปแล้วครับเกาต์เทียมคืออะไรเกาต์เทียมเนี่ยมันเป็นโรคที่เกิดจากผลึกคนละชนิดกับเกาต์เกาต์เนี่ยเกิดจากผลึกของยูริกนะครับแต่ถ้าเป็นเกาต์เทียมเนี่ยจะเป็นกลุ่มผลึก CPPD นะครับแคลเซียมไพโรฟอสเฟตไดไฮเดรตนะฮะเป็นผลึกอีกชนิดหนึ่งนะแต่มันก็มีผลึกอย่างอื่นเช่นผลึกอะมอร์ฟัสอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นโรคเกี่ยวข้องกับผลึกในข้อนะ ลองไปหาดูคลิปเรื่องเกาต์เทียมผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับสมัยเด็กๆเคยเห็นน้ำหอมยี่ห้อ FCUK เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่เลยนะครับ FCUK หรือจะ FUCK ก็ได้นะครับเราก็เรียกได้ทั้งสองแบบเคยฟังบอกว่ากินข้าวไม่ค่อยลงคอฝืดเกิดจากกรดในกระเพาะหรืออะไรพอดีคุณแม่อาการแบบนี้เลยหาฟิกหลายคลิปไม่เจอก็ลองไปหาคลิปเรื่องกรดไหลย้อนได้ครับมันมีอยู่ในนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่ากลืนไม่ลงในคนสูงอายุควรจะไปตรวจก่อนให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหาอย่างอื่นนะครับ ใส่ N95 นอนได้หรือเปล่า มันไม่ค่อยดีนะครับ มันก็จะลำบากถ้าใส่ก็มันก็ใส่ได้อยู่นะ แต่มันอึดอัดมากแล้วอาจจะนอนไม่สบายเลยนะฮะอายุ 86 ติดโควิดครั้งแรก ขาไม่มีเวลาสองข้างกำมือเหมือนเดิมได้หรือเปล่า ตอบยากนะครับ ว่ามันมีโรคประจำตัวอะไรอยู่เดิมหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่ายิ่งแต่ถ้าเกิดเคยฉีดวัคซีน mRNA ไปแล้วเนี่ย
ตัวโควิดก็จะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไรก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรแต่ขาไม่มีแรงสองข้างมันต้องมีเหตุอื่นนะที่คุณต้องไปหาดูว่าทำไมถึงไม่มีแรงเกลือแร่มันต่ำหรือว่ามีการกดทับของเส้นประสาทที่ไม่เกี่ยวอะไรกับโควิดนะครับท่อต่อมลูกหมากโตจำเป็นต้องผ่าตัดไหมไม่จำเป็นครับขึ้นอยู่กับว่าอาการมากน้อยแค่ไหนบางอย่างต้องผ่าตัดบางอย่างก็ไม่ต้องนะครับกินเซซามินจากมหาลัยเชียงใหม่มา5 ขวดกระปุกแล้วกินต่อได้ครับมันไม่ได้มีผลเสียอะไรแต่มันไม่ได้ทำให้คุณมะเร็งหายไปไหนนะครับหายใจไม่เต็มปอดเวลาว่ายน้ำถือว่าถ้าอกต่ำกว่าน้ำจะหายใจลำบากขึ้นอันตรายไหมครับไม่ได้อันตรายมันก็ปกติได้ครับคุณก็ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้ไปเองนะครับผู้ชายอันทะฝ่อหนึ่งข้างอนาคตเสี่ยงอะไรบ้าง พวกนี้มันไม่ใช่อันทะฝ่อหรอกครับมันอันทะมันไม่เลื่อนลงมาอยู่ในถุงรังไข่มันจะอยู่ในช่องท้องนะครับพวกนี้ก็มีความเสี่ยงกับการเป็นหมันแล้วก็เป็นมะเร็งอันทะได้ถ้าไม่เอามันออกนะครับคุณชนคิดว่าการปลูกถ่ายอวัยวะหมู่และ APO ตรงกันแต่ RH จะต่างกันได้แบบเอาคนละให้คนบวกมันก็ได้แบบนั้นแหละครับแต่ว่าเหตุผลก็อย่างที่คุณไหมายบอกไปนะครับฟันล่างค่อนฟันบนขากรรไกรล่างยื่นจะทำให้มีการถุยในขณะหลับทุกคนทุกเคสไหมครับถ้าเขาบอกว่าทุกเคสคงไม่ใช่อะแต่ว่าส่วนใหญ่คงใช่นะครับ เจ็บจี๊ดตรงหน้าอกข้างบนเป็นอะไรตอบไม่ได้เลยครับพวกนี้ต้องไปซักประวัติเพิ่มเติมถ้าแค่นี้มันประวัติน้อยเกินไปที่ผมจะเดาได้นะครับเหมือนกับมาบอกว่าเฮ้ยเราขับรถเนี่ยมันมีเสียงปิ๊ดๆมันคืออะไรไม่รู้ต้องมาดูนะครับเป็นน้องช้ำมาเป็นปีหายเพราะใส่รองเท้านิ่มๆถูกต้องแล้วครับดีเลยนะครับหุ่นยนต์ผ่าตัดแขนสลับมีความแม่นยำไหมครับมันไม่ได้ใช้หุ่นยนต์หรอกครับใช้คนควบคุมหุ่นยนต์ดังนั้นมีความแม่นยำก็ขึ้นอยู่กับคนควบคุมครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์นะ อายุ66ความดัน112 16ต่ำไปครับ16มันไม่น่าใช่แล้วคุณน่าจะวัดผิดแล้วครับนะแล้วปกติไม่มีโรคความดันต่ำบนโลกนี้ครับคุณสามารถออกกำลังกายได้คุณก็ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยไม่ต้องกังวลทั้งสิ้นนะครับกรดอะมิโนใช่ L-arginine L-carnitine สรุปแบบแคปซูลควรทานไหมครับถ้าถามผมไม่ควรครับเพราะมันไม่ได้ผลอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับแคปซูลที่ให้คนไข้กลืนเข้าไปเพื่อตรวจภายในร่างกายเริ่มใช้แพร่หลายก็แพร่หลายมาตั้งนานแล้วนะครับมันตรวจเฉพาะทางเดินอาหารนะครับ ทำไมช่วงรักษาวิตกกังวลหมอแนะนำให้ทำสมาธิช่วยรักษาสมาธิวิตกกังวลอย่างไรวิตกกังวลก็คือการที่คุณคิดมากคิดไม่หยุดนะครับการทำสมาธิมันทำให้จิตใจคุณอยู่กับอะไรสักอย่างเป็นการโฟกัสแล้วก็ช่วยเรื่องของการวิตกกังวลได้นะครับเล่นกันแคลสติกมีปัญหาข้อมือระยะยาวหรือเปล่าไม่ครับถ้าเกิดคุณทำงานให้มันออกกำลังกายให้มันดีก็ไม่เกิดปัญหานะออกกำลังกายต้องเกิด free radical จะทำงานให้ลดลงปกติมันลดของมันเองอยู่แล้วร่างกายเรามีระบบกำจัดfree radical อยู่แล้วโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ขอบคุณคุณสิริอรดานะครับส่งผีกับไอติมมาให้ไม่รู้มันเข้ากันยังไงเหมือนกันนะครับอายุ40ตรวจเลือดล่าสุดหมอบอกมี G6PD ยังสามารถทานวิตามินซีได้หรือเปล่าไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าถ้าเป็น G6PD กินวิตามินซีเม็ดเลือดแดงมันแตกได้นะครับขอบคุณบีคุงแล้วก็คุณอัชราพันธ์นะครับที่ส่งกุหลาบมานะครับพวกโปรไบโอติกนับเป็น pseudoscience ไหมครับไม่ครับโปรไบโอติกเนี่ยมีงานวิจัยรองรับเยอะเลยทีเดียวนะฮะแล้วดีซะด้วยนะส่วนจะเป็นยังไงรายละเอียดคืออะไรผมเคยทำคลิปเรื่องโปรไบโอติกแล้วคุณต้องลองไปดูนะครับ ทำงานต้องพูดตลอด7-8ชั่วโมงก่อให้เกิดอะไรบ้างเส้นเสียงอักเสบครับเหนื่อยยืนนานไม่ได้พักนะครับตัดสินใจใช้ฮอร์โมนเพศชาย TRT ในอนาคตถ้าหยุดใช้จะมีปัญหาไหมครับมีครับมีเลยด้วยแหละนะคือมันก็จะทำให้อันทะคุณไม่สามารถผลิตฮอร์โมนเพศชายได้อีกนานคุณก็ต้องทำ PCT แน่ๆนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อของคุณก็จะหายตอนที่คุณหยุดใช้กินอะไรเสริมมีเศร้าๆเปรี้ยวบ่อยๆมีตุ่มเกิดที่คนลิ้นต้องไปหาหมอด้านไหนครับนี่คือโรคกรดไหลย้อนนะครับต้องหมอทางเดินอาหารนะ ความน่ากลัวของวิตกกังวลคืออะไร ก็คือการคิดมากของที่คุณเป็นนั่นแหละถ้าคุณคิดมากคิดเรื่อยๆคิดจนทำอะไรไม่ได้เลยในชีวิตเนี้ยจะทำอะไรก็กลัวไปหมดจะเริ่มงานใหม่ก็ไม่กล้าจะไปมีความสัมพันธ์ใหม่ก็กลัวว่าเขาจะไม่สนใจเราจะขับรถก็กลัวชนจะไปกินข้าวก็กลัวว่ามันจะมีอะไรปนเปื้อนในอาหารหรือเปล่ากลัวไปหมดทุกทางวิตกกังวลทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้คุณแบบฟังก์ชันไม่ได้เลยอันนี้ก็อันตรายนะครับอืม
ทานยาลดไขมันในเลือดกับยารักษาซึมเศร้าจะมีผลตับไตไหมครับไม่มีครับกินได้อยู่แล้วอาหารเค็มจะมีผลมากกว่าครับดังนั้นคุณอย่าทานอาหารเค็มไข้หวัดใหญ่แบบ High Dose ดีกว่าแบบธรรมดายังไงครับมันกระตุ้นภูมิต้านทานได้มากกว่าเราก็จะใช้ในคนที่อายุ65ปีขึ้นไปกับคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องนะครับแต่คนธรรมดาไม่ต้องใช้แบบ High Dose นะครับมีเลือดออกที่หัวนมอันตรายไหมครับอันตรายครับคุณจะไปตรวจเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ อาการแบบไหนคือเริ่มมีสมองเสื่อมปัจจุบันรู้สึกมีปัญหาการนอนกวนเป็นอัลไซเมอร์ถ้ามีปัญหาเรื่องการนอนก็ไปตรวจโรคการนอนหลับสิครับนะก็แก้ไขได้ตอนนี้ติดซีรีส์เรื่อง Justice from Hell ก็ดูเรื่อยๆนะครับนำให้สนุกนะแม่เพื่อนอายุ85เป็นมะเร็งมดลูกระยะ3ผ่านแล้วเหมือนให้ฉายแสงคีโมแต่เพื่อนกลัวแม่อาการแย่ลงจากคีโมฉายแสงมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างควรรักษาแบบหมอหรือดูแลตามสภาพไปเอาเรื่องนี้ไปบอกหมอที่เขารักษาอยู่เลยครับว่าถ้าไม่ผ่าตัดไม่ฉายแสงไม่เคมีบำบัดจะเป็นยังไงบ้างนะครับถามหมอเขาเลยนะครับแต่โดยทั่วไปถ้าเกิดว่าผ่าตัดแล้วเนี่ยมันแปลว่าหมอเขาคิดว่ามีโอกาสหายไม่งั้นเขาไม่ผ่าตั้งแต่แรกหรอกนะฮะ แนะนำว่าควรจะเอาเรื่องนี้ไปคุยกับหมอให้คุณแม่ก็เข้าไปด้วยเลยคุยว่าแนวทางการรักษาเราจะเป็นทางไหนนะถ้าเราหยุดไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะทำแบบนี้เลยคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายมีบุตรได้ไหมครับไม่ได้แล้วครับสะเก็ดเงินมีโอกาสเป็นโรคอื่นๆเพิ่มได้ไหมครับได้ครับในด้านร่างกายทำไงให้ทนต่อความเย็นได้บ้างจะได้ไปเที่ยวหนาวๆก็ต้องไปเจอความเย็นบ่อยๆครับมันจะทนได้นะครับถ้าไม่เจอก็ทนไม่ได้นะฮะแล้วก็กินอาหารให้พอด้วยถ้าเกิดกินอาหารไม่พอมันจะทนความเย็นไม่ได้นะครับ วันก่อนเพิ่งโมโหกับอีป้าข้างบ้านไปก็เนาะพูดให้พ่อเราเข้าใจผิดในตัวเราก็เลยด่าว่าเสือกโดนด่าไปเหอะดีแล้วแหละโรค Huntington หน่อยได้คิดว่าพอมีทางรักษาไหมโรค Huntington รักษาไม่หายตายลูกเดียวเลยครับมันเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับอ่เขาเรียกอะไร Triplet Repeat คือเป็นการการที่ DNA ส่วนหนึ่งมันมีการผิดปกติเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกเจเนอเรชันคือมันจะเป็นโรคทางระบบประสาทเนาะที่ทำให้มีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติไป แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะระบบประสาททั้งร่างกายมันจะทำงานไม่ได้กล้ามเนื้อเสียหมดนะครับตายสมองก็เสียเหมือนกันนะฮะแล้วอายุที่เป็นเนี่ยจะน้อยลงเรื่อยๆมันเป็นการถ่ายทอดแบบยีนเด่นถ้าพ่อเป็นเราก็เป็นนะครับสมมุติพ่อเกิดอาการตอน45ถ้าเป็นในลูกอะจะน้อยกว่า45ไม่มีทางรักษานะครับเป็นแล้วตายลูกเดียวเลยนะฮะไม่มีกำลังใจทำงานเลยทำงานถูกต้อง100%แต่ผิดหนึ่งอย่างโดนเอารายงานที่ประชุมคิดว่าเครียดจากเรื่องงานผิดพลาดจากแผนกอื่นรวมผิดพลาดของเราด้วยรู้สึกท้อถ้าเรารู้สึกท้อเนี่ยวิธีแรกคือเราให้เว้นว่างจากการทำงานก่อนคุณไปเที่ยวก่อนนะทุกคนมันต้องผิดพลาดอยู่แล้วเวลาเราผิดพลาดขึ้นมายอมรับมันนะครับทุกคนต้องเจอความไม่ยุติธรรมอยู่แล้วในชีวิตยังไงก็ต้องเจอนะคุณก็ไปพักผ่อนนะพักร้อนไปเลยนะรู้สึกผิดได้นะครับ ผิดได้เขาไม่เห็นคุณค่าเราก็ไม่เห็นก็ได้นะครับมันเป็นเรื่องของเขาแต่สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้แล้วเราเป็นเจ้านายในการควบคุมคือความรู้สึกของเราเองนะครับเราไม่สามารถควบคุมการกระทำหรือความรู้สึกของคนอื่นได้แต่เราสามารถควบคุมการกระทำและความรู้สึกของตัวเองได้ดังนั้นเป็นกำลังใจให้คุณนะครับผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้แล้วคุณจะเป็นปีศาจที่แข็งแรงอย่ายอมแพ้แค่คนเขามาด่าคุณนะครับไม่มีเหตุผลเลยที่เขาด่าคุณแล้วคุณจะต้องท้อนะครับ เขาด่าคุณคุณต้องเอานั่นมาเป็นพลังแล้วต่อไปคุณจะต้องเอาชนะเขาให้ได้นะครับเอไอสามารถเข้าช่วยการ diagnosis ได้ไหมครับได้ครับตอนนี้ก็ใช้อยู่นะครับตอนนี้เวลาอยู่นิ่งๆชอบคิดอะไรไปเองรู้สึกกลัวตลอดเวลาเหมือนสมองคิดอยู่ตลอดเวลาตอนนี้เครียดมากถ้าเครียดมากผมแนะนำว่าปรึกษาจิตแพทย์ก่อนนะครับจะได้ช่วยเรื่องของความเครียดเราได้นะครับสิ่งที่ทำได้ด้วยตัวเองคือการสร้างสมาธิและการออกกำลังกายนะครับทำควบคู่ไปกับการเจอจิตแพทย์ด้วยนะครับ เพิ่งมาเรื่องคนอัณฑะเสื่อมคุณเจเจอัณฑะสองข้างไม่เท่ากันก็ผิดปกติไหมครับผิดปกติครับแต่ว่าอัณฑะของคนเราเนี่ยขนาดมันควรจะเท่ากันเพียงแต่ข้างหนึ่งมันจะสูงกว่าอีกข้างหนึ่งเสมอเลยคุณไปดูเองแล้วว่าข้างไหนนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ไม่เคยรู้นะครับคุณไปหาแฟนผู้ชายแล้วไปดูของเขาแล้วกันนะครับหรือไม่งั้นถ้าอาจจะแบบฉลาดหน่อยก็อาจจะไปค้นทางอินเทอร์เน็ตดูก็ได้ว่าข้างไหนมันสูงกว่าข้างไหนแล้วจะได้รู้ว่าทำไมนะครับ
อืมปวดหลังข้างเดียวเกิดจากอะไรก็อาจจะหลังข้างนั้นมีการอักเสบอะไรสักอย่างจากการยกของก็ได้นะครับหรือผิดท่าเด็ก9 ขวบเป็นไข้หวัดไอหนักจนนอนไม่ได้ทานยาไอกดอาการไอได้หรือไม่หมอให้ยาแก้ไอส่วนใหญ่พวกเนี้ยนะยาแก้ไอมันก็ไม่หายหรอกครับถ้าเกิดว่ามันไอเยอะบางคนอาจจะมีปัญหาทางด้านของหลอดลมมันอักเสบจะต้องใช้ยาพ่นมากกว่านะครับฉีดเทสโทสเตอโรนอินแอนเทนมันจะมีผลต่ออันตรายต่างเลิกใช้ไหมครับกรณีใช้แค่1 เดือนมีครับมันต้องทำ PCT เสมอครับ อยู่อเมริกาได้ดูอเมริกันฟุตบอลหรือเปล่าไม่ค่อยดูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะเคยลองใช้เครื่องผ่าตัด robotic surgery ไหมไม่เคยนะครับถ้า CPR คนปกติจะเกิดอะไรขึ้นเจ็บครับเป็นลมพิษหาสาเหตุไม่ได้ต้องกินยาแก้แพ้ทุกวันตรวจหาสารแพ้ภูมิแพ้ก็ไม่แพ้อะไรเลยไปหาหมอทางด้านของภูมิคุ้มกันวิทยานะครับให้เขาแนะนำแล้วคุณสงสัยอะไรก็ถามเลยครับได้เข้ามาครั้งแรกมาตอนที่ผมกำลังจะออกพอดีเลยนะครับเดี๋ยวอยู่สักพักก็ไปแล้วนะฮะ เป็นรูมาตอยด์10 เดือนอนาคตมันจะหายปวดเป็นแบบหายไปเลยไหมครับไม่ได้ครับรูมาตอยด์ไม่มีทางหายตลอดชีวิตนะครับดังนั้นจะต้องรักษากับคุณหมอเขาถ้าเราไม่รักษามัวแต่ไปทำอะไรสักอย่างอยู่เนี่ยข้อมันจะผิดรูปและผิดรูปตลอดชีวิตไม่มีทางแก้ไขได้เลยนะครับผ่าก็ไม่ได้นะครับผ่าตัดแก้ไขมันก็ไม่หายนะฮะไขกระดูกเสื่อมมีโอกาสหายไหมครับไม่หายเองจะต้องรักษาเสมอนะครับ ไขกระดูกเสื่อมมันมีหลากหลายชนิดนะครับก็ต้องไปดูของคุณเป็นชนิดไหนนะฮะเพราะว่าบางอย่างมันกลายไปเป็นมะเร็งได้นะต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะครับส่วนมนต์นั่งสมาธิทุกวันก็ดีแล้วครับยาถ่ายพชาติที่เขาโฆษณาซื้อมาทานเองควรทานไหมครับมีโทษอะไรหรือเปล่าถ้าเดือนหนึ่งสักครั้งก็ไม่ได้มีโทษอะไรคุณจะทานก็ทานได้ครับอย่าตายเพราะคำด่ามีความสุขประสบผลสำเร็จก็ดีแล้วครับนะเราต้องลุย หากทำ PCT เสร็จแล้วมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมครับก็น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคุณก็ต้องมีการไปตรวจ FSH LH ให้เรียบร้อยด้วยแล้วก็ไปตรวจค่าเทสโทสเตอโรนในช่วงที่คุณทำ PCT เสร็จไปแล้วถ้าอันนี้คือชัวร์สุดนะครับถ้าไม่ตรวจก็ไม่มีทางรู้นะครับเซซามินจากงาดำอันนี้เล่าไปแล้วนี่ครับเมื่อกี้เพิ่งจะถามไปเลยนะไม่ช่วยเรื่องอะไรมะเร็งเลยครับถ้าคุณเป็นมะเร็งแล้วกะว่าจะกินเซซามินให้มะเร็งหายคุณต้องผิดหวังแน่นอนนะครับกินเพื่อป้องกันมะเร็งก็ป้องกันไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นมะเร็งแล้วคุณอยากจะกินเซซามินร่วมไปกับการรักษาแผนปัจจุบันสามารถทำได้มันไม่ได้มีอันตรายแต่ถ้าเกิดคุณจะกินเซซามินอย่างเดียวแล้วไม่ใช้การรักษาแผนปัจจุบันคุณตายแน่นะครับอืมดูไข่แมวพอจะได้ไหมครับไม่ได้ครับต้องเป็นไข่คนนะคำถามหมดแล้วโอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วดีกว่านะเดี๋ยวจะลองดูคำถามทาง TikTok คุณปุ้ยปุ๋ยที่บอกว่ามีเลือดออกทางเต้านมเมื่อกี้แนะนำไปแล้วนะครับว่าอันตรายควรจะต้องไปตรวจนะครับบางทีก็ไม่มีปัญหานะครับบางทีก็มีปัญหา แต่มดลูกรังไข่ออก2 ข้างทำไมรู้สึกไม่ค่อยอยากอาหารอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะเป็นผลจากการเพิ่งผ่าตัดก็ได้นะครับไปดูระดับฮอร์โมนดูนะครับว่ามีปัญหาไหมเพราะถ้าระดับฮอร์โมนมันหายไปจากการตัดรังไข่ก็อาจจะมีอาการแบบนั้นได้เหมือนกันก็ลองปรึกษาคุณหมอเขาดูว่าจะใช้ฮอร์โมนทดแทนหรือเปล่าผมใส่กำไรพระพิฆเนศครับเท่ๆดีนะครับเป็นไข้บ่อยบางเดือนเป็นไข้หวัด3 ครั้งเลยขั้นเนื้อเข้าตัวบ่อยเกี่ยวกับภูมิแพ้อากาศไหมครับอาจจะเกี่ยวก็ได้หรืออาจจะไปติดเชื้ออะไรมาสักอย่างนะครับ ตรวจเลือดแล้วเม็ดเลือดแดงไม่สมบูรณ์เกิดจากอะไรตอบไม่ได้ครับมันมีหลายสาเหตุมากมายเช่นทาลัสซีเมียการขาดธาตุเหล็กการขาดวิตามิน B2 หรือโฟเลตหรือว่าเหตุผลอื่นๆก็ได้เป็นโรคไทรอยด์การกินเหล้าเป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับแมกนีเซียมควรหามาเสริมไหมควรช่วยเรื่องอะไรผมทำคลิปเรื่องแมกนีเซียมไว้แล้วครับสามารถไปดูในนั้นได้นะครับมีคำตอบให้คุณเรียบร้อยไปแล้วนะฮะขอบคุณคุณหนูโบนะครับที่สนับสนุนมานะครับไลน์เมมเบอร์วันนี้ยังไม่มีนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นวันไหนด้วยเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับคุณจีจี้เดินทางไปเที่ยวทะเลให้สนุกแล้วกันนะครับ ผมแพ้ทุกวันเลยช่วงนี้น้ำมูกเยอะเราต้องอักเสบหรือเปล่าก็อาจจะเป็นก็ได้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันก็ใช้ยาที่มันแก้ภูมิแพ้แล้วกันแล้วก็อย่าไปเจอ PM 2.5โอเควันนี้เราเท่านี้แล้วกันนะครับเราก็ปล่อยแสงของข้าพเจ้าให้กับทุกคนนะครับอวยพรให้ทุกคนที่กำลังท้อแท้อะไรสักอย่างอยู่ก็ต่อกับมันนะครับอย่าลืมนะครับคำด่าของคนอื่นมันเอามาเป็นพลังงานของตัวเองได้เราอย่าเอาคำด่าของคนอื่นมาทำให้เราท้อถอยนะครับเอาไฟของที่เรามีโกรธได้โมโหได้ เก็บมันไว้แล้วพัฒนาตัวเองให้ดีแล้วกลับไปสู้มันกับวันนี้เท่านี้ครับบ๊ายบาย